อนุโมทนาขอบคุณกับนายพิเชษนางแสงเดือนอุทลาเด็กไทยวรปัญญาเนาะอุทลาเนาะได้ร่วมนำมนต์อีก1,000 บาททดสอบหนึ่งเช็คหนึ่งทดสอบเช็คหนึ่งทดสอบ2 3 4เช็คหนึ่งทดสอบเช็คหนึ่งทดสอบ2 3เช็คหนึ่งนายอนันต์นางวันดีอุทลาเนอร์ขอบคุณกับท่านตัวบ้านสังกยอมของเฮานี่เป็นต้นเรียนเชิญขึ้นไปไหว้พระด้านบนเนอไหว้พระด้านบนพระไหว้พระเจ้าตันใจได้ไหว้ได้สาเป็นบุญเป็นกุศลเนอขึ้นไปด้านบนได้อนุญาตขึ้นไปเลยในโอกาสนี้เป็นวันดีวันงามที่ศรัทธาญาติโยมในวันหนึ่งวันเสาร์ที่1ละวันนี้เราจะได้ทำการเสี่ยงโชคเสี่ยงสลากเนาะเช็คหนึ่งทดสอบเช็คหนึ่งทดสอบเช็คหนึ่งทดสอบเช็คทดสอบหนึ่งทดสอบทดสอบ1 2 3 4เช็คหนึ่งทดสอบ2 3 4เช็คหนึ่งทดสอบ2 3 4เช็คหนึ่งทดสอบ2เช็คหนึ่งทดสอบ2 3 4เช็คหนึ่งทดสอบ2 3 4เช็คทดสอบ1 2 3 4เช็คหนึ่งทดสอบ2 3 4เช็คทดสอบ2 3 4เช็คหนึ่งทดสอบเช็คทดสอบ1 2เช็คทดสอบ1 2เช็คทดสอบ1เช็ค1ทดสอบเช็คทดสอบ1 2 3 4เช็ค1ทดสอบเช็คทดสอบ1
เจิญฮับปอเดอร์ยัตถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังบจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยธามณิโจติราโสยธาดีระอาจเนวันนี้ก็หาเป็นวันดีเป็นวันดีทีอันวิเศษเหตุนั้นหมายมีสถาแม่กัญญาว่าที่ร้อยตีวิสุทธนางสาวชื่นกมลนางสาวจันทมณีพร้อมด้วยเด็กชายคณะจันใจวงก็เป็นเต้าเพื่อจะน้อมนำมาถวายตามงานปล่อยหลวงที่วัดสันขยอมน้อมนำมาถวายตามยังงานสาราปฏิบัติธรรมอาภาสโรเถระนุสรก็ขอผู้สมดังกรรมะกรรมหาธนาจุญอย่างจุมการขอพระอานิสงส์การถวายตานี้จูงปีกไปโปกไปห่มให้เจ้ามุราสถานให้ได้มีอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามอยู่ก็ขอให้มีใจไปมีโจกมีลาบประแปมันข้าศึกสัตรูเป็นที่หักอีดูคุณาแห่งมนุษย์ทุกคนคนเตบบุเทวดาเจ้าจุองค์สมดังกรรมะกรรมหาทนายเจ้ามุราสถาจุเยี่ยงจุมการนั้นจุจักมีใจเนี่ยสิทธิธนังลาพังสุติปะขยังสุขังพรังสิริอายุเจวันโนจะโพคังวติจะญาสวาสตาวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตสปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตภวะตวนตรโยสุขีติคายุโกภวะภิวาตานาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังเช็คหนึ่งทดสอบในโอกาสวันนี้ครับปอนเนอร์ยะถาวาริวังหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะชมิจตุสเพปุเรโนสังกปาจันโดปนาราโสยถามณีโจติราโสยถาบัดนี้ไม่มีคุณโยมแม่ณดุบลชัยบุรีพร้อมด้วยครอบครัวก็ได้มาน้อมถวายเป็นทานจตุปัจจัย500 บาทเนื่องในการกระดมสมโภชปล่อยหลวงแห่งวัดสัมขยอมในที่การกระวันนี้ยามนี้นั้นจงจะมีตั้งแต่ดีใจยทุภวังใจยมหาราพังใจยโสธีพระวันตุเตสปีติโยวิวัจจันโตสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตตวันระโยสุขีติภวตานาสีนิสานิจังพุทธาปัจจายโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปรังจตุปัจจัยทานังอุดิสะทานังนิพพานังพระระมังสุขังอนุโมทนาขอบคุณกับแม่นฤมลชัยบุรีได้ร่วมทำบุญ500 บาทในงานสมโภชปล่อยหลวงจัดสรรหลังวัดบละบลืมวัดก็ได้มาทำบุญขอบคุณกับแม่ครูเทเนอร์อนุโมทนาสาธุอายุวันโนสุขังพลังเดินฮับปอเดอร์ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังบจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปะจันโทปนาราโสยถามณิโจติราโสยธาดีละอาเจในวันนี้ก็หาเป็นวันดีเป็นวันดีทีอันวิเศษเหตุนั้นไม่มีศรัทธาแม่บุญญาไรรักพินาถพัฒนาพร้อมด้วยครอบครัวเป็นเก้าเป็นประธานได้มาประทับประนาถวายตานงานปล่อยหลวงที่วัดสันขยอมในการตานสาราปฏิบัติธรรมอาภาสโรเถระนุสรก็ขอให้สมดังกรรมะกรรมหาธนาแห่งเจ้ามูลาสถาจุเยี่ยงจุมการบุญอย่างนี้ก็จะขีดเอาลายไม้เอาชื่อมูลาเจ้าสถาไปใส่ไว้ในสุวรรณะป้าตารับเงินรับคำสนำจำชื่อไว้ภายภาคหน้าน้ำจุจักมีสปีติโยวิวัชชันโตสัพพะโรโกวินาศตุมาเตภวะตนตระโยคณะกรรมการเด้อมันจะมีของวัดเข้ามาลงดูเด้อโนจตารโรธรรมาวัฏติอายุวโนสุขังพระรังดูได้ก็ช่วยกันดูเนอะก็จะมีของวัดเข้ามาครับก็ขออนุโมทนาบุญคุณแม่บุญญาไรรักที่ห่วมกินห่วมตาลงานปล่อยหลวงวัดสังขยอมเนอ
ในโอกาสนี้น้อมถวายการต้อนรับสำนักสงฆ์นวลชวี อันเป็นสำนักของหลวงปู่ทองสิริมังคโรพระพรหมมงคลได้นำศรัทธาหัววัดมาโดยเฉพาะแล้วจังฟอนเนอร์ได้มาแล้วน้อมถวายการต้อนรับตุลุงพระหลวงพ่อพระจำรัดกัลยาโนเนอร์ได้มาแล้วก็น้อมถวายการต้อนรับนะครับศรัทธาเอาต้อนรับหัววัดเนอร์ตอนนี้คณะศรัทธาคณะสงฆ์สำนักสงฆ์นวลชวีอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนได้เดินทางมาถึงแล้วก็ได้น้อมถวายกันต้อนรับศรัทธาญาติโยมที่อยากจะทำบุญก็เข้ามาทางเพเนอร์ใครจะไปไหว้พระเจ้าตันใจด้านบนใครจะปูจารูปปูจารูปสารูปเจ้าของหลวงพ่อตันใจก็เจริญพรได้ในโอกาสนี้ในโอกาสนี้ก็เจริญพรได้เนอะรู้ถึงว่าจะชุดละ299พระองค์น้อยหรือว่ารูปอันน้อยก็รูปละ20 บาท20 บาทเนอะได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้เนอะในโอกาสนี้รับพรเนอร์พุทโธมังคละสัมพุทโธสัมพุทโธติปัตตุธัมโมพุทธมังคละมังกัมมาสัพพะทุกขะพระมนจเลธัมโมมังคละสัมพุทโธกัมปิโลทุตโสอนุธรรมะมังคละมังกัมมาสัพพะพญาพระมนจเลสังโฆมังคละสัมพุทโธทักขินโยอนุตตโรสังฆมังคละมังกัมมาสัพพะโลกาพระมนจเลเอวังหุนตุดีและอาจจะในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสลีสุขขมังคระอันผาเสริฐล้ำเลิศนิ่งกวันและยามทั้งหลายบัดนี้ไม่มีปรมะมุลละศรัทธาครอบครัวบางซ้อยพร้อมด้วยครอบครัวเริ่มน้อมทำถวายบุญกุศลจตุปัจจัยเรื่องในการกระทำบุญฉลองปล่อยหลวงของวัดสันขยอมในการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมและได้มีการกินการทานหยาดน้ำเรียบร้อยแล้วบัดนี้ครอบครัวบางซ้อยบระเสียอย่างเหตุปองประเพณีนิยมได้มาน้อมถวายจตุปัจจัยมนต์วงนี้แล้วก็ขอให้เป็นบุญกุศลได้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บจะได้มีสิ่งใดมากรรมมากายนั้นจุงจักมีตั้งแต่ดิลีใจยตุภวังใจยะมังกรังใจยะมหาลาภังใจยะโสตีพระวันตุเตสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตนาสีริสะนิจจังวุฒาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปรังจะตุปัจจัยทานังอุลิสะทานังเนปานังปะระมังสุขังอนุโมทนาขอบคุณกับครอบครัวบางซ้อยเนอที่ได้มาร่วมทำบุญใน
ช่วงสายนี้ในโอกาสนี้ได้ร่วมทำบุญจตุปัจจัยในการสร้างบุญสร้างกุศลนี้จำนวน300 บาท300บารมีก็ขอให้ได้สะท้อนย้อนกลับมือท่านได้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บจะได้มีสิ่งใดมากำมากายเจริญเจริญโลกาปัญญาธิอายุวันโนสุขังปะลังหายไปอยู่ดีมีสุขเน้อเชิญไปไหว้พระเจ้าตันใจเน้อ
น้อมถวายการต้อนรับพระคุณเจ้าเนอที่ได้เดินทางมาถึงยังสถานที่นี้แล้วในโอกาสนี้น้อมไหว้สายังท่านพระคุณเจ้านะครับเนอได้เมตตาเข้าสู่ศาลาปฏิบัติธรรมนี้เป็นวัดที่สองนะวัดที่สองเมื่อกี้วัดพระนอนประเกตทีอันนี้เป็นวัดที่สองละเนออนุโมทนาพระคุณเจ้านะครับเนอในช่วงเช้านี้ได้เป็นบุญเป็นกุศลร่วมสร้างสมบารมีธรรมในกุศลละเจตนานิมนต์นะครับวัดอย่างครับท่านพระเจ้าวัดศรีประดูเป้าเนาะโอ้มาไก่นิมนต์นายะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปะตุอิจิตังปฏิตังตุมังคิปังเอวะสัพเพปุเรนตุสัพพะปาจันโทปนาราโสยะถามณิโชติระโสยะถาดิระหัสเตนะหังตุมหาเป็นมนุสิปังมิตุอันวิเศษเหตุอันเป็นที่ต้องประกาศกระจายสัพพะสัตตาตั้งไปในและไปนอกไปในที่ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าสหธรรมิการามวัดศรีประดูแห่งเมืองเต้าพร้อมด้วยเทวสิทธิ์ของเจ้าทุกคนทุกองค์เมืองใต้นอกวันนี้เจ้ามุราชธาได้มาทับปัญหาห่วมจริงห่วมการงานปล่อยหลวงวัดสังขยอมที่นี่เป็นเต้าเป็นประธานเพื่อจะน้อมนำมาถวายจุดตามในงานสาราปฏิบัติธรรมอภัสสะโหเพื่อขอให้เป็นพระอานิสงส์การถวายตามนี้จงให้สมดังตามนั้นตามหาธนาหิเจ้ามุราชธาที่เกิดขึ้นการสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตโตกาลโยสุขีเตชะสุโตภวะอภิวาทานาสีนิจังอิจังพุทธาปัจจายุโกจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรัง อนุโมทนาขอบคุณกับทางของวัดที่ได้เข้ามาตอนนี้เป็นบุญเป็นกุศลกับทางสมณศรัทธาและบุญศรัทธาวัดสันตยอมในโอกาสนี้เพิ่งเดินทางมาจากเป้าอำเภอเป้าวัดป่าสหธรรมิการามวัดของหลวงพ่อพระมหาเกษตรได้เดินทางมาถึงแล้วก็อนุโมทนาขอบคุณครับ
ขณะนี้คณะบวกกลางสิงเนอร์ขึ้นเพลงครูบรมครูแล้วสถานที่อยู่ทางบ้านมาได้แล้วเนอร์มีกันละอ่อนกระโยมเพียววัดกระดีเพียวกวาดกระดีกวาดจัดกระดีจัดมากำต่อแทนหลายหน้าที่เพราะฉะนั้นก็สถาบันเฮาเนอร์ผมสตรีแม่บ้านพ่อบ้านปากันมาได้แล้ววันนี้รวมพลมดนะหมู่ซีแล้วก็หมู่เจ็ดหมู่แปดหมู่สิบ
ผู้เรนตุสังกปาจันโทปนะระสูญธามณิโทติระสูญธาเอวังโหนตุดีและอาจจะในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสิริอันพิเศษเหตุนั่นแม่ไปมีแม่ยายปีอันกาเตจะเป็นเก้าพร้อมกับด้วยญาติกาหมู่บ้านกระนกการกระนกพราวหมู่5ตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ได้มาถวายเป็นทานในงานฉลองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังกยอมนั้นจะมีจังเตลีใจญาตุภวังใจยมังกรังใจญาโสถิงภวันตุเตอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยศวัตโกภรวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพตาทุกขาโลคาพยาเวราโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรญาปิปินะสันตุจเตสสาภวสปีติโยวิวาจันตุสัพพะลูโควินาสันตุมาเตตวันตรโยสุขีกิกายุโกวิวาทานัสสิริสนิจังพุทธาปัจจัยโนจตาโลธรรมาวัตันตุอายุวันโนสุขังปะลังขออนุโมทนากับแม่ยายหรีกาเตจะบ้านการกนกซาวหมู่5ตำบลไซน้อยขออนุโมทนาบุญกุศลโดยเดินคณะสถาฮับปอเดอร์ยัตถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวัสมิชันโตสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยถามณิโชติราโสยถาธิราเจเนวันนี้ก็หาเป็นวันที่เป็นวันที่อภิเศษเหตุนั้นเพตนังอุปกปติอิจิตังปจิตังภากังปะเมวัสมิสันตุสัพเพปุเรนสังกปาจันโทปนะราโสยถามณิโชติราโสยถาเอวังโหตุดีและอาจจะในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสิริอันพิเศษเหตุนั้นไปมีแม่มตินีสุทเวศเป็นเก้าพร้อมกับด้วยญาติกาบ้านเดลากุณาโฮมมาเท่าแต่นั้นไปโยมดารินีปงเรียนเป็นเก้าพร้อมกับด้วยเต้าเราลาเรียนญาติกาคนได้มาถวายเป็นทานอย่างในงานเฉลิมฉลองสตาปฏิบัติธรรมของวัดสังกยอมวัดได้มีอายุปี อา อา ยุ ยุ วัต เดือน โก อา ธ ยุ น วั วัน ต อา โก ยุยามอยู่ก็ สิ ข ริ อ วัต มี โก ใจ ย ไป ศวัต มี โก โจ ภรวัต ปะ โก เป วันวัต ศึกษาตโรเปติหะ ป อิ ตา โนคุณา บุคาโลคาพยาเวราโสกาสันปัตตวาเนกาอันตรญาปิปินะสันจเตสสาปวัสปิติโยวิวาจันสัพพะลูโกวินาสันปันเตตวันตุสีกายุโกวิวารานัสสนิจังพุทธาปัจจัยโนจตาโลธรรมาวัตันตุอายุปโนสุขังปะตังและเจริญได้ไหมนะขออนุโมทนากับคุณโยมดารินีวงเดือนพร้อมกับครอบครัว100 บาทและขออนุโมทนากับคุณโยมแม่มารินีทเวศบ้านนันใดตักกุณาโฮม100 บาทขออนุโมทนาส่วนตัวตลอดถึงขออนุโมทนากับผู้สาอิมังตลอดถึง
ญคณะสทาวัดจัน ก็ ท ซึ่ง ธรร ตอน ม นี้ รัง ก็ สี หาก บ้ นาย แพะ มี อ่อน สมณะศรัทธาและคณะศรัทธา พรเด้อ ของวัดต้นม่วงวัดม่วงคำสุวรรณอัมพารามอำเภอแม่แตงก็ได้มาร่วมกินร่วมทานในเนื่องในงานปล่อยหลวงของวัดสังฆยอมเพราะฉะนั้น สัพ ตั้ง เพ อก ปุเร ตั้ น ง ตุ ใจ สังก รับ ปา ก่ จั อน น โทปนาราโส ยะ ย ถา ธามณิโชติ วา รา ริ โส บาย ะ หา ถา ปุราปาริปุเรนติสากรังเอวเมวะอิโตติ เหตุ นั นั้ ง น เป ไม่มี ตา เจ้า นัง มุ อุ รา ป ส กั ธาม ส ป ม ติ ณะ อิ ส ติ ธา ตั ทั้ ง ง ป ภายใน ฏิตั และ ง ภายนอก ปุ ภาย หั ใน ง ไม่ ปิ มี ปะเม ท่าน วะส เจ้า มิ วา สั ด น ท่าน ตุ พระครู สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยถามณีโชติราโสยถาเอวังหุนตูดีระอัจจในวันนี้ก็หาเป็ งาน นป วั ล่อน ยหลวง ดี วัดสันขยอมในการตั้ง สี่ สา สุ ราห ภา อป มัง ฏิ ป บัติธร ระ รม อันประ อา เส ภั ริฐ สโพ ล้ำเลิ ธิ ศ นี่ ยิ่ เป็ ง น กว่า เจ้า วัน เป็น ตั้ง ประ ราย ธาน บัด ขอ นี้ เป็น ก็ พระ หาก อานิ มา ส มี งส์ สมณะ จง ศรั พิ ท กไป ธา โปไปห่ม และ เจ้า มู มุ ล รา ศรัทธาตึงสองฝ่ายตึงไปในก็หากมามีเจ้าอธิการเจ้าอาวาสวัดม่วงคำสุวรรณอัมพารามอำเภอแม่แตงพร้อมกับโดยลูกศิษย์ลูกหาพระสงฆ์สามเณรไปนอกก็หากมามีคณะศรัทธาตำรายก็ได้ปากันตกแต่งเป็นพร้อมน้อมนำมายังมีอักิบุพาผู้พาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พร้อมก็โดยจัตุปัจจัยและวัตถุไตรยทานต่างรายพรุ่งนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นตาเนื่องในวันงานทำบุญฉลองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังฆยอมณที่แห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิการรับเอาแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาตนมเหสิกาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนที่ปกปักรักษาอย่างวัดสังฆยอมแห่งนี้ก็ดีจุงได้มารับรู้และอนุโมทนาต่อส่วนบุญส่วนกุศลที่สมณะสถาและมุนรัตถาวัดม่วงคำสุวรรณอัมพารามที่ได้ร่วมกันกระทำบุญกันในวันนี้นั้นจุงจักมีสปปีติโยวิวัชันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโรธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพระตัง
เชิญป้าวันดีแม่วันดีจำปาขึ้นมาดังบนไปเนอะได้ร่วมถวายตานต้นไปดังบนไปเลยมาเอาบนนั่งเก้าอี้ได้เนอะนั่งเก้าอี้เลยนั่งเก้าอี้เลยเป็นต้นของแม่ติ๊บจำปาเนาะครอบครัวเอาแม่นั่งเก้าอี้ครับเชิญแม่ติ๊บจำปาเนอะเข้ามาในศาลาเข้ามานั่งเก้าอี้ไหนวะเลยในพวกนั้นบัวใดก็ได้นั่งเข้ามาเลยอนุญาตว่าพ่อขี้เกียจทำงานชาวบ้านรังเกียจเดียฉันต่างประจานคุณพ่อสิ้นดีสงสารคุณแม่ลำบากแท้หาเงินมาให้ได้มาเท่าใดพ่อใช้จนหมดไม่มีขัดสนจนยากลำบากคนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรี่ความหวังที่มีซึ่งก็ต้นกวดตาลต้นนี้ก็เป็นของแม่ติ๊บจำปาพร้อมกันโดยครอบครัวและนายอนุพงษ์จำปานางสาวปิยารีอาจวารินและเด็กหญิงประภาพัฒน์จำปาก็ได้มาร่วมกินร่วมทานในงานปอหลวงพระสังฆยอมตั้งโกตั้งใจรับพรยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนตีสาการังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิติตังปฏิตังตุมหังอิปเมวะสมิสันตุสัพเพผู้เรนตูสังกปาจันโทปันนารโสยะธามณิโสติระโสยะธาเอวังมุนตุติระอัจจในวันนี้ว่าเป็นวันดีที่สุภามังการะอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันตั้งรายบัดนี้ก็หากมามีแม่ติ๊บจำปาเป็นเก้าพร้อมกันโดยครอบครัวพ้องตนตัวผู้จุคนคนกว่าเต้าแต่นั้นก็ยังหามามีนายพานุพงษ์จำปาและเด็กหญิงปิยารีอาจวารินและเด็กหญิงประภาพัฒน์จำปาและครอบครัวพ้องตนตัวผู้จุคนคนก็ได้ปากกันตรงคงไว้ตกแต่งเป็นพร้อมน้อมทำมายังมีอาภิบุภาบุปาราจาดวงดองเข้าตอกดอกไม้พร้อมกันโดยต้นเงินต้นทองต่างรายภูมินี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นการเนื่องในวันงานทำบุญฉลองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังฆยมหน้าที่แห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิญาณแล้วว่าสุขวังเทวดาตนมเหสิกาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนที่รักษาอย่างวัดวาอารามแห่งนี้ก็ดีจึงได้มาเราและอนุโมทนาต่อส่วนกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำไว้ในวันนี้และขอเมื่อพระราชส่วนบุญส่วนกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำไว้ในวันนี้จุงได้นายและภายนอกภายในไม่มีท่านสมปานท่านเจ้าวัดต้นพึ่งอำเภอสันทาอำเภอสัตตำบลสันทรายอำเภอสระพีจังหวัดเชียงใหม่ได้มาร่วมพร้อมกันทุกคนได้มาร่วมในงานฉลองปล่อยหลวงงานพระสังฆยมวัดสนิทแต่ดีก็ดีก็ขอให้ตบมโนไม้ไฟอ้างแต่โรงทองทางตะเกียงสัพพะการนั้นสุจักมีสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวัตตวนตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสามิจังพุทธา
ปัจจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง ขอขอบคุณอนุโมทนากับคณะศรัทธาวัดต้นพึ่งตำบลสันทรายอำเภอสารปี จังหวัดเชียงใหม่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลขอโมทนาบุญกุศลตย ก็ต้องขอขอบคุณอนุโมทนามากับแม่ทิพย์จำปาพร้อมกับโดยนายพานุพงษ์จำปาดังสาวปิยรี อาจวารินและนางสาเด็กหญิงประภาพัฒน์จำปาที่ได้ร่วมมากินร่วมมาตานทำงานปล่อยหลวง ของวัดสังคมในครั้งนี้บ่เต้าตอนนั้นก็ยังได้ร่วม โดยคุณแม่วันดีจำปาและครอบครัวนอกก็ได้ร่วมทำบุญเป็นโรงทาน น้ำแข็งใส พร้อมกับโดยครอบครัวตัวก็เพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณพระกอนุโมทนามากับทางด้านของคุณแม่วันดีจำปา พร้อมกับโดยครอบครัวรายกากันรยานนิมิตของท่านตัวที่ได้นำเอาโรงทาน น้ำแข็งใสมาร่วมกินร่วมทานกับของทางวัดสังกยอมในครั้งนี้ตัวก็ต้องขอขอบคุณพระกอนุโมทนามาณที่นี้กันตัว ในนามของคณะสงฆ์วัดสังกยอมศรัทธาวัดสังกยอมขอบคุณกับแม่ทิพย์จำปาเนอร์พร้อมครอบครัวได้ร่วมทำบุญ500 บาท และนายพานุพงษ์จำปานางสาวปิยารี อาจวารินเด็กหญิงประภาพัฒน์จำปาพร้อมครอบครัวได้ร่วมทำบุญในครอบครัวอาจวารินอีก500 บาทเนออนุโมทนาขอบคุณยังกุศลละเจตนาของเจ้ามุราศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาที่ได้ร่วมเป็นบุญเป็นกุศลในโอกาสบัดนี้ตอนนี้หัววัดอารามแต่ละอารามก็ทางไหลมาเนอทยอยกันมาเรื่อยศรัทธาเฮาก็ต้อนรับกันไปเอาน้ำเอาอย่างยื่นมือเปิ้นนะก็ศรัทธาญาติโยมถ้าหากว่าได้มาวัดสังกยอมแล้วจะอยู่ในภาคกลางวันก็เจริญพรได้รับโรงทานวันนี้โรงทานเป็นบะหมี่แดงและก๋วยเตี๋ยวของทางวัดสังกยอม
ขยับเข้ามากันตังในหน่อยก็ได้บ่เป็นอย่างหรือว่าจะนั่งเก้าอี้กันก็นั่งกันได้เพราะฉะนั้นก็ขยับขยายกันเข้ามาถึงวัดสังฆยอมแล้วใจเย็นๆเอาบัดถึงบ่ฟังไปไหนเนาะ ขอถวายการต้อนรับวัดทากูแก้วอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนพอดีว่าใบนิมนต์ของวัดนั้นได้ฝากทางคณะสงฆ์ไปทำการงานเนาะของวัดทามุกเลิกคงจะตกจะหล่นก็สุมาไปด้วยเด้อแต่วัดทากูแก้วนี่เอาถึงกันตลอดนะละมาลืมกันยินดีกับนักพระพุทธเจ้าที่เดินทางมาถึงแล้วเชิญศรัทธาวัดบรรหากูแก้วเข้ามาเด้อก็อันนี้ก็จากสำนักนวลชวีจังหวัดระปูนนอกก็มาร่วมกินร่วมทานกับงานของวัดสังฆยอมเพราะฉะนั้นตั้งปกตั้งใจรับพรยะถาวาริวหาภูราปาริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตจินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนาราโสยะถามณิเทมิโสยัตถาเอวะวะอัตตะนัยวันนี้ปะเตปะนุสีสาภะมังการะอันปะเตลำเลอิปะวะปังรายปัจฉิมปะหากมามีสมณะสัทธาระมุนตระสัทธาจุดสองฝ่ายไปในก็หากมามีเจ้าอธิการเจ้าอาวาสวัดสำนักนวลชวีจังหวัดระภูมิพร้อมกันโดยผู้ที่ผู้หาพระสงฆ์จอมบริวารภายนอกก็อาจมามีคณะโยมที่วาพรตั้งรายผู้ดวงเป็นเจ้าของพระญาติกายันปิโนได้พวกควรได้มาถวายเป็นทานในงานเฉลิมฉลองงานสลาพระธรรมมาสนิทพร้อมมาสนิทตนมีมานิตนตัวแห่ผู้ข้าก็ให้ทำมาตาไว้หน้ารับเอาอย่างจะถวายเป็นทานเมื่อในวันนั้นทำบุญฉลองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังฆยอมณที่สถานที่แห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิการรับเอาแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาตนมณีสิกาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนที่รักษาอย่างวัดวาอารามแห่งนี้ก็ดีจึงได้มารับรู้และอนุโมทนาต่อสมณะสัทธาระมุนราชธาของสำนักจัตตาโลธรรมาวัตันตุอายุวันโนสุขังปรังวุฒิทานังปาระมังสุขังวินาสันตุมาเตภวัตตุวันตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังบุตตาปัจจายโนจัตตโรธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพระลังเอาตั้งบนเลยอันเป็นบ้านของพี่มันลบหรือป้าพันจอมปิดนอกเพิ่นเอาโคตานเข้าตะวันนะวันนี้เลี้ยงไปใหม่เนอะขึ้นไปเอาไว้พระเจ้าตันใจตั้งบนเนอะอนุโมทนาขอบคุณกับหมู่วัดหมู่วาอารามที่ได้เข้ามาตอนนี้หัววัดก็กำลังเคลื่อนเข้ามาในโอกาสนี้ศรัทธาเนอะยังไม่ได้กินข้าวงายการเดียวนี้ก็ใกล้ตอนละลงทานเพิ่นก่อนเรียบทางไหนวัดเนอะเรียบทางไหนวัดเครื่องของทางเวทีขอปิดก่อนนอกปิดก่อนเนอะ
องแม่หอมผ้าเด้อก็มาตั้งในหลายสังคมยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอิปกปติอิจิตังปัจจิตังตุนังอิปะเมวะสมิงสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะดาสุยะถามณิโชติดาสุยะถาอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยะสวัตโกภารวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพะทุกขโรคาพยาเวราโสกาสัตตุจุปัตตวาอเนกาอัตตยาภิกินัสสันตุจเตสัสสาภวสติติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโควินาสันตุมาเตภวตโตโยสุขีกายุโกอภิวาราณสุวิสันจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัตันตุอายุวันโนสุขังปะลัง
ทีบาลาโนสีพระราชาพระราชาพระสุวรรณปาตาราเงินหลับคำเป็นอันเป็นคือไว้ไทยภาคหน้าน้องถึงจังเงินใจหน้าที่นี่กำลังมาฟังที่จะพยังผู้ทำพลังที่มีอายุจะวังจะโพเขาโมดีชนะภาวะจะภาวะจะอายุจะชีวะชีวิตขวัญเตสัพพิโยนิวัชติสัพพะโลวิหารสังโฆมาเตภวะสังฆโยทุกทีมีใครมีโสภวะพิราตานาสีมีใครมีจังมุตตาปัจจัยวิโนจัตตาโรธรรมาวัฏฏติอายุจโนสุขังรังข้อนี้ก็เป็นสมณะศรัทธาและคณะศรัทธาวัดป่าหินอำเภอเมืองมาร่วมกินร่วมตามตวัดสังฆยอมตามโปรดตั้งแต่รับปอนยะหาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสากรังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนาราโสยะธามณีโตติระโสยะธาเอวังหุนตูดีระอัจจนัยวันนี้ปะหาเป็นวันดีสีสุภามังกระอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันกำไรบัดนี้ปะหากมามีสมณะสถาระมินประสัทธาถึงสองไปในปะหากมามีเจ้าอธิการเจ้าอาวาสวัดป่าหินอำเภอเมืองเป็นเต้าพร้อมกระโดยพระสงฆ์สามเณรไปนอกก็หากมามีคณะมุนราศรัทธาตั้งรายสิบผู้สิบคนก็ได้ปากันสรงคนกว่าตกแต่งแป้งพร้อมน้อมนำมายังมีอาคีบูปาบุภาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พร้อมกระโดยจัตุปัจจัยวัตถุไตรยตามตั้งรายพรุ่งนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นการเนื่องในวันงานทำบุญสรองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังฆยอมหน้าที่แห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็ขอเชิญเทวบุตรเทวตาตนมเหสีกาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนนี้พวกปากนักษายังวัดสังฆยอมแห่งนี้ก็ดีจึงได้นารับรู้และอนุโมทนาต่อสมณศรัทธาและมูลศรัทธาของวัดฝ่ายหินอำเภอเมืองที่ได้ร่วมกันกระทำบุญในวันนี้นั้นจึงจะมีสัพพิติโยวิวัสันตุสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาเตระสันติจังพุทธาปัจจายิโนชัตตาโรธรรมาวะตันติอายุวันโนสุขังภะลัง พิมุกบ่อปุอำเภอแม่ดินหัวใจงอกไม่มีพร้อมด้วยเตยบุตรศิษย์งานเจ้าที่ตนที่องค์หัวใจงอกไม่มีเจ้ามุราศรัทธาได้มาประทับปนาห่วงกินห่วงการงานปล่อยหลวงวัดสังฆยอมในการสาราปฏิบัติ
ธรรมก็ขอสมดังธรรมะสังหาทนายเจ้าโมราชพาตุเงียงตุมาตานั้นถึงเป็นมีสัตติติโยวิวัตฉันโตสัตตะโรโกวินาศโกมาเตภวะเตนตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาตานาเสดิจานิจังมุทธาปัจจายุโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
วันนี้พระนามีนายกเจ้าทางกรุงเทพที่ดาวเรืองพร้อมกับโดยครอบครัวก็ได้มาร่วมกินร่วมทานกับงานเพื่อรวมวัดสันตั้งแต่ตั้งตัวตั้งใจรับพรยะถาวันสังหาภูราปาริสุเรนติสาการังเอรันติวาติโตตินังเตตานังติปะกัมปัตติอิจิตังปฏิตังตุหังติปะเมวะสมิสังตุปัตเทผู้เรนตูสังกตาจันโตปัญหาโยะถาอันติโตเตระตุยะนาเอวังอุนตุเตระอัจจะในวันที่กำลังเป็นวันดีมีสุภาพมั่งการะอันประเสริฐวันเลิศยิ่งกว่าวันต่างกายบัดนี้พระอาจารย์นายยงกรุงเทพที่ดาวเรืองเป็นสาวพร้อมกับโดยครอบครัวของคนก็ได้พากันกระลงตรงไฟตกแต่งแป้งพร้อมน้อมนำมาอย่างมีอัตถาผู้ผาดาเจ้าเดินต่อเข้าตอกดอกไม้พร้อมกับโดยจักปูปักใจจังกายกลุ่มนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นการเนื่องในวันอันทำบุญสะพองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสันเป็นตามหน้าที่แห่งนี้ก็ซึ่งบัดนี้เป็นตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิการรับเอาแล้วก็บอส่วนเตวบุเตวะทุกตนปิตาเมื่อพอรังที่เจ้าที่เจ้าแดนที่ปกปักหากกายังวัดป่าอารามแห่งที่บดีเป็นไปตาภูระอนุโมทนาต่อส่วนบุญส่วนพุทธตนที่นายยุนพูดนางรุ่งที่ประกอบสี่ดาวเรืองประกอบครัวที่ได้ร่วมกันกระทำบุญในวันนี้และขอเมื่อพระรักตนบุญส่วนผู้สนที่นายยุนพูดนางรุ่งทิพย์ที่ดาวเรืองประกอบครัวที่ได้ร่วมกันกระทำบุญกันในวันนี้จุงใจพิจารรักษาอย่างคนตัวแห่งต้านที่ได้ถึงซึ่งยังสุขตามประการอันสิพระที่ปานเจนสีเก้าสีสูแตรขอท่านสุจักมีอายุวันนะสุขภารังตั้งแต่วันนี้ไปตราบต่อถึงข้าพนางเหมือนว่าที่สิ่งซึ่งใจจะดีก็รอสุขสมมโนไมไฟอ้างอย่าได้ร่มของการจับเที่ยงกับประการนั้นสุจักมีสักทีปิโยสันตุสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตเพราะว่าส่วนประโยชน์สุขีปีกาสุโกเพราะว่าอภิวาทนาสิริสังพุทธาปัจจายิโกจักการโรธรรมาว่าการตีอายุวันโนสุขังพระนามส
เ
เ
ตั้งแต่ตั้งแต่ป่าจันโทปันตังตามตามปัจนาเจโตปณิธานตามปันตังใจขอสมบัติเป็นแบบตั้งขยาสุขังบาลสิริจวโนจะโบกังโอทิเจยสวัสตวสายสิสิริวันตุเตสปิจิโยยสันตุสัพพะโลกอินัสสันตุมะเตหอนตุตรโยสุขิติกายโกภวะอภิวัตนาสิริสัญจังอุดวิโนจตาโนธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังปะตังเมื่อก่อหาดมาดีคุณแม่นัทชุพิชาขึ้นสกุลพัฒน์ก็ได้มาร่วมกินร่วมทานเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาทางด้านของงานวันจันทร์ภูนพันธ์ยะหาวาริวหาปุราปาริปุเรนตีสาคารังเอวันดีวัติโตตินอังเตสันทังอุปสัมปันติอิติตังปฏิตังตุงอังติสัมภวัสัมปิกันตุสัพเพตุเรนโกตังตตาจันโกปันตตาสะตามันโตติระตุยะหาเอวังตุติระอัดกันในวันที่กันเป็นวันเดียนที่สุภามังการะอันเกษตรลำเอิดยิ่งกว่าวันตำรายบัดนี้ก็หากนายแม่นัทสุพิชชาชื่นสกุลพัฒน์เป็นเขาพร้อมกับโดยยาที่กาวงศากองคนตัวก็ได้ปากันกระรงคงควายตกแต่งพร้อมน้อมนำไปยังบุษที่สุภาพาราชาคงต่อก็ต่อตกไม้พร้อมกันโดยจัดตุปัจจัยตั้งกายตรงนี้ก็ได้น้อมกันสบายเป็นตามเนื่องในวันทำบุญกระรองการาม
ปฏิบัติธรรมของพระสังฆของหน้าที่แห่งนี้ก่อนก็เพื่อว่าจะสมบูรณ์ส่วนผู้โทนต่างรายภูมินี้ไปสู่สรอดถึงยังนางดวงจันทร์ภูมิธรรมผู้ที่ได้จุดติดตายไปสู่ปารออกไปหน้ากกอให้นางดวงจันทร์ภูมิธรรมจุ่งได้รับรู้ในตนเป็นส่วนผู้โทนตามเจตนารมณ์ที่ทางด้านของแม่นักสุพิชาซึ่งตระกูลทัดที่ได้มีจิตใจเจตันที่ตาตนเป็นส่วนผู้โสนอื่นที่วันนี้นั้นสุขับปิโตยาติธรรมโมจะอายัมปิทาโตเปตันปุตาจัตตาอุราราภรัญจัตปุณนันทิปติทังตุเตอีปุญญังปะสูตังอันนาปะการตีแมงว่าแม่พักสุพิชาซึ่งตระกูลทัดได้นำมาถวายเป็นการตั้งแต่วันทำบุญกรองสาราปฏิบัติธรรมของพระสังฆของนี้แล้วก็ขอให้เอาเนื้อเอาตัวกันสู่บูจาก็วอนพระพุทธศาสนาสืบต่อไปและขอให้พระรักสมบูรณ์ส่วนผู้สนที่ท่านได้กระทำไว้ในวันนี้จุ่มใจพิจมารักษายังตนตัวแห่งต้านเพื่อได้ถึงซึ่งดังสุขตามประกาศอันมีท่านนิพพานเป็นที่เขาที่สุดแต่ขอท่านสุขจะมีอายุวันนะสุขะพระรัก ขอบคุณกับแม่พิมพ์ชริยาเนอนิติประสานอันมี สิ่งใด พัน จะ ตำรวจโทวรชิต สมมโนมใส่ นายสมิทธิ์ ได้หลงของ พงษ์มิตรและนางพิจริยาพงษ์มิตร สัพปี นางสาวอัศริน วิวัสันตุ ลักษิติวัฒน์ แล้วก็สิบตำรวจโทสิบตำรวจตรีกฤษณะ อภิวาทนา ปิ่นแก้วนางสาวสินนิชาพงษ์มิตรร่วมระบุ1,000 บาทแล้วก็มาเอาถาดเนอร์ประพินประพินมาเอาถาดเนอร์ลืมถาดเนอร์สมณศัตราวัดสันเข้าแคบกลางห้วยทรายอำเภอสันกำแพงอับปอนเนอร์พุทโธมังกระสัมพุทโธสัมพุทโธทิปตุธัมโมพุทธ
มังกระมังกมาสปะทุกกาพระมุนจะเลธัมโมมังกระสัมพุทโธคัมปิโลตุตโสอนุธรรมะมังกระมังกมาสปะพญาพระมุนจะเลสังโฆมังกระสัมพุทโธวรทักขินายโยอนุตตโรสังฆมังกระมังกมาสปะโลกาพระมุนจะเลเอวังหนตุเดและอาจจะในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสลีสุขมังกระอันผาเสดลำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้ไม่มีสมณศรัทธาภายในไม่มีท่านสมภารเจ้าวาดวัดสันเข้าแคบกลางตำบลห้วยทรายอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ภายในไม่ภายนอกไม่มีศรัทธาผู้อุปถัมภ์วัดสันเข้าแคบกลางอำเภอสันกำแพงได้มาร่วมทำบุญกับทำกุศลในทิกกระวันนี้ยามนี้ในการฉลองสมโภชปล่อยหลวงแห่งวัดสันกยอมในทิกกระวันนี้ยามนี้นั้นจงจังมีตั้งแต่ดีๆใจยทุปวังใจยมังกลังใจยมหาลาภังใจยโสธีพระวันตุเตจตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังเจ้าเนอกินข้าวตอนละกะไปทางในวัดทางในบุญเข้าไปทางในวัดบุญเนอทางนอกนี่เป็นในงานก็นี่ก็เป็นสมณศรัทธาและคณะศรัทธาวัดเทพประสิทธิ์สรีต้นเฮียดก็มาร่วมกินร่วมทานกับวัดสังฆยอมตั้งโพตั้งใจรับพรยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสันตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนะระโสยะถามณีโชติระโสยะถาเอวังหุนตูดีระอัจจในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสี่สุภามั่งการะอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันตั้งรายบัดนี้ก็หากไม่มีสมณศรัทธาและมูลราศรัทธาถึงสองฝ่ายภายในก็หากไม่มีเจ้าอธิการเจ้าอาวาสวัดเทพประสิทธิ์สรีต้นเฮียดอำเภอหางดงก็ได้ภายนอกก็หากไม่มีคณะมูลราศรัทธาตั้งรายก็ได้ปากันตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังมีอาคีบุพาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พร้อมกระโดยปัจจัยจยตานวัตถุไตยตานตั้งรายฟุงนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นตาเนื่องในวันงานทำบุญฉลองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังฆยอมแห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิการรับเอาแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาต้นมเหสิกาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนที่ปกปักรักษาอย่างวัดสังฆยอมแห่งนี้ก็ดีจุงได้มารับรู้และอนุโมทนาต่อสมณศรัทธาและคณะศรัทธาวัดเทพประสิทธิ์อำเภอหางดงที่ได้ร่วมกันกระทำบุญในวันนี้นั้นจุงจักมีสปีติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตภวัตตวนตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาธนาสิริสานิจังบุตตาปชายิโนจัตตโรธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพะลัง
กำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์เรื่องการเทศนา การเขียน การค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้ก็ตนนี้ก็หากมามีทางด้านของนายณัฐพงษ์วงเรยพร้อมกับโดยนางสาวนัทนันตันนันตเสนเนาะพร้อมกับโดยครอบครัวได้มาร่วมกินร่วมทานกับวัดสังขยอมตั้งอกตั้งใจรับปอนยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนตีสาการังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุมสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยะธามณีโชติระโสยะธาเอวังอุนตุดีระอัจจในวันนี้ก็แอบเกิดลำเลิศยิ่งกว่าวันตั้งรายบัดนี้ก็หากมามีนายณัฐพงษ์วงเรยพร้อมกับโดยนางสาวนัทนันทเสนพร้อมกับโดยครอบครัวของตนตัวจุกู้จุคนก็ได้ปากันสรงคงควายตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังมีอากีบุปาราจาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พร้อมกับโดยต้นเงินต้นทองเป็นจตุปัจจัยตั้งรายฝุ่งนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นตาเนื่องในวันงานทำบุญสรองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังขยอมหน้าที่แห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิกะรับเอาแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาตนมเหสีกาแม่ธรณีเจ้าตี้เจ้าแดนที่รักษาอย่างวัดวาอารามแห่งนี้ก็ดีจงได้มารับรู้และอนุโมทนาต่อส่วนบุญส่วนกุศลที่ท่านตั้งรายได้กระทำไว้ในวันนี้และขอให้พระราชส่วนบุญส่วนกุศลที่ท่านตั้งรายที่ได้ร่วมกันกระทำบุญกันในวันนี้จุงได้ปิกมารักษาอย่างตนตัวแห่งท่านเพื่อได้ถึงซึ่งยังสุข
สามประการอันมีพระนิพพานเป็นติเกาติสูตรแรขอท่านจุงจักมีอายุวันนะสุขะภะรังตั้งแต่วันนี้ไปตราบต่อถึงคาบนาเหมือนว่าคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ดีก็ขอเฮือสมมโนมัยไฟอ้างอย่าได้หลงของขางสักเยี่ยงสักประการนั้นจุงจักมีสัพปีติโยวิวาสันตุสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตภวัตตวนตรโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาธนาสิริสานิจังวุตตาปัจจายโนจัตตโรธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังภะลังศาลาหลวงอันมีนามว่าพระพุทธสันสีสถิตวัฒนามรได้ไปกราบไปไหว้ไปขอพรได้เด้ออนุโมทนาขอบคุณกับกุศลเจตนาออกจากซ้ายนี้ตรงไปประตูขึ้นไปทางบนเลยเด้อไปทางบนในโอกาสนี้ก็เจริญพรกับบรรดาคณะสัตยาญาติโยมท่านใดมาได้กินข้าวตอนเตื้อก็เรียนเชิญรับประทานอาหารแบบก๋วยเตี๋ยวมีปูแดงวันนี้ได้มาบริการได้มาร่วมทำบุญมีร้อยตำรวจเอกวิจัยนามแต่ชื่อปูปิงรองคณะสัตยาญาติโยมและพระเจ้าจากนั้นไปมีเจ๊มวยร้านบะหมี่หมูแดงเด้อได้มาเลี้ยงกับบรรดาท่านศรัทธาญาติโยมที่ได้มาร่วมทำบุญทำกุศลในโอกาสวันนี้ก่อนอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งในกุศลเจตนาในช่วงเวลานี้ก็เป็นเวลาเที่ยงวันก็คงพักย่างรับประทานอาหารกันไปก่อนเดินช่วงของวัดของวาอารามได้มาเอาก่อนต้อนรับกันเป็นการที่เพื่อนได้มาร่วมบุญร่วมกุศลก็มีการถวายการต้อนรับพระคุณเจ้าและต้อนรับทางของวัดของวาที่ได้มาทำบุญกินทานร่วมกินทานเติมกับทางวัดสังฆยอมในโอกาสวันนี้เป็นการฉลองสมโภชประยวงศาลาปฏิบัติธรรมกับแปลงพร้อมด้วยได้ถวายเสนาสนะภายในวัดห้องน้ำเป็นจักุติทุกสิ่งทุกอย่างได้พร้อมได้ถวายทานไปได้มีการทำบุญส่วนต่อการไปเรียบร้อยแล้วในโอกาสวันนี้ก็ขอเจริญพรญาติโยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลใน
โอกาสที่ได้มีการฉลองสมโภชเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อท่านได้มาแล้วในช่วงก่อนเข้าเที่ยงนี้ก็เจริญพรได้รับเลี้ยงลงทานด้านภายในวัดเนอะในโอกาสนี้นี่ก็หักเป็นคณะศรัทธาขอบคุณต้มคอยซอยแสนตามพร้อมกระเดยครอบครัวก็ได้มาร่วมกินร่วมตามโดยเพราะฉะนั้นตั้งอกตั้งใจรับพรยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตตินังเตตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิจันตุมหังกิปเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยะถามณิโตติระโสยะถาเอวังอุนตุดีระอัจจในวันนี้ก็หาเป็นวันเดียนที่สุภามังการะอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันตั้งรายบัดนี้ก็อาจนายมีบุญสมคอยก็แสนตามเป็นเจ้าพร้อมจะโดยครอบครัวป้องตนตัวจูคู่จูคนก็ได้ปากันสรงคงควายตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังมีอาคีบุพาผู้พาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้ถอนจะโดยจะตุปัจจัยตั้งรายพรุ่งนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นการเนื่องในวันงานทำบุญฉลองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังขยอมหน้าที่แห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิการรับเอาแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาโตนนักเนติกาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนที่รักษาอย่างวัดวาอารามแห่งนี้ก็ดีจึงได้มารับรู้และอนุโมทนาต่อส่วนบุญส่วนผู้ทรงที่กุลสมพรและตื่นต้อยกันตามที่ได้ร่วมกันกระทำบุญกันในวันนี้และขอมีพระส่วนบุญส่วนผู้ทรงที่ตั้งรายได้กระทำนั้นในวันนี้จึงได้พิจมารักษาอย่างตรงตัวแท่งต้านไม่ได้ถึงซึ่งยังสุดตามประการอันมีพระนิพพานเป็นจุดเขาจุดสูแรก่อท่านจึงจักมีอายุวันนาสุขะพรังตั้งแต่วันนี้ไปกระดับกระถิ่นขาดนาในว่าทุกสิ่งเล่นซึ่งใดกระดีก็พอมีสมมโนไม่ไฟอ้างอย่าได้หลงของแสงกับเครื่องกับประการและพอมีโพสจะไปเมื่อกังวล
โอนตรายต่างๆนานาและขอให้ถึงจักมีโชคดีโชคเดือนโชควันโชคงานโอนจะจากข้อปีข้อเดือนข้อวันข้องานนั้นถึงจักมีสักปีปีโยวิวาสันตุสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตภวัตตวนตรโยสุขิอิติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพะลังจะดูปัจจัย500 บาทในโอกาสงานฉลองสมโภชวันของวัดสังกยอมการศาลาปฏิบัติธรรมและการศาลาเสนาสนะพร้อมด้วยกับแบงค์ในโอกาสนี้สัพพะโลโกวินาศโตมะเตภวันตุตระโยสุขิติไกโกภวะอภิวาทนาสิริสันจังวุฒวิจิโนยะตาโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังเพชรหลง1 2 3ยกมือในช่วงนี้ขออนุโมทนาขอบคุณในกุศลและเจตนาของนายบรรเทพจีนาธีรโรจน์ได้ร่วมทำบุญใน
โอกาสนี้พร้อมด้วยแม่สุนาจินาธีรโรจน์นะจากบ้านดงพลันได้ร่วมกับผมร่วมทำบุญทั้งหมด1,800 บาทนะอนุโมทนาขอบคุณยังกุศลเจตนาของเจ้าพระราชกาคณะสัตยาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาผู้อุปถัมภ์วัดสังกยอในโอกาสนี้ก็ขึ้นไปไหว้พระเจ้าทันใจตะบนเนอร์ขึ้นมาแล้วกันมาไหว้ขอพรวัดตงตะตอกนอพร้อมแล้วตั้งอกตั้งใจกับพรยะถามวาลีวาหาปุราปาริปุเรนตีสาการังเอวันเนวะอิโตตินังเตตานังอุปกัมปติอิติตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสัมปชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนาราโสยะธามณีโชติระโสยะธาเอวังอุนตูดีระอัจจนัยวันนี้ก็อาจมามีสมณะศรัทธาและมูลราชกาตึงสองฝ่ายภายในก็หากนายมีพระอธิการเจ้าอาวาสวัดตุ้งเข้าตอกเป็นเต๋าพร้อมกับโดยพระสงฆ์สามเณรราศีโยมของตนตัวก็ดีภายนอกก็หากนายมีคณะมูลราชกาตั้งรายก็ได้ปากันตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังมีอาคีบูพาบูปาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พร้อมกับโดยปัจจัยจะยะตามตังรายพรุ่งนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นต่อเนื่องและวันงานทำบุญฉลองสาราปฏิบัติธรรมวัดสังขยอมแห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้เป็นตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิการรับไปแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาตนมเหสิกาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนที่รักษาอย่างวัดวาอารามแห่งนี้ก็ดีจุงได้มารับรู้และอนุโมทนาต่อส่วนบุญส่วนกุศลที่สมณะศรัทธา
และมูลราศรัทธาของวัดตุ้งข้าวตอกที่ได้ร่วมกันกระทำบุญในวันนี้นั้นจุงจักมีสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตเพราะว่าตวันตรายโยสุขีติขายุโกเพราะว่าอภิวาทนาสิริสานิจังวุตตาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพะลัง ทานังเทวานังปรมังสุขังขอบคุณกับแม่ตาดวงซอยเนอในการกองบุญกองกุศลต้นบ้านต้นเงิน1,100 วัดหนองตองห้ามพรเนอร์ บอกค ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรติสาการังเอวเมวัยโสตินังเปตานังปัสสิ วัชานางสาววัชรา อิจิตังปจิตังดวงเกปะเมวสเววริโตสังกปะจันโทปนาลสุยธามณิโจติลสุยธากัมมะกัมปะทานเจโตปนิธานสมณสุธาและมูลสตาธิการสมบัติเจ้าวัดหนองตองพร้อมก็โดยอันเทวสิโยมจุตนโยโหนไปนอนมานี้พระนาสถาคุลูปถาจุโพจุคนจุเห็นน้อยใจยิงก็ได้มีบัวกจิตังสถาอุสาสลงขวายตกแต่งไปหอน้อมยมาดูมาลาจันโดนดอกกระดอนน้อมจะดูใจสายตานทั้งหลายอุสิเนมนาปนาถวายเป็นทานแก่พระเจ้าเจ้าทั้งสามในที่กาการวันนิยามนิกรรมกรรมดานามิโนเวทกิจานาปัจเนขอสมโนหมายว่าเยเดองคาสังเสาการในจิตใจดีใจญาสิทธิทานาลาวสุเดองเกสุขามลสิโยโนใจญามังคลังใจญามหาลาภังใจญาโสติภวันตุติสัพพิโยนิวัจตุสัพพะโลกโคอินาสตุมาเตหวันตุตโยสุติกาโยภวะอาภิวาตนาสิริสัญจังวุฒวิโนจัตตารุธรรมวัฏ อันนี้ก็เป็นวัดสหกรณ์นิคมห่วงงานนำมาร่วมเป็นร่วมตานตั้งอกตั้งแต่รับพรยะถามวาริวหาปุราปาริปุเรนตีสาการังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิสันตุสเพนปุเรนตูสังกปาจันโทปันนาราสุยะถามานิโชติราสุยะถาเอวังหุนตูดีระอัจจในวันนี้ก็อาจหมายมีสมณะศรัทธาและมุนระศรัทธาถึงสองฝ่ายไปในก็หากหมายมีเจ้าอธิการเจ้าอาวาสวัดสหกรณ์นิคมห่วงงานเป็นเก่าพร้อมกันโดยพระสงฆ์สามเณรลูกศิษย์ลูกหาของตนตัวก็ดีไปนอกก็หากมามีคณะมุนระศรัทธาตั้งรายจูกู้จูคนก็ได้ปาการสรงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมีอาคีบุปาผู้ปาราจาดวงดองก็ตอกดอกไม้พร้อมกันโดยจตุปัจจัยวัตถุไตรยตานตั้งรายฝุ่งนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นทานอย่างตนตัวแห่งเราก็มีธรรมะเมตตาอวยหน้าปฏิการัเอาแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาตนมาเอสิกาแม่ธรณีมเจ้าที่เจ้าแดนที่รักษาอย่างวัดวาอารามแห่งนี้ก็ดีจุงใดมารับรู้และอนุโมทนาต่อส่วนบุญส่วนกุศลที่สมณะศรัทธาและมูลราศรัทธาของวัดสหกรณ์นิคมห่วงงานที่ได้ร่วมกันกระทำบุญในวันนี้นั้นจุงจักมีสัพพิติโยวิวาสันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวัตตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังพุทธาปัจจายิโนจัตตารโรธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพะลังขอบคุณหัววัดทุกวัดนะที่กำลังได้อนุโมทนาพรทำดีๆนะน้องเนอะนะเศรษฐีนะตัวหน้านะ
คณะสภาวัดศรีสวัสดิ์ประกอบขอบมุนนาตำบลสันติเรยอำเภอเทศเกียรติพร้อมแต่ท่านโอตั้งแต่รับพรยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมนังกิปะเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรนตูสังกปาจันโทปันนาราโสยะธามณีโชติราโสยะธาเอวังมุนตูดีระอัจจในวันนี้ก็อาจเป็นวันดีที่สุภามังการะอันประเสริฐลำเลิศยิ่งกว่าวันตั้งรายบัดนี้ก็อาจนายมีกันสมณะศรัทธาและมุนระศรัทธาของวัดศรีสวัสดิ์กอกมนอำเภอดอยสะเก็ดก็ได้ปากันตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังมีอาคีบูพาบุพราจาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พร้อมกันโดยปัจจัยจยตานวัตถุไตยตานต่างรายกลุ่มนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นตานอย่างตนตัวแห่งเราเนื่องในวันงานทำบุญฉลองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังขยอมหน้าที่นี้แห่งดีซึ่งบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิการัเอาแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาตนมเหสิกาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนที่ปกปักรักษาอย่างวัดสังขยอมแห่งนี้ก็ดีจุงใดมารับรู้และอนุโมทนาต่อส่วนบุญส่วนกุศลที่สมณะศรัทธาและมุนระศรัทธาของวัดศรีสวัสดิ์กอกมนที่ได้ร่วมกันกระทำบุญกันในวันนี้นั้นจุงจักมีสัพพิติโยวิวาสันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวัตตวนตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุตตาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพะลัง
การฉลองสมโภชปล่อยหลวงการศาลาปฏิบัติธรรมพร้อมด้วยเสนาสนะภายในวัดก่อนน้อมถวายการต้อนรับสู่ศาลาประลับผักปอนในวันนี้นะครับน้องก็ขอเจริญพรและนมัสการพระราชนานิมนต์นะครับยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรติสาสลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติอิจิตังปจิตังตุงสุปเมวะสิทธุสุเตเวตุสังฆปะจันโทปนะละสุยถามณิโยสีลสุยถากรรมกัมปทานาเจโตปนิธาเนสมณะสดาและนุสดานิสังสบานเจ้าวาดวัดบ้านใหม่ของกริยาอันเดชที่ทรงที่ตนทุกองค์องค์ผลไปหล่อนามานีคณะสถาคุลุปถาจุพุทธผลที่เหลือในใจจะได้มีปกติจะได้สตางค์สลงอุปาตุแต่งเป็นห้องน้อมมีมาทุผาลาจะโดนดอกต่อต่อมันจะดูเจตใจการทำงานมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแก่พระเจ้าเจ้าทั้งสามในการฉลองป่วยหลวงของวัดสังฆยมตัดที่นี้คือตัดที่นี้ที่ตั้งฐานะสระด้วยอำนาจบุญกุศลต่างๆที่ขอสมณะสถานและมุขศรัทธาในกรรมสิ่งยังวรพุทธศาสนาสนิทาวยุเจ้ายืนยาวนั้นนักสังฆะต่อและสาวกสังฆสิจะมีใจยะสิทธิทานาลาภสุติโกเตสุตมะโตโนจะโภกังวุฒิเชตวตาจิตสุติเตสัพพิโยตุสัพพะโรโกยนะสตุมะเทวันเตยสิไกโกภวะอสวัตนะสิจิตังจังวุฒิโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังปะลังอันนี้ก็เป็นคณะศรัทธาและคณะศรัทธาของวัดแม่พาแหนอำเภอแม่อ่อนตำบลแม่อ่อนอำเภอสันกำแพงก็ได้มาร่วมกินร่วมทานกับวัดสังฆยอมตั้งอกตั้งใจรับพรยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนตีสาการังเอวเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัมปติอิติตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสัมมิสันตุสัพเพผู้เรนตูสังกปาจันโทปันนาราสุยะธามันมิโชติราสุยะธาเอวังอุนตูดีระอัจจในวันนี้ก็อาเป็นวันดีที่สุภาพมังการะอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันตั้งรายบัดนี้ก็หากมามีสมณะศรัทธาและมูลราศรัทธาของวัดแม่พาแหนตำบลแม่อ่อนอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ปากัน
ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมีอาคีบูพาผู้ปาราจาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พร้อมแต่โดยพักใจใจยตานและวัตถุไตยตานต่างรายพรุ่งนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นตาเนื่องในวันงานทำบุญฉลองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังขยอมณสถานที่แห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิการรับเอาแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาตนมเหสิกาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนที่รักษาอย่างวัดวาอารามแห่งนี้ก็ดีจุงได้มารับรู้และอนุโมทนาต่อส่วนบุญส่วนผู้ส่วนที่สมณะศรัทธาพระบุญราชาของวัดแม่ผาแหนที่ได้ร่วมกันกระทำบุญกันในวันนี้นั้นจุงจักมีสัพพิติโยมวิวาสันตุสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตภวัตตวนตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังภะลังอาริการสมบัติเจ้าอาดวัดพงปอยนาสุนาเทวสิโยจุโตจุโหนไปนอนหายมีอุมัดหายมีขันนัสดาวกุลุปัฏฐานพุทธตลงปัตโตเตมพระองค์นมัสสุภาลาจันโนดอกต่อธรรมันจตุวิเศษใจตันตลาอุสิมตันตันตวายเป็นตานแก่พระเจ้าเจ้าทั้งสามในติกาการวันนี้ยังมีกรรมกรรมปัตตานามิโนมันในติกาลาภสุมโนหมายฟังยินดีลงมังคับสิ่งอยู่สังกันตั้งแต่วันนี้ยามนี้เป็นวันไปขอสมณสัตตาและมุลสัทธาอยู่มิใจพระมิโยเวลาไปจันทร์สุขสุขโตโตมโนมนต์ใจสุขเลเจตสิกาสุวรรณจุนจามเจจาโตโตกัมจูยังวราบรศาสนาสริกาบุญโยบุตรเจ้ายืนยาวนานักนักจิตมิตรปิจิเยวัตถุสมารโกยินสุโตมาเตโหอันตตระโยสุขิติกายโกภวะวิวัฒนาสิริสันจังวุฒวิโยจะตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังปังนังวันนี้ก็เป็นคณะศรัทธาวัดหนองโป่งอำเภอสันกะแปงก็ได้มาร่วมมากินมาทานกับวัดสังขยอมโดยตั้งอกตั้งใจรับพรยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิสิตังปฏิตังตุมหังที่ปเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนาระโสยะถามณีโชติระโสยะถาเอวังอุนตูปีระอาจจะในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสีสุภามังกระอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันตั้งรายบัดนี้ก็ห่างมามีสมานาสัทธาระมุนราศรัทธาของวัดหนองโป่งอำเภอสันกำแพงก็ได้ปากันตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมีอาคีบูพาผู้ปาราจาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พร้อมกับโดยปัจจัยใจยตานวัตถุไตยตานต่างรายพรุ่งนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเปลี่ยนตานยังตนตัวแห่งเราเนื่องในวันงานทำบุญฉลองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังขยอมสถานณที่แห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิการรับเอาแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาตนมณีสิกาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนที่ปกปักรักษาอย่างวัดสังขยอมแห่งนี้ก็ดีจุงได้มารับรู้และอนุโมทนาต่อส่วนบุญส่วนกุศลที่สมณะสัทธาและมุนราศรัทธาของวัดหนองโป่งที่ได้ร่วมกันกระทำบุญกันในวันนี้นั้นจุงจักมีสัพพิติโยวิวาสันตุสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตภวัตตวนตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังภะลัง
อนเนอร์ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรติสาคารังเอวะนังเปตานังอุปกาปฏิอิจิตังปจิตังตุสะเมปาจันโทปนะระเสธรรมริโสติระสีนาคัมมะคัมปตินาเจโตปนิธาเนสัมมนัสสานะเนสานิบานเจ้าวัดวัดจิตเรียนพระธรรมโตมจูตนจูองโหนไปนานานี้ท่านสถากุรุปถาภิพุทธคนที่ในใจบุญมีโยนดอกกระดาษดอกนั้นเป็นในตัวดูใจกันในทั้งทั้งการแก้วเจ้าเจ้าทำในการอนุญาตโอ้ไม่ฟังยินดีต้องการต้องการนี้ไม่ว่าที่การเราโอ้เจ้าพงกังบริสุทธิ์ตัวตาอายุจะเสื่อมสิวันตุติสัพพิโยโยตุตุตังอรุโตโลกุโตโตโอ้เพราะว่าญาตินั้นสิเป็นใจเป็นโนจะตาโนธรรมะสุติอายุวันสังขาร อันนี้ก็เป็นวัดชัยมงคลปากกล้วยอำเภอสารปีก็ได้มาร่วมกินร่วมทานกับวัดสังฆยอมตั้งอกตั้งใจรับพรยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนาราโสยะธามณีโชติระโสยะธาเอวังมุนตูดีระอัจจะในวันนี้ก็ห่างเป็นวันดีสีสุภามังกระอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันตั้งรายบัดนี้ก็หากไม่มีสมณะสัทธามและมูลราศรัทธาถึงสองฝ่ายไปในก็หากไม่มีพระอธิการเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลปากกล้วยอำเภอสารปีพร้อมกับโดยพระสงฆ์สามเณรลูกศิษย์ลูกหาของตนตัวก็ดีไปนอกก็หากมามีคณะมูลราศรัทธาทั้งรายจุกลูกจุกคนก็ได้ปากันสรงกงกว่าตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังมีอาคีบูพาผู้พาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พร้อมกับโดยปัจจัยใจยตานวัตถุไตยตานต่างรายฟุงนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นตาเนื่องในวันงานทำบุญฉลองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังฆยอมณที่สถานที่แห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิการัเอาแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาตนเมียสิกาเมธรณีเจ้าที่เจ้าแดนที่ปกปักรักษาอย่างวัดวาอารามของวัดสังฆยอมแห่งนี้จุงใดมารับรู้และอนุโมทนาก็ส่วนบุญส่วนกุศลที่สมณะสัทธาและมุนราศรัทธาของวัดชัยมงคลอำเภอสารปีได้ร่วมกันกระทำบุญกันในวันนี้นั้นจุงจักมีสัพพิติโยวิวาสันตุสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสันจังพุทธาปัจจายิโนจัตตโรธรรมาวัตันติอัญวันโนสุขังพระลัง
สถานของวัดของต่างอำเภอเมืองปะปูนก็มาร่วมกินร่วมทานกับคณะสถานวัดสังฆยานสังโฆและพร้อมได้ตั้งอกตั้งใจรับพรยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมระอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังทุมหังกิปะเมวะสมิจันตุสัพเพทุเรนตุสังกปาจันโทปัญหาราโสยะธามณิโสติระโสยะธาเอวะเมนตุติระอัจจันในวันนี้กหางเป็นวันดีที่สุภาพมั่งตาระอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันตั้งรายบัดนี้กหากมามีสมณะสัทธาระมุนราศรัทธาของวัดของธรรมบ้านกลางอำเภอเมืองระปูนประได้ตากันตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังมีอักขีบุพาบุพาจากดวงดอกก็ตอกดอกไม้พร้อมกระโดยปัจจัยจยการวัตถุกายการต่างกายกลุ่มนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นตางเนื่องในวันงานทำบุญกระรองตาราปฏิบัติธรรมของวัดสังฆยอมสถานที่แห่งนี้ก็ดีซึ่งปัจจุบันตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิการรับเอาเหลวก็ขอเชิญเตวะอุเตวะแอต้นพระเอสิกาแม่ธรณียมเจ้าที่เจ้าแดนที่ปกปักรักษาอย่างวัดสังฆยอมแห่งนี้ก็ดีจึงได้มารับรู้และอนุโมทนาต่อสมณะสัทธาระมุนราศรัทธาของวัดของการบ้านต่างอำเภอเมืองระปูนจะได้ร่วมกันการทำบุญกันในวันนี้นั้นจึงจะมีสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินาศสันตุมาตุทวัตวันกระโยสุขีที่กายุโกภวะอาภิวาทนาสุริสันตจักพุทธาปัจจายิโนจัตตาโรธรรมาวัฏตัมปุอานุวันโนตังพระยะถามณิโชติละโสยะถาเอวังโหตุอีและอัจฉในวันนี้ก็เป็นวันดีติติอันวิเศษเหตุว่าหมายมีสมณะศรัทธาและมีละศรัทธาวัดสันขวางตำบลน้ำแพร่อำเภอท้าวจังหวัดเชียงใหม่ตั้งภายในและภายนอกภายในหลายมีท่านอธิการสมภารเจ้าอาวาสเป็นเจ้าเป็นประธานพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรจุตนจุองค์ภายนอกภายมีมรละศรัทธาอุปาสกอุปาสิกาทั้งหลายก็ได้สลงคงไฟตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังถูกปะอุปานาจาดวงดอกไม้ลำเตียนรายเรียนไว้ค่าเป็นก่อนหน้านำตาลพร้อมด้วยกระทุกปัจจัยและวัตถุไกยการมาขับปัญญาถวายเป็นการร่วมกระทำบุญในงานปอยหลวงฉลองเสนาสนะศาลาปฏิบัติธรรมแห่งนี้แห่งวัดสันพยอมณที่นี้ญาติกันนั้นแต่ดีปัจจุบันได้รับเอาไว้แล้วเพื่อให้แม่แลสมดังกรรมักกัมภาคนาแม่นกรรมักกัมภาคนามีด้วยประการสันใดดังอันก็ดีสมิทกันตุจึงเพื่อไปอุดมสมฤทธิ์ไปทุเรื่องจิตประการนั้นจึงจะมีเรื่องแก้ดีปุญญาวายสีอันนี้นาดีล้ำยิ่งที่ได้เพราะสิ่งที่เป็นตามจึงเป็นพลังการตั้งตัวอุดหนุนแต่ตามข้างหน้าตลอดจนเป็นพลวัตปัจจัยเข้าสู่ดวงตามหานิพพานในอนาคตการข้างหน้าอย่าได้กาดได้กายอยากกาดแล้วจึงจะมีเจ้าแก้ดีนี้สัพพิติโยวิวัตสันตุสัพพะโลกโกวินัสจักตุมาเตภวัตวันตวาโยสุขีตีทายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปัจจายิโนจัตตาโลธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังภลัง
เจ้าวาดวัดสุวรรณปฏิคองพระเดชเดชทิโยมจูตนจูองค์โหนไตหนอนามานี้ท่านสถาคุณอุปถากที่ผู้ที่คนจุยนเจยิ่งก็ได้มีผู้ประเจตนาสถาสหสลงไว้ตกแต่งเป็นห้องน้อมยมาดูภาลาจันโดดกตรมเช่นน่าจะตุบเจเตตันดาราอุณิมตักนาถวายการแก้วเกี่ยวเจ้าต่างในการฉลองพ่อหลวงของวัดสังฆยมตัดตีนี้ด้วยกรรมเริ่มประเด็นของขอสมโนหมายฟังยินได้ลงของข้าศึกต่างๆวิญญาณที่เป็นไปขอสมณะสถานและด้วยใจที่จะได้โยกลาภหาแปะเจนะสัตสัตโรรมดมเลยไกกตุในเจตสิกตัวจวนจำยาตัวกำจุยังมรสสนสริสัพยุบุริเจ้ายืนยาวนั้นนักนาสตระสาวสันติจมีสัพพิจิวสันตุสัพพะโกยนิสุมเตภวะตุตระโยสิจิไกโกภวะสัตนะสิจิโนเดโนชะตาโลธรรมวัฏเตอายุวโนสุขังสังว
วัดลองเดืออำเภอเมืองจังหวัดลำพูนก็ได้ตะลงโคมไฟตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังตูปะบุปผาราชาดวงดอกไม้และลำเตียนวางเวียนไว้ท่าเป็นก่อนหน้านำตาลพร้อมด้วยจตุปัจจัยและวัตถุไตรยทานมาถปันนาถวายเป็นทานร่วมกับตามบุญเนื่องในโอกาสงานทำบุญฉลองสมโภชปล่อยหลวงศาลาปฏิบัติธรรมวัดสันขยอมณที่นี้ว่าสันนันแต่ดิลีบัดนี้ก็ได้รับเอาไว้แล้วเพื่อหื้อแล้วแลสมดังกรรมักกรรมภาธนาแม้นกรรมักกรรมภาธนามีด้วยประการสันใดดังอันก็ดีสมิทธจันตุจุงฮือปันอุดมสมฤทธีไปจุเนื่องจุประการนั่นจุงจักมีเจียงแต่ดิลีปุญญะลอยสีอันนี้นาดีล้ำยิ่งท่านทั้งหลายได้เคาะกิ่งเพื่อเป็นตาลจุงเป็นพลสารกำจูอุดหนุนไปในภายภาคหน้าตลอดจนเป็นพลวะปัจจัยไต่เต้าเข้าสู่เมืองฟ้ามหานิพพานในอนาคตการข้างหน้าอย่าได้กาดได้กาอย่ากาดแก้วนั้นจุงจักมีแม่นในปัจจุบันชาตินี้ก็ขอให้ได้เอาตนตัวมากำจูวละพุทธศาสนาแห่งองค์สรีสัพปัญโญพระพุทธเจ้าไปใจจุงจักมีเจียงแต่ดิลีสัพปีติโยวิวัตจันตุสัพพะโลกโควินัสสตุมาเตภวัตวันตลาโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏฏติอายุวันโนสุขังภาลังยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิสันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนาราโสยะธามันโตติระโสยะธาเอวังมนตุดีระอัจจะในวันนี้ก็แหเป็นวันดีที่สุภามังกระอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันตั้งรายบัดนี้ก็ห่างไม่มีสมณะศรัทธาและมุนตรศรัทธาถึงสองปลายไปไหนก็หากไม่มีพระภูสมุวิโรธปุญญกาโรเจ้าอาวาสวัดป่าเศร้าตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนไปนอกก็ห่างไม่มีคณะมุนตรศรัทธาต่างรายจุกู้จุคนก็ได้ปากันสรงปงปลายตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังมีอักขิบุพาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พร้อมกับโดยปัจจัยจยตานวัตถุไตรยทานต่างรายตรงนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นตามยังเป็นตัวแห่งเราเนื่องในวันงานทำบุญฉลองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังฆยอมณที่แห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิกะรับเอาแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาต้นมเหสิกาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนที่ปกปักรักษาอย่างวัดสังฆยอมแห่งนี้ก็ดีจุงใจมารับรู้และอนุโมทนาต่อสมณะศรัทธาและมุนตรศรัทธาของวัดป่าเศร้าอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนที่ได้ร่วมกันกระทำบุญกันในวันนี้นั้นจุงจักมีสัพพิติโยวิวัสันตุสัพพะโรโควินาสันตุมัตตรโยสุขีที่กายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุตตาปัจจายโนจัตตโรธรรมาวัตตันติอายุวันโนสุตังภะลังสักอย่างเท่ากันตั้งแต่วันนี้ยามนี้เป็นต้นไปขอสมณสตังสัมมณสตาอยู่มีใจประมิจงเป็นหลักไปหาแป้เจนะสัตตรูธรรมใจกระสุและเจตสิกสุวจุนจิญามใจเดินตนตัวกำจุยังวรพุทธศาสนาสติสัมปัญโยพุทธเจ้ายืนยาวนานนักนั้นจึงจะมีสัพพิติโยยสันตุสัพพะโรโคอินทสโตมาเตหอนตัตระโยสุกิติกายโกภวะอสวะตังสิริสันจังวุฒายังสุตาโรธรรมวัตติภ
อายุวโนสุขังปะรังนี่ก็หากเป็นสมณศรัทธาและคณะศรัทธาของวัดทุ่งหมื่นน้อยตำบลหนองหาก็ได้มารวมกินร่วมปานกับวัดสังฆยอมตั้งอกตั้งใจรับพรยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทป
ปันนาราสุยะธามณีโชติระสุยะธาเอวังอุนตูดีระอัตตในวันนี้ก็ห่างเป็นวันดีสีสุภามั่งการะอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันตั้งรายบัดนี้ก็หากหมายเมียนสมณะสัทธาและมุนราศรัทธาของวัดต้งหมื่นน้อยตำบลหนองหานอำเภอสันทรายก็ได้ปาการตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังมีอาคีบูพาบุพาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พร้อมกับโดยปัจจัยจยทานวัตถุไตยทานตั้งรายพรุ่งนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นทานอย่างตนตัวอ้างเราเนื่องในวันงานทำบุญฉลองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังฆยอมหน้าที่แห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิการับเอาแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาตนมเหสิกาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนที่ปกปักรักษาอย่างวัดป่าอารามของวัดสังฆยอมแห่งนี้จุงได้มารับรู้และอนุโมทนาต่อสมณะศรัทธาและมูลราศรัทธาของวัดต้งหมื่นน้อยที่ได้ร่วมกันกระทำบุญกันในวันนี้นั้นจุงจักมีสติติโยวิวาสันตุสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสันจังวุธาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังภะลัง
บัวเทสุรินะได้เข้ามาในโอกาสนี้
ทางด้านของนางสิริพรอาสากิจพร้อมกับโดยครอบครัวก็ได้มาร่วมกินร่วมทานกับวัดสังฆยอมตั้งอกตั้งใจรับพรยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตตินังเพตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังที่ปะเมวะสมิสันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนาราโสยะธามันโตติระโสยะธาเอวังอุนตัวปีระอาจจะในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสีสุภาพมั่งการะอันประเสริฐลำเลิศยิ่งกว่าวันตั้งรายบัดนี้ก็หามามีนางสิริพรอาสากิจเป็นเขาพร้อมจะโดยครอบครัวของตนตัวจุกู้จุคนก็ได้ปากันก็โรงคงฝ่ายตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังมีอาคีบูพาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พรจะโดยต้นเงินต้นทองจัตุปัจจัยตั้งรายฝุ่งนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นทานยังตนตัวแห่งเราเนื่องในวันงานทำบุญฉลองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังฆยอมณที่แห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิการรับเอาแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาตนมเหสีกาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนที่ปกปักรักษาอย่างวัดวาอารามของวัดสังฆยอมแห่งนี้ก็ดีจุงใดมารับรู้และอนุโมทนาต่อส่วนบุญส่วนผู้สนที่นางสิริพรอาสากิจพร้อมจะโดยครอบครัวที่ได้มีจิตใจเจตนาทำบุญกันในวันนี้และขอให้พระส่วนบุญส่วนผู้สนที่ท่านได้กระทำบุญไว้ในวันจุงใดปิกมารักษายังตนตัวแห่งท่านที่ได้ถึงซึ่งยังสุขสามประการอันพระปานเป็นตีเก่าตีสูตรแรขอท่านจุงจักมีอายุวันนะสุขะพรังตั้งแต่วันนี้ไปตราบต่อถึงคาบนาแม้นว่าคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ดีก็ขอเหือสมมโนมัยไฟอ้างอย่าได้หลงของทางสักเที่ยงสักประการและขอเหือโป้นจะไผ่แง่กังวลโอนตารายต่างๆนานาและขอเหือจุงจักมีโชคปีโชคเดือนโชควันโชคแง่โป้นจะจากข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามนั้นจุงจักมีสัพปีติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวะตวนตรโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาธนาสิริสามิจังพุทธาปัจจายิโนจัตตโรธรรมาวตันติอายุวันโนสุขังภะลังอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนะละโสยถามณิโชติละโสยถาบัดนี้หมายมีสมณศรัทธา และมูลศรัทธาวัดหม้อคำตวงตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้สลงคงควายตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยและวัตถุไตรยทานมาทะปันนาถวายมาทะปันนาตั้งไว้กลางของสองหน้าเพื่อว่าจักมาถวายเป็นทานร่วมกตัมบุญในงานฉลองสมโภชเสนาสนะปอยหลวงศาลาปฏิบัติธรรมวัดสันขยอมณที่นี้ด้วยใจเจยบานบ่เศร้าบัดนี้ก็ได้มีธรรมะเมตตาฮับเอาแล้วเล่าเพื่อหื้นแล้วแลสมดังกรรมกรรมภาตนาแม่นกรรมกรรมภาตนามีด้วยประการสันใดดังอันก็ดีสมิจจันตุจุงฮื้อปันอุดมสมฤทธีไปจุเนื่องจุประการกุศลผลบุญทานนี่นาดีล้ำยิ่งได้เคาะขิงเพื่อเป็นทานจุงเป็นพลสารกำจูอุดหนุนไปในภายภาคหน้าต
ตลอดจนเป็นพลวะปัจจัยไต่เต้าเข้าสู่เมืองฟ้ามหานิ นี่ พ ก็ พาน เป็น ใน สมณะศรัทธาและคณะศรัทธาของวัดบ้านมอนต้นโพแฝดเนาะอำเภอสันกะแปงก็ได้มาร่วมกินร่วมทานกันเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจรับตอนยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาการังเอว อายุ เม มั่น วะอิ ยืน โต ยาว ติ ไป นัง ได้ เป อยู่ ตานัง กำจู อุป ว กั รั ม ก ป ษา ติ ส อิ นา ติ ไป ตัง ใจ ป ใจ ฏิตังตุมหัง นั่น คิ จุ ปะ ง เม จัก วะ มี ส สัพ มิ พิ สัต ติ ตุ โย สัพเพ วิวัจจันตุ ผู้เรน สัพพะ ตู โล สัง โค ก วิ ปา นัส จันโท ตุ ปั มาน เต นาราโสยะธา ภวั มา ตวัน นิโช ตราย ติ โย ระ สุ โส ขี ยะ ที ธาเอ อา วั ยุ ง โก หุน ภ ตู วะ วีระ อ อั ภิ ต วา นัย ท วัน นาสี นี้ก็ ริ หา สนิ เป็น จั วั ง นดี พุทธา ที่ ปัจ สุ จา ภา ยิโน มังต จัต ระ ตา อั โร นประ ธัม เสริ มา ฐ วั ลำ ฏั เลิ น ศ ติ ยิ่งกว่าวันตั้ อาง ยุ รายบัด วันโน นี้ก็ สุ หาก ขัง มา พ มี ลั สมณะศรัทธา และมูลรัศรัทธาของวัดบ้านมอนต้นโพแฝดอำเภอสันกำแพงก็ได้ปากันตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมีอักษีบูพาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พร้อมกับโดยปัจจัยจายตานวัตถุไตยตานต่างรายฝุ่งนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นตาเนื่องในวันงานทำบุญฉลองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังกยอมณที่สถานที่แห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้ต้นตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิกะรับเอาแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาตนมเหสีกาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนที่ปกปักรักษาอย่างวัดสังกยอมณที่แห่งนี้ก็ดีจุ่งใดมารับรู้และอนุโมทนาต่อสมณะศรัทธาและบุญประศรัทธาของวัดบ้านมอนอำเภอสันกะแปงที่ได้ร่วมกันกระทำบุญกันในวันนี้นั้นจุ่งจักมีสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินาศสันตุมาเตภวัตตวนตรโยสุขีที่กายโกภวะอภิวาพระนาสิริสานิจังบุตตาปัจจายิโนจัตตารโรธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพะลัง
ฮัลโหลต่อไปเจิญศรัทธานายสุพรรณนางอนงนายเฉลิมพลโยธาราชได้มาร่วมทำบุญฮับปอนเนอร์ยะถาวาลิวะหาปุลาปลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพภูเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาวาดิมหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสันตุสัพเพภูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณีโชติระโสยถาเอวังอัมปูติระอัจจันในวันนี้ก็อาจเป็นวันดีที่สุภามังคาระอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันตำรายบัดนี้ก็หากมีสมณะศรัทธาและมุนระศรัทธาถึงสองฝ่ายไปในก็หากไม่มีเจ้าอธิการเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณอำเภอหางดงเป็นเก้าพร้อมจะโดยพระสงฆ์สามเณรศิษโยมท่องตนตัวก็ดีไปนอกก็หากมามีคณะศรัทธาบุญระศรัทธาตั้งรายจุกู้จุคนก็ได้ปากันสรงคงกาตกแต่งแปลงพร้อมน้อมธรรมายังมีอภิอุภาผู้พาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พร้อมจะโดยปัจจัยไตยตาวัตถุไตยตามตั้งรายภูมิก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นการยังตนตัวแห่งเราเนื่องในวันงานทำบุญสรองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสัมปยอมณที่แห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้เป็นตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิการรับเอาแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาโตมณีสิกขาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนที่ปกปักรักษาอย่างวัดวาอารามของวัดสังฆยอมหน้าที่แห่งนี้ก็ดีคุณใดมารับรู้และอนุโมทนาต่อสมณะศรัทธาพระมุนราศรัทธาของวัดศรีสุพรรณที่ได้ร่วมกันกระทำบุญในวันนี้นั้นจุจักปีสัพพิติโยวิวาสันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสามิจังพุทธาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังภะลังขอขอบคุณครับหมอวัดที่ได้มาน้อมถวายเป็นตามมีวัดปูไซคำแล้วก็หลวงพ่อวัดชมพูหลวงพ่อวัดสมาจารย์พร้อมด้วยมีท่านประมูลนิวิตบุญญาแล้วก็คณะสนาวัดศรีสุพรรณหนองแก้วเนาะอำเภอหางดงได้มาร่วมทำบุญ
มีนามชื่อว่าศิลประภาทิศวงศ์บ้านศรีบุญเรืองอันนี้ก็เป็นสมณศรัทธาและมูลรัศรัทธาของวัดอ่อนกลาง เลียงนั้นไป อำเภอแม่อ่อนก็ได้มาร่วมกินร่วมทาน หลิงมื่นแม่แกดน้อย แม่อุ้ยให้จะนั่งเก้าอี้ก็ได้เนอะนั่งบนเก้าอี้กันก็ได้ มายังจตุปัจจัยและวัตถุไตร นอพร้อมกระตั้งอกตั้งใจรับพร ของสองหน้าย ะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสเมสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยะธามณิโชติระโสยะธาเอวังหุนตุดีระอัจจนัยวันนี้ก็หากเป็นวันดีสีสุภาพมั่งตาระอันประเสริฐลำเลิศยิ่งกว่าวันตั้งรายบัดนี้ก็ห่างไม่มีสมณะศรัทธาและบุญประศรัทธาของวัดอ่อนกลางอำเภอแม่อ่อนก็ได้ปากันตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมีอาคีบุปาบุปาราจาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พร้อมกันด้วยปัจจัยจยตานวัตถุไตยตานต่างกายพรุ่งนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นทานอย่างตนตัวแห่งเราเนื่องในวันงานทำบุญประรองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังฆยอมณที่สถานที่แห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิการรับเอาแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาตนปณิสิกาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนที่ปกปักรักษาอย่างวัดสังฆยอมแห่งนี้จุงใดมารับรู้และอนุโมทนาต่อส่วนบุญส่วนกุศลที่สมณะศรัทธาและมูลรัศรัทธาของวัดอ่อนกลางอำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้ร่วมกันกระทำบุญกันในวันนี้นั้นจุงจักมีสปีติโยวิวาสันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังภะลังศรัทธาที่ได้มาบอกว่าในสัปดาห์นี้ปลายเดือนต้นเดือนนอกอนุโมทนาขอบคุณกับสนามองการขอบคุณนะเชิญขึ้นไปไหว้พระบนวิหารบนศาลาด้านบนเนี่ยจะสองเรื่อง
น้อมถวายการต้อนรับวัดเมืองกายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้เดินทางมาถึงแล้วน้องไปสารยังบอกวัดนี้กำลังเข้ามาวัดเมืองกายได้เข้ามาในโอกาสนี้ไปสารได้เข้าหาพ่อจากตัวพ่อไปสารกันนี่ก็เป็นสมณสถาและคณะสถาวัดเมืองกายนอพร้อมแล้วตั้งอกตั้งใจรับพรยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาการังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิติตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมเมสันตุสัพเพปุเรนตูสังกปาจันโตปันนาราโสยะธามณีโชติระโสยะธาเอวังมุนตุปีระอาจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีสีสุภามังคาระอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันตั้งรายบัดนี้ก็หากมามีสมณะศรัทธาและมุนราศรัทธาของวัดเมืองกายจุโตนจุองค์จุผู้จุคนก็ได้ปากันพระรงคงควายตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังมีอาคีบุปาผู้ปาราจาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พร้อมกระโดยปัจจัยจยตานวัตถุไตยตานต่างรายปุ่งนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นทานอย่างตนตัวแห่งเราเนื่องในวันงานทำบุญฉลองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังฆยอมหน้าที่สถานที่แห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิการรับเอาแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาตนมหิสิกาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนที่ปกปักรักษาอย่างวัดวาอารามของวัดสังฆยอมณที่นี้จุงใดมารับรู้และอนุโมทนาต่อสมณศรัทธาและบุญศรัทธาของวัดเมืองกายที่ได้ร่วมกันกระทำบุญกันในวันนี้นั้นจุงจักมีสัพปีติโยวิวัสันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวตันติอายุวันโนสุขังภะลังน้อมถวายการต้อนรับพระคุณเจ้าวัดตาไคร้ได้เดินทางมาถึงยังสถานที่ในบริเวณบ่อ
ของแก้วอารามศรัทธาก็ได้น้อมถวายการต้อนรับขอบคุณหลวงพ่อท่านพระครูเจ้าวาดวัดร้านตองเนอก็ได้มาร่วมทำบุญต่อสมณะสัทธาและคณะสัทธาของวัดตาคายอำเภอแม่ริมนอได้มาร่วมกินร่วมทานกับคณะสัทธาวัดสังฆยอมตั้งอกตั้งใจรับพรยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาการังเอวะเมวะอิโตตินังเปตันนังอุปกัมปติอิติตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนาระโสยะธามณีโชติระโสยะธาเอวังมุนตุดีระอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีที่สุภามังการะอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันต่างกายบัดประหากมามีสมณะศรัทธาและมูลรัศรัทธาของวัดต้าไขอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับก็ได้ปากันตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมีอาคีบูปาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พร้อมกับโดยปัจจัยใจยตานวัตถุไตยตานต่างรายฝุ่งนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นตาเนื่องในวันงานทำบุญสรองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังฆยอมหน้าที่แห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิกะรับเอาแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาต้นมเหสีกาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าแดนปกปักรักษาอย่างวัดวาอารามของวัดสังฆยอมหน้าที่แห่งนี้ก็ดีจุงได้มารับรู้พระอนุโมทนาต่อสมณะศรัทธาและมุนรศรัทธาของวัดต้าไขที่ได้ร่วมกันกระทำบุญกันในวันนี้นั้นจุงจักมีสปีติโยวิวาสันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวัตตวนตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาธนาสิริ วัดตามจำตำบลร่องวัวแดงอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่วัดตันติอายุ สมณะศรัทธาพร้อมด้วยมูลศรัทธาก่อนเนิ่นยะถาวาลิวะหาปุลาปาลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาเอวังโหตุสัมปติฉามิดีและอัจฉในวันนี้ก็เป็นวันดีพิธีอันวิเศษเหตุว่าไม้มีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดน้ำจำตำบลร่องวัวแดงอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ตั้งภายในและภายนอกภายในไม้มีท่านพระครูพิสารเจติยาลักษณ์เจ้าคณะตำบลร่องวัวแดงเจ้าอาวาสพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรจุตนจุองค์ภายนอกหมายมีมูลศรัทธาอุปาสกอุปาสิกาบ้านน้ำจำทุกหลังคาเรือนก็ได้สลงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังทูปะบุภาราชาดวงดอกไม้ลำเตียนวางเวียนไว้ท่าเป็นก่อนหน้านำตาลพร้อมด้วยจตุปัจจัยและวัตถุไตรยตานมาถะปันนาถวายเป็นตาล
เนื่องในโอกาสงานทำบุญฉลองสมโภชเสนาส นี่ นะ ก็ ปล่อย เป็น หลวง สมณะศรัทธาและคณะศรัทธาของวัดน้ำแป้อำเภอดอยสะเก็ดก็ได้มาร่วมกินร่วมทานกันเพราะฉะนั้นตั้งอกตั้งใจรับพรยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาการังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิติตังปะทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปันนาระโสยะถามณีโชติระโสยะถาเอวังมุนตุติระอัจจนัยวันนี้ก็อาเป็นวันดีจุงเป็นพระ ที่สุภามังการะอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันตั้งรายบัดนี้ก็หากมามีสมานาศรัทธาและมุนราศรัทธาของวัดน้ำแป้อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ปาการโอกแต่งพร้อมน้อมนำมายังมีอาภีบุญผู้พาราจาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้พร้อมกันโดยปัจจัยใจยตานวัตถุใจยตานบางรายพรุ่งนี้ก็ได้น้อมนำมาถวายเป็นจานุคนตัวแห่งเราในวันงานทำบุญสรองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังฆยมณที่แห่งนี้ก็ดีซึ่งบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนปฏิการรับเอาแล้วก็ขอเชิญเทวบุตรเทวดาตนมหิสีกาแม่บรมีเจ้าที่เจ้าแดนที่รักษาอย่างวัดวาอารามของวัดสังฆยมแห่งนี้ก็ดีจุงได้มารับรู้พระอนุโมทนาต่อสมณะศรัทธาและบุญราษาทองของวัดน้ำแป้อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้ร่วมกันกระทำบุญกันในวันนี้นั้นจุงจักมีสัพพีติโยวิวาสันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวัตตวนตรโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังพุทธาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังภะลาขอบคุณครับสมณศรัทธาบุรศรัทธาวัดน้ำแป้อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้นำบุญกุศลร่วมทำบุญกินทานกับวัดสังฆยมนิมนต์เข้าสู่มณฑลพิธีในโอกาสได้ปันปอนรับปอนของวัดนะครับต่อของวัดเนาะถวายการต้อนรับวัดหนองโค้งอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ในโอกาสวันนี้ไหว้สาท่านพระคุณเจ้าที่ได้เดินทางมาถึงยังสถานที่เข้าสู่บนศาลา
ในโอกาสนี้วัดพงจงกับวัดหนองลงอำเภอแม่แตงเนอร์ได้มาร่วมรับในช่วงนี้ อิชิตังปัตติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโจติละโสยะถาเอวังโหตุสัมปติฉามิดีและอัจจในวันนี้ ก็เป็นวันดีติถีอันวิเศษเหตุว่าหมายมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดหนองลมตำบลสันมหาพลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ทัดเลียงนั้นไปหมายมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดม่วงชุมตำบลแม่แตงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้สลงคงขวายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยและวัตถุไตรยทานมาถปันนาถวายเป็นทานร่วมกตัมบุญเนื่องในโอกาสงานปล่อยหลวงฉลองสมโภชศาลาและเสนาสนะแห่งวัดสันขยอมณที่นี้ว่าสันนันแต่ดิลีบัดนี้ก็ได้รับเอาบัดนี้ก็ได้เป็นตัวแทนรับเอาไว้แล้วเพื่อฮื้นแล้วแลสมดังกรรมักกรรมภาธนาแม่นกรรมักกรรมภาธนามีด้วยประการสันใดดังอันก็ดีขอจุงปันอุดมสมฤทธิไปจุเนื่องจุประการนั้นจุงจักมีเรื่องแต่ดิลีปุญญะลายสีอันนี้นาดีล้ำยิ่งท่านทั้งหลายได้เคาะขิงมาร่วมกระทำบุญเพื่อเป็นทานจงเป็นพลสารกำจูอุดหนุนไปในภายภาคหน้าตลอดจนเป็นพลวะปัจจัยไต่เต้าเข้าสู่เมืองฟ้ามหานิพพานในอนาคตการข้างหน้าอย่าได้กาดได้กาอยากกาดแก้วจุงจักมีเรื่องแต่ดิลีมหุตตกาละปัจจุบันณในวันนี้ยามนี้เป็นต้นไปเมื่อหน้าก็ขอเฮือสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดหนองลมวัดม่วงจุมคงได้รับพระอานิสงส์แห่งการกระทำปั่มเปงบุญนี้เพื่อได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นยืนยาวปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและโอนตรายหายเสียอย่างทุกโศกโรคภัยแม่นจักอยู่ก็ขอให้มีใจแม่นจักไปก็ขอให้มีโจกมีลาภผาแป้ข้าศึกศัตรูหมู่มารตั้งมวลแลได้อยู่กัมจูวละศาสนาไปใจนั่นจุงจักมีเที่ยงแต่ดิลีสัพติติโยวิวัตจันตุสัพพะโลกโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังพุทธาปจายิโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติกิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปะนะระโสยะถามณิโยโสยะถาเอวังหุนตุตีและอาจจะในวันนี้เป็นวันดีที่เทียนวิเศษเหตุนั้นหมายมีสมาราชธามหามุรสาใหญ่น้อยตั้งไปนอกไปในตั้งไปในหมายท่านที่การสมปานวัดศรีพลเรื่องปัสเศร้าทัดนั้นมาท่านอธิการสมปานวัดจันติวนารามบ้านเล่าพร้อมเดคณะสทาญาติโยมมุรสทาใหญ่น้อยจิตได้สนองคงความยังบุภาราจาดวงตอกข้าวตอกดอกไม้ลำเทียนมาทะธนาถวายเป็นตานในกาละปล่อยหลวงวัดสันกยอมในกาละวันนี้ยามนี้แม้ว่าเจโตปริธานเจ้ามูลสทามหามูลสทาใหญ่น้อยไม่ได้ประการจะได้นะอันก็ดีจะมีสันโตของหุปันสุริยงอย่างเกี่ยวกับการบันนี้ตัวเหตุเล่าก็มีธรรมะเมตตาเป็นตัวแทนรับมาแล้วขอสมโนไม่ไปอ้างจุนอย่างสุปการใจยสิทธิธนังลาพังโสติภาคายังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวาสัตตะวะสาจะอายุจะชิวาสิทธิภวันตุเตจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะรังยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสากะลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนะละโสยถามณิโชติละโสยถาเอวังโหตุสัมปติฉามิดีและอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีดิถีอันวิเศษเหตุว่าไม้มีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดป่างิ้วตั้งภายในและภายนอกภายในไม้มีท่านพระปลัดปิยะธรรมวโรเป็นเก้าเป็นประธานพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรจุตนจุองค์ภายนอกหมายมีมูลศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกาทั้งหลายก็ได้สลงคงขวายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยและวัตถุไตรยทานมาถะปันนาตั้งไว้กลางกองสองหน้าเพื่อว่าจักมาถวายเป็นทานเนื่องในโอกาสกฐำบุญฉลองสมโภชปล่อยหลวงศาลาปฏิบัติธรรมและเสนาสนะวัดสันคยอมณทีฆากาละวันนี้ยามนี้ว่าสันนันแต่ดิลีบัดนี้ก็ได้ฮับเอาไว้แล้วเพื่อหื้นแล้วและสมดั่งกรรมกรรมภาตนาแม่นสมณศรัทธาและมูลศรัทธามีกรรมกรรมภาธนาด้วยภการสันใดดังอันก็ดีสมิทจันตุจุงเฮือปันอุดมสมฤทธิไปจุเยื่องจุภการนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดิลีมหุตกาละปัจจุบันณในทีกากาละวันนี้ยามนี้เป็นต้นไปเมื่อหน้าก็ขอให้สมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดป่างิ้วอำเภอสารปีจังหวัดเชียงใหม่จุงได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นยืนยาวจำเริญที่คาผาดจากโรคภัยไข้เจ็บและโอนทลายหายจะยังทุกโศกโรคภัยแม่นจักอยู่ก็ขอให้มีใจแม่นจักไปก็ขอให้มีโชคลาภภาพแป้ข้าศึกสัตรูหมู่มารทั้งมวลได้อยู่กัมจูวละศาสนาไปใจนั่นจุงจักมีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลกโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาตนะสีลิสานิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
ตังหากรรมขัดโอปัญหาเจ้าโอดิโอมปัญญีธนาสถากุปถายิงก็ได้มีเอาหาตาจะกดใจทันทับตานเก็บตอมตัดนี่ด้วยกรรมอันโนหมายว่าที่ใจตานกบกโนจะโบกังวุฒิตนเอสับโดยวัสปาโอภาวะปัตตาปัจจัยตาลุธรรมวัฏตังเทศโหล1 2 3เทศโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เทศโหล1 2 3โอเคครับได้แล้วครับโอเคครับผมได้แล้วครับ กระโสยถาเอวังโหตุสัมปติสามิตีในอัจฉในวันนี้
ก็เป็นวันดีพิธีวิเศษเอกว่าหมายมีมูลศรัทธาอุปาสิกาผู้มีนามว่านางวิไลวันไทยเทศพร้อมครอบครัวก็ได้ตะลุงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยไตรยการมาถักปันนาถวายเป็นการร่วมกตัญบุญในงานปล่อยหลวงฉลองสมโภชเสนาสนะศาลาปฏิบัติธรรมวัดสันกยอมณที่นี้ด้วยใจเจยบานบ่เศร้าบัดนี้ก็ได้มีธรรมะเมตตาปล่อยหน้าปฏิบัติทับเอาแล้วเล่าเสื่อให้แม่แลสมดังกรรมักกรรมภาธนาแม่งกรรมักกรรมภาธนามีด้วยประการกันใดดังอันก็ดีสมิทจันทุจุงเมื่อปันอุดมสมฤทธิ์ไปทุกเรื่องทุกประการนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีแม่นในปัจจุบันชาตินี้ก็จุงเฮือหันต่อหน้าตันตาจุงเฮือมีธรรมะห้าสิ่งเป็นพมานจุงเฮือมีอายุยืนนานหลายขวบเข้าจุงเฮือมีผิวพรรณวรรณะบ่เศร้าสว่างโสภาอันความทุกข์นั้นนาก็จุงเฮือตามมาอย่าขาดอย่าได้มีพยาธิยังสักอันจุงเฮือมีพญาตันเสลียวสลาดกันไหวหน้ากาดไปสู่ทิสะอนุทิสานานาต่างๆดังอันก็ดีขอฮือนาบุญอันนี้จุงได้ไปแผ่กว้างสวดสดีทุกฐานะอันอยู่และอันไปนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดิลีสัพติติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายิโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังขอบคุณครับสมณะศรัทธาวัดเจ้าคำวังใต้บุญเรืองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่และท่านเจ้าวาดวัดสันโมกฟ้าได้ร่วมทำบุญในโอกาสบัดนี้น้อมอนุโมทนาขอบคุณนะครับ
เจ้าหน้าที่สำรวจบริเวณเครื่องของท่านไปเลยรู้สึกมันควันไหม้เครื่องขึ้นไปนะศรัทธาญาติโยมเนอะหากว่าจะร่วมทำบุญก็เจริญพรได้เข้ามาในศาลาเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลยะถาวาลิวหาปุลาปลิปุเรนติสากะลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตติตังตุมหังคิปปะเมวะสมิจจตุน้อมถวายการต้อนรับหมู่วัดที่กำลังเข้ามาในโอกาสนี้น้อมไว้สาเข้าสู่บริเวณศาลาด้านบนนะครับฮับปอดในวันนี้ก็เป็นวันดีที่ดีอันวิเศษเหตุว่าเข้าไปมากันแล้วสองวัดจัดเข้าไปเลยอุปาสิกาผู้มีนามว่านายอุดมเข้ามาทางในก่อนเนอะนางสมจิตมโนพร้อมครอบครัวก็ได้สลงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยจำนวน 3,360 บาทมาถปันนาร่วมกระทำบุญเนื่องในงานปล่อยหลวงฉลองสมโภชเสนาสนะศาลาปฏิบัติธรรมแห่งวัดสันขยอมณที่นี้ว่าสันนันแต่ดิลีบัดนี้ก็ได้มีธรรมะเมตตารับเอาไว้แล้วเพื่อให้แล้วยังกรรมมักกรรมภาธนาแม่นกรรมมักกรรมภาธนามีด้วยประการสันใดสังอรังกติสมิจจันตุจุงปันอุดมสมสาโลดเป็นด่านแก้วมณีโชติแห่งปัญญาสวัสดิ์ที่ลาดนั้นจุบทจุบาทอย่าได้กาดได้กามานิโจติลาโสยตาเอวังหุนตัวดีและอาจารย์ในวันนี้เป็นวันนี้ที่พิเศษที่ท่านนี้เจ้าสมณะสัตตามหามูลสัตย์ใหญ่น้อยตั้งไปในภายนอกภายในมีท่านสุการวัดลำเพิงพร้อมอันเตวะจงเจ้าจุตนจุองค์ทัดนามาใหม่มีมูลอาสันปานตันเก่านาวัดลำเพิงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่สนงองค์ยังปุพาราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ยังเป็นมาทะนาถวายทานร่วมกินร่วมทานในการละคอยหลวงเฉลิมฉลองอาการปฏิบัติธรรมอาสัพโพอันเป็นไงอย่ามาบานเมื่อได้อยู่สุขกำลังเจ้าโจทย์มีเงินทองเจ้าสมณศัตถาและมหามุลศรัทธาใหญ่น้อยมีได้ประกาศจุมหาดีดีได้อยู่สวัสดิ์ของปันสุริยมตุกการตั้งปหุตะบาลปณีของเจ้าสมณศัตถามหามุลศรัทธาจงไปใจใจนั้นจงจักปีอย่างตุกการปณีตัวให้เราก็มีธรรมะเมตตาปฏิภาณแล้วเราสมณโนไปไปอังตุญ
มิจุปการสปิติโยวิวัตตุสปะโลโกวินัสสันตุมาเตภวะตันตรโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาตนาสีลิสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตาโลอายุวันโนสุขังอายุวันโนสุขังปะตังอนุโมทนาขอบคุณกับหัววัดที่กำลังเข้ามาในโอกาสนี้วัดสันปุเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้เดินทางมาถึงแล้วทำให้เลยคณะกรรมการเขาจัดเข้าไปทางในก่อนเนอะจัดศรัทธาหัววัดที่เข้ามาก็จัดเข้าไปทางในพูดก่อนนะในโอกาสบัดนี้น้อมถวายการต้อนรับวัดแม่ภูคาเหนืออำเภอสันกำแพงตอนนี้ก็หัววัดกำลังเริ่มทยอยเข้ามาเนอะศรัทธาเราก็ช่วยกันสับเปลี่ยนกันถวายการต้อนรับพระคุณเจ้านะครับอิจิตังปาทิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยธามโตติระโสยธาทีละอาจจะในวันนี้เป็นวันนี้ที่วิเศษเหตุอันหมายมีสมณะศรัทธามูลศรัทธาใหญ่น้อยสันติบาลตันเข้าฟังไปนอกภายในตั้งภายในมีตันที่การสมปานวัดฝั่งของตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยคณะญาติโยมจึงได้สนงคงคอยยังปุหาราจาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนพร้อมด้วยสัพพะบุตรทานทั้งหลายนิมพระนาถวายเป็นทานในกาละร่วมทานร่วมในกาละปวยหลวงอาคารปฏิบัติธรรมของวัดน้อมปีนี้วันนำนี้เจโตปะทานของเจ้าธรรมนาศรัทธามหามุลศรัทธาไม่มีด้วยประการใดกันที่บัดนี้ตัวแห่งเราก็มีธรรมเมตตาเป็นตัวแทนรับแล้วเจโตสาวพระเจ้าสมณศรัทธาและมหาประพัฒสารนิรันดร์เนอร์ด้วยประการใดตำบลแม่ปูคาฮับปอนที่เจ้าปอนนะครับของปันสุพิธีเจ้าคณะตำบลแม่ปูคาเจ้าวัดปูคาเหนือวัดจันตุสัปปะโลโกวินัสสันตุมาเตภวะตันตรโยติคายุปะอิวาตนะสีลิสะนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตาโลธัมมาวะทันติอายุปันโนสุขังปะตังอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโจติละโสยะถาเอวังเหตุสัมปติฉามิดีและอัจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีดิถีอันวิเศษเหตุว่าไม้มีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาวัดแม่ปูคาเหนือตำบลแม่ปูคาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้สลงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังถูปะบุพาลาจาดวงดอกไม้ลำเตียนวางเวียนไว้ท่าเป็นก่อนหน้านำตาลพร้อมด้วยจตุปัจจัยและวัตถุไตรยตาลมาถปันนาถวายเป็นตาลร่วมกระทำบุญเนื่องในโอกาสงานปล่อยหลวงฉลองสมโภชเสนาสนะศาลาปฏิบัติธรรมแห่งวัดสันกยอมตะที่นี้ว่าสันนันแต่
ดีหลีบัดนี้ก็ได้เป็นตัวแทนทับเอาไว้แล้วเพื่อให้แล้วและสมดังกรรมกรรมภาธนา แม่นกรรมกรรมภาธนามีด้วยประการสันใดดังอันก็ดีสมิทชันตุจงให้ปันอุดมสมฤทธีไปจุเยื่องจุประการนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีแม่นในปัจจุบันชาตินี้ก็ขอจุงให้พระนาบุญอันนี้ได้ไปแผ่กว้างสวดสดีได้มาปกห่มรักษาอย่างเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาวัดแม่ภูคาเหนือจุตนจุองค์ทุกคนให้ได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นยืนยาวผาดจากโรคภัยไข้เจ็บและโอนตรายหายจะยังทุกโศกโรคภัยอยู่ก็ขอให้มีใจไปก็ขอให้มีโจกมีลาภผ่าแพ้ข้าศึกสัตว์รู้หมู่มารดังมวลได้อยู่กำจูวละศาสนาไปใจจุงจักมีสัพพิติโยวิวัตจันตุสัพพะโลกโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตลาโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตนาสีลิตานิจังวุฒาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังยะถาวาลิปะหาปุตตาปาลิเป็นอะกรังเอวะอิโตทิเตตนังปะกปติสังปฏิตังภูมหังคิปะเมวะสัตตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะโสยถามานิโชติละสุยถาเอวังตุติและจะนวันนี้เป็นวันดีอันวิเศษเอตันหมายมีมูลศรัทธาพ่ออาจารย์ประสิทธิ์แม่ประทุมเก่งกาจพร้อมด้วยครอบครัวพ่อปาศักพร้อมด้วยแม่จันสมเก่งกาจพร้อมด้วยครอบครัวถวายเป็นตาลทัดนั้นมาหมายมีพ่อเสนอแม่อุไรสถิตพร้อมด้วยลูกหลานเจ้าผู้ทุกคนต่างคนได้ต่างน้อมมาเกวียนถวายนาทปนาถวายเป็นตาลพร้อมด้วยสัพพวัตถุการทั้งหลายมวลผู้นี้พร้อมด้วยปัจจัย 2,500 บาทพระนิสงส์ในการกินร่วมตันหามวันนี้ยำนี้ในการละเฉลิมฉลองปล่อยหลวงอาคารกตัญญูอาสาโพวันนี้ยำนี้เพื่อจักอุติสะผลคุณงามความดีกุศลไปหายังพ่ออุ้ยคำแม่อุ้ยแม่เอ้ยเขียวเก่งกาจพร้อมด้วยพ่ออุ้ยสีแม่อุ้ยมุนดวงสร้อยผู้ล่วงลับไปแล้วของท่านทั้งหลายปนเสียยังตียากเพื่อภาคเสียยังตีตุกเงินได้ถึงสุขที่ดีเต็มแห่งสลีสัมปติยิ่งก็ลอยเต่าปันปีก็หลอดมาเจ้าไปเข้าง่ายก็หลอดมาฝ่ายไปเชื่ออยู่ท่าก็หลอดมาลาไปเข้าติบน้ำติบประการของผู้โยกาวละจุติตายไปสู่โลกไปหน้ามีนามมาก่อนเป็นญาติกาสัมปันนวงศาขอสมกรรมกรรมหาธนาจุเนื่องจุประการโสยาติธรรมโมจะอายังนิตัสสิโตเปตนะโพจาจักตะอุลาลาภลัญจะภิกขุนามโนปทินังตุมเหหิปุญญังปะสุตังอนัปปกันติจัตตาโลธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพลังอุติตานังพลมังสุขังขอบคุณหัววัดเจียงขางที่ได้เข้ามาร่วมทำบุญสุนทานภายในวัดสันกยอมในโอกาสบัดนี้ยะถาวาลิวหาปุลาปลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิตังปฏิตังอิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาดีและอัจจในวันนี้ก็เป็นปันดีทิฏฐิอันพิเศษเห็นว่าสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดเชียงขางพระธาตุเจ้าเจดีย์แก้ว5 ยอดตำบลชัยสถานอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้สลงพงฝายตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยแต่วัตถุไตรยทาน
มาถะปันนาตั้งไว้กลางกองตรงหน้าเพื่อว่าจะมาถวายเป็นทานร่วมกตัมบุญในงานปล่อยหลวงฉลองสมโภชเสนาสนะศาลาปฏิบัติธรรมแห่งวัดสันขยอมณที่นี้ว่าสันนั้นแต่ดีลีบัดนี้ก็ได้เป็นตัวแทนรับเอาไว้แล้วเพื่อแล้วและสมดังกรรมมักกรรมภาธนาปุญญรายสีอันนี้นาดีล้ำทิ้งกันทั้งหลายได้เคาะกิ่งเป็นตาลตุงเป็นพระสารกำจูอุดหนุนไปในภายภาคหน้าตลอดจนเป็นพลวะปัจจัยใส่เข้าสู่เมืองฟ้ามหานิพพานในอนาคตการข้างหน้าอย่าได้กาดกาดแก้วจุงจักตีเที่ยงแท้ดิลีมหุตกาละปัจปันนะในวันยามนี้เป็นต้นไปหน้าก็ขอท่านตายได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นยืนยาวไปได้อยู่กำจูวละศาสนาไปใจนั้นจุงจักมีเที่ยงแท้ดิลีสัพพิติโยวิวัตจันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีตีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิตานิจังทาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะตาน้อมถวายการต้อนรับวัดพระยากน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่วัดพระยากน้อยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้เข้ามากันดังในเนอเช็คหนึ่งทดสอบน้อมถวายการต้อนรับท่านเจ้าวาดวัดพญากน้อยพระดีการมากนะได้ร่วมทำบุญสุนทรทานขอน้อมไว้สาในบารมีธรรมพระคุณเจ้าทุกตนทุกองค์ยะถาวาลิวหาบุลาภลิปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาเอวังหุนตุนีและอันจะในวันนี้เป็นวันดีที่อันมีเศษเหตุนั้นหมายมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาวัดสันตรงไปนอกภายในไม่มีสันติการชมปานสวัสดิ์เจ้าหลวงวัดสันโป่งตำบลสันโป่งอำเภอแม่ริมไปนอกไม่มีมูลศรัทธาสันติบาลตั้งเราตั้งคนได้ตั้งถนอมน้อมมายังสัพพวัตถุทานทั้งหลายมวลผลดีมาทะธนาถวายเป็นทานในกาละปล่อยหลวงวัดสันขยอมปีนี้วันนี้ยามนี้เจโตของเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธามีด้วยประการจะได้นะอันก็ดีจะมีฉันโตขอโหปันสุรสียืนอย่างจุปการอยู่ดีที่สุขมีอายุมันยืนยาวไร้เศร้าก็เข้านั้นจงจังมีตั้งแต่นิลีแม่พระเจโตปะนิทานของเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธามีด้วยประการจะได้กับอันก็ดีจะมีฉันโตขอโหปันสุรสียืนอย่างจุปการสัพพิติโยวิวัตจันโตสัพพะโลกวินัสสันตุมาเตภวะตวันตรโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาตนะสีลิสนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็คหนึ่งทดสอบ
บัดนี้น้อมถวายการต้อนรับพระคุณเจ้าวัดสันใต้อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้คณะสงฆ์สันกำแพงก็เริ่มทยอยมาแล้วเนอะศรัทธาในช่วงภาคบ่ายในช่วงแรงนี้วัดสันสี5 ลำรถนี่นะวัดท่าตุ้มแห่ม10 ลำรถนี่นะสันไซมูลที่ซ้ำแต่ไรซาวลำรถที่ไหนเพื่อนว่านะวันนี้จะมาเนอะศูนย์หมู่บ้านวันนี้โอเต้หรอนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าได้เข้าสู่ศาลามณฑลพิธีปำรามปำปอนเนอะนะครับใบสาว
น้อมถวายการต้อนรับหัววัดที่กำลังเดินทางมาสู่ศาลาในโอกาสนี้ในน้อมนำมูลศรัทธาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้มาร่วมทำบุญอันนี้มองเข้าทางในเลยนะครับเข้าทางในเลยครับเชิญหัววัดที่กำลังเข้ามาศรัทธาเข้ามาเนอะเข้ามาเลยยะถาวาลิวหาปุลาปลิปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาเอวังหุนตุนีและอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันนี้ทิฏฐิอันวิเศษเหตุนั้นหมายมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาตั้งไปนอกและตายไปในไม่มีต้นที่การสมภารวัดเกาะประจำพงอำเภอตำบลสารพีอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ไปนอกไม่มีมูลศรัทธาสันติบาลดันเข้าศรัทธาเชิญเข้ามาทางในเชิญเข้ามาทางในเนอะศรัทธาที่กำลังเข้ามาตอนนี้เข้ามาทางในเลยถวายเป็นทานไปหลวงวัดสันพยอมปีนี้วันนี้ยามนี้ในกาละเฉลิมฉลองอาคารวัดใจสถานประบงปฏิบัติธรรมอาสาโภกตัญญูวันนี้ยามนี้เจโตปริธานของเจ้าสมณศรัทธาและมหามูลศาลาใหญ่น้อยมีด้วยประการฉันใดฉันใดชะมิฉันตุของปัญจลิปุเรนติสากลังเทวะเทวะทิโตตินังเปตานังปุปกปปติลังอิจิตังปัตติตังตุมหังคิปปัมเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะตัสโสยถามณิโชติกโสยถาเอวังโหตุสัมปติจามิติและอัจฉในวันนี้ก็เป็นวันดีทิฏฐิอันพิเศษเหตุป่าไม้ดีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดไทยสถานพระพุทธเจดีย์9 ยอดตำบลป่าบงอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้สลงโครงไฟตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยและวัดไตรยทานมาถปันนาถวายเป็นการร่วมกระทำบุญเนื่องในโอกาสฉลองสมโภชเสนาสนะปอยหลวงวัดสันพยอมณที่นี้ว่าสันนันเตดิลีปัจนี้ก็ได้มีธรรมะเมตตาฮับเอาไปแล้วเพื่อแล้วแลสมดังกรรมกรรมภาธนาแม่กรรมกรรมภาธนามีด้วยประการสันใดดังอันปดีสมิจจันตุ
เป็นวัน จุง ดี เฮือปันอุดม พิ ส เศ ม ษ ทิฏฐิไปจุเยี่ยงทุกประการนั้นจุงจักปีเจียงแปดิลีสัพพิติโยวิวัตจันตุสัพพะโลโกวินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยติที่ ขอบคุณสภาวัดขอประจำโงนะเบอร์สลับปีเนอะ จังพุทธา ได้ร่วมทำบุญ โน จั จั ด ต ตา ตา ก่อน โล จะมา ธรร ทำบุญ มา ต้น วัฏันติอายุ คนตามบ้านก็เข้ามาได้ พระลา เจโตปานิธานเป็นว่ากรรมกรรมปรารถนาของท่านเจ้า มีโดยประการสันใดสมิจันตุจุงปันอุดมสมดังกรรมกรรมปรารถนาจุอย่างทุกประการนั้นจุงจักมีได้ประการเอาตนตัวตั้งอยู่คำจุ วัดชัยสถาน วาระพุทธศาสนาแห่งองค์สลีสัพพัญโยพระพุทธเจ้าเสียงจีลาการเงินงานนานนักนั้นจุงจักมีจยตุภวังจยมังกลังจยมหาราพังจยมหาสุขังจยาโสติภวันตุเตสปปีติโยวิวัตชันตุสัพพะโลกโก อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสนิจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาเอวังหุนตุดีและอาจจะนวันนี้เป็นวันดีทิฏฐิอันวิเศษเหตุนั้นหมายมีสมณะศรัทธามหามูลศรัทธาใหญ่น้อยตั้งไปในและไปนอกตั้งไปในหมายมีตั้นที่การสมปานวัดเมืองมางพร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมตั้งไปนอกอันก็ดีถวายเป็นตานมาทธนาถวายเป็นตานในกาละเฉลิมฉลองปลอยหลวงอาคารปฏิบัติธรรมอาสโปปฏิวัติสันขยอมปีนี้วันนี้ยามนี้เจโตของเจ้าสมณะศรัทธาและมหามุรสลามีด้วยประการเสดนะอันก็ดีชมิสันตุของปันสมฤทธิยุจุปการนั้นจุงจักมีวันนี้ตัวให้เราก็มีธรรมะเมตตาปฏิกะหะกะรับแล้วตั้งปะหุตะกะรับมันนี้ของเจ้าสมณะศรัทธาและมหามุลศรัทธาใหญ่น้อยจงสมความมุ่งมา่ปรารถนาจุเยี่ยงจุปการนั้นจุงจักมีสัพพิติโยวิวัตสันตุสัพพะโลกโกวินาศสันตุมาเตภวะตวันตารโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตนะสีลิสะนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง ขอบคุณนายรังสรรค์นางคำปันแสนกันเนอะพร้อมด้วยครอบครัว 2,040 บาทประดังในเลยประดังในเลย อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อนุโมทนาขอบคุณอย่างต้นกวาดตาดบ้านของพี่ไอ้รังสรรค์พี่คำปันแสงตะกันพร้อมด้วยญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนอะ2,000 กับ 40 บาทในโอกาสวันนี้เป็นบุญเป็นกุศลกับท่านโดยเพื่อได้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บขอบคุณกับหัววัดเมืองมางอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วัดสันปะคอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนอะที่ได้มาร่วมทำบุญในช่วงภาคบ่ายนี้และก็หัววัดก็ได้มาเรื่อยๆในการทำบุญสุนทานในโอกาสนี้หัววัดขณะนี้เช็คอยู่ได้140 กว่าวัดอยู่เนอะค้างแห่งจะเป็น300ยังเดินทางมาถึงเตี้ยเนอะ ทิตังปฏิตัง มาถึงเกินเตี้ย ปเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะตะโสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวังโหตุสัมปติจามิติและอัจฉในวันนี้ก็เป็นบันดีทิถีอันพิเศษเหตุว่าหมายมีมูลศรัทธาอุปาสิกาผู้มีนามชื่อว่าจุไลมุกดาสุรินมุกดาและยุพินดำรงก็ได้ร่วมกันตะลงผงฝายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยและวัตถุต
ย ยะ ทา ถานวาลิวหาบุลาปลิ มา ปุเร ถะ นติ ปัญ สา ญา ครั ตั้ง งเอ ไว้ วะ กลา เม งข วะ อง อิ ตร โต งห ทิ น้า นัง เพื่อ เป ว่า ตา จะ นัง มา อุป ถ กั วา ป ย ป เป็น ติ การร่วมกระ อิจิ ทำบุญ ตังปฏิตังตุมัง ในงานปล่อยหลวงฉลองเสนาฉลองสมโภชเสนาสนะศาลาปฏิบัติธรรม มานิโจติละโส แห่ง ย วัด ถา สัน เอ พ วั ย ง อม มุน ณ ตุ ที่ ดีและ นี้ อาจ ว่า จะ สั น น วัน ตั้ง นี้ก็ แต่ เป็น ดิ วัน นี นี้ที่ ปัจ ดี จุ อัน ก็ พิ ได้ เศษ มี เห ธร ตุ ร นั้น ม หมาย เม มี ต สา ตา มารถศรัทธา ไว้หน้าป และ ฏิ มู ก ล หะ ศรั อั ท พ ธา เอา ตั้ ไว้ งภาย แล้ว ใน เพื่อ ภายน แน่ อกภา แป ย ร ใน ส ห ม มายมี ดัง สัน กำ ติ พั กาก ร กำพา สัม ธ พันธ์ นาแม่นกำพั วั ก ดเรา กำพาธนามีด้วยประการสันใดจุงเพื่อปันรมสมทิฏฐิไปจุง ภา เยี่ ย ยม นอก ทุก หมา ประ ย กา มี ร คณะศรัทธาญาติโยมทันติบาล นั่น ท่าน จุง เข้า จัก จินได้ มี สน เรื่อง งคง แต่ ไฟ ดิ ยัง ดี ผู้พา ปุญ รา ญา ชารว ไฟ มดอก สี ข้อตอก อัน ดอกไม้ มีนา ลำเทียน ทีลำจิ้ง มา เจ้า ทา มู ธ ล นา ศรัท ถ ธา วายเป็นตาในกา ได้ ร เคาะ ละเฉ จริง ลิม เพื่อ ฉ เป็น ลอง การ ปล่อยหล จุง วง เป็น อา พ คาร ระ ป สา ฏิ ร บัติธรรม กำจู อา อุด ต หนุน โพ ไปใน ปี ภา นี้ ย วัน ภาค นี้ หน้า ยามนี้ ตลอดจนเป็นพลวะปัจจัยไก่เข้าสู่เมืองฟ้ามหานิพพานในอนาคตการข้างหน้าอย่าได้กาดได้กายอย่ากาดแก้วจุงจักปีเพียงแต่ดิลีพระมุตการละปัจจุบันในวันนี้ยามนี้เป็นต้นไปมนาขอให้ ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจัง พ พุท ระ ธา อา ปัจ นิ จา สง ยิ ส์ โน แห่งกา จั ร ต ก ตาร ระ โล ทำ ธรรมา เป็น วั บุญ ฏัน นี้ ติ ที่อยู่ดี อา มี ยุ สุข วันโนสุ อา ขั ยุ ง มั่น ปะ ยืนยาว รัง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและโอนทลายหายอย่างทุกโศกโรคภัยอยู่ให้มีใจไปให้มีโจกลาภผ่าแปรข้าศึกตัตลุหมู่มารทั้งมวลแต่ได้อยู่กำจูวละศาสนาไปใจจุงจักดีเที่ยงแต่ดิลีสัพปีติโยวิวัตจันตุสัพพะโลกโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีติสานิจังพุทธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังขอบคุณกับวัดเหล่าจันทรังสีอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ได้มาร่วมทำบุญในโอกาสกะละบัดนี้ในนามของสมณสถานมุราศาสตราวัดสันกยอมต้องขอบคุณทุกคนทุกท่านและก็ขวดตานบ้านอันมีหมายมีนางอุไรมุกดาสุรินมุกดายุพินดำรงได้ร่วมกันทำบุญในฤดูต้นนี้2,000 กว่าบาทอันนี้2,000 กว่าบาทที่ได้ปักมาอนุโมทนาเนอะขอบคุณที่ได้ร่วมกันในการก่อสร้างห้างแปลงแล้วก็ร่วมกันในการสมโภชปล่อยหลวงในโอกาสบัดนี้ก็ได้น้อมนำบุญกุศลสร้างบารมีธรรมของท่านในการฮือตานในโอกาสนี้อนุโมทนาขอบคุณเป็นอย่างยิ่งในกองบุญกองกุศลที่คณะศรัทธาญาติโยมได้ร่วมทำบุญกันในโอกาสวันนี้อนุโมทนาขอบคุณขวดตานบ้านและหัววัดนอกตอนนี้ก็รอรับหัววัดต่างๆซึ่งหัววัดที่ได้ราธนาออกบินนั้น500 กว่าหัววัดตอนนี้กำลัง100 กว่าวัด100 กว่าวัดแก่ทยอยมาเรื่อยๆละอาจจะโยนกันในเวลา3-4 โมง 5 โมงนี่คือเตรียมตัวกันเด้อศรัทธาคือได้เตรียมตัวโดยเฉพาะแล้วตอนรับที่ตั้งหน้าหัววัดก็ดีหน้าวัดก็ดีนั้นตลอดถึงในศาลาก็ดีคือเตรียมกันโดยเฉพาะกรรมการเฮาตั้งในพอใจคือส่งพระคุณเจ้าไปหับปอนตังบนก่อนจะเรียงมาเป็นแถวถ้าเวลาเปิ้นย่นกันจัดเข้าไปเอาปอนวันนี้เจ้าปอนก็จะมีทั้งหมด5 รูปตอนนี้ได้นั่งหนักแล้วหลวงพ่อพระประรัตโนธรรมทินโนรองเจ้าวัดวัดสันไซโมนแล้วก็ท่านพระครูวินัยสารโสภิตเจ้าคณะตำบลสันไซน้อยสันประเนศเจ้าวาดวัดสันศรีหลวงพ่อพระครูประภาสสารคุณรองเจ้าคณะตำบลสันไซน้อยสันประเนศวัดตาตุ้มแล้วก็ท่านพระครูวิสุทธิวรยานท่านเจ้าวาดวัดแม่โจ้อันนี้ได้มาเป็นตนนั่งนักปั่นปอนคือหัววัดของเฮาในโอกาสวันนี้ได้ออกบินถ้าหากว่าวันนี้
มาบักคบจะเป็นได้ฮับหัววัดแหมวันพุกแหมวันพุกนี้เป็นวันตกค้างเพราะว่ามีปล่อยหลวงตังสันปะก้างตังไม่ตีนี้แม่กลัวเพิ่นอาจจะมาลวดกันนะก็คงจะได้ฮับหัววัดกันต่อนะเป็นการตกค้างวันพุกนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วสถาญาติโยมตั้งหลายเขาก็เตรียมการวันนี้ที่ได้ร่วมการต้อนรับหมอวัดปีไหนครั้งไหนในการเฉลิมฉลองปล่อยหลวงก็ได้มาผ่านมา 7-8 ปีละบ้านเฮาแต่ว่านี้ก็ม่วนงานสันเล่านะในส่วนของครัวการบ้านเข้ามาปตุเจ้าปตี1ป่ายนะว่าจะได้นอนก่อนตี 2นะอาจจะเป็นได้ลุกได้ตื่นมาในการเตรียมงานเมื่อเจ้านี้อันนี้ก็อนุโมทนาขอบคุณสู้กันไปแห่งวันหนึ่งนะดังนั้นก็คือขวัญกำลังใจกับสถาญาติโยมสำหรับสถานที่มาร่วมทำบุญจะขึ้นไปไหว้พระบูชากราบยังพระพุทธปฏิมากรด้านบนศาลาพระเจ้าตันใจก็เจริญพรได้เนอในโอกาสนี้หากว่าจะกินเข้าปลาอาหารก็เรียนเชิญได้ตังในวิหารนะข้างวิหารนะของวัดสันกยอมในหมวดหัววัดที่กำลังเดินทางมาถึงแล้วนะครับใบสาขึ้นไปดังบนเลยครับขึ้นไปดังบนนะครับรูปแรกเลยครับใบสายังพระคุณเจ้าที่ได้เดินทางมาถึงยังสถานที่นะครับครับก่อนเนออุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธทิปตุตโมพุทธมังคละมาคมาสัพพทุขาปะมุญจเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธทักขินายโยอนุตตโรสังฆมังคละมาคมาสัพพพยาปะมุญจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธทักขินายโยอนุตตโรสังฆมังคละมาคมาสัพพโรกาปะมุญจเลเอวังสัมปติสามิดีแลอาจจะในวันนี้หากเป็นวันดีดีทีอันวิเศษเหตุนั้นไม่มีสมณศรัทธามูลศรัทธาตั้งสองฝ่ายตั้งไปในไม่มีด้านกูบาวัดพันเต่าพร้อมโดยอันเตวสิกโยมเจ้าทุกตนทุกองค์มูลศรัทธาอุปาสกาอุปาสิกาทั้งหลายได้ปากันสนุกโคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยได้มาร่วมทำบุญในงานปล่อยหลวงฉลองเสนาสนะของวัดสันกยอมณที่นี้ดังอันก็ดีแม้ว่ากรรมพาธนาของท่านเจ้ามีโดยประการสันใดสมิชันตุจุงปันอุดมสมดังกรรมพาธนาจุเยียงจุประการนั้นจุงจังมีเสื่อมแต่ดีลีใจยตุภวังจยมังคลังจยมหาราพังจยมหาสุขังจยโสติภวันตุเตสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลกโกวินาสันตุมาเตปวัตวันตรายโยสุกิติกายุโกภาวะอภิวาทานาสิลิสานิจังบุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังน้อมถวายการต้อนรับพระคุณเจ้าวัดท่าเดืออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้เดินทางมาถึงยังสถานที่เรียบร้อยในโอกาสนี้ก็อนุโมทนาขอบคุณยังหัววัดที่กำลังจะเดินทางเข้าสู่บริเวณศาลาปฏิบัติธรรมในโอกาสกาลบัดนี้
ขอบคุณหัววัดที่ได้มากินมาตานร่วมกันเนอหากว่าวัดท่านมีการมีงานก็ขอคือได้มาบอกกล่าวทางวัดสันกยอมขอบคุณครับหลวงพ่อพระครูพระครูบุญญากรวิโรธเจ้าคณะตำบลพระสิงห์เกต2วัดปันเตาพร้อมด้วยคณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรและสถาวัดปันเตาเนอได้มาร่วมทำบุญในโอกาสบัดนี้นิมนต์หัววัดนะครับเข้ามาทางในเข้ามาทางในเด้อทางสองหัววัดเนาะขอบคุณวัดตาเดืออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนอที่ได้มาร่วมทำบุญในช่วงบ่ายนี้นะครับตอนนี้เวลาใจจะ4 โมงละเนอจะ4 โมงละนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าไปไหว้ไปสาพระเจ้าทันใจด้านบนชั้น2ได้นะครับเนอขึ้นไปแอวไปพอไปกอยยังสถานที่ด้านบนเป็นที่
วัดบวกโคกเหนืออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้เดินทางมาร่วมทำบุญหัววันแล้วเด้อในโอกาสนี้น้อมใบสาธรรมคุณเจ้าได้เข้าสู่ศาลาปฏิบัติธรรมที่ประลำหำปอนในชั้นล่างซึ่งอาคารนี้มี2 ชั้นโดยปันปอนปิดประตูไว้พอดีทางได้บริการด้านแอร์ได้เปิดแอร์เพื่อรับบริการกับคณะศรัทธาหัววัดวัดดอยน้อยแม่สาแม่ริมพร้อมโดยอันเตวสิกโยมเจ้าทุกตนทุกองค์ได้ปะมูลศรัทธาทุกคู่ทุกคนได้ปะกันสนุกคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมาอย่างจตุปัจจัยไตยตานได้มาร่วมทำบุญในงานปล่อยหลวงสลองเสนาสนะของวัดสันขยอมณที่นี้ดังอันก็ดีเจโตปานิธานแม้นว่ากรรมกรรมภาธนาของท่านเจ้ามีโดยประการสันใดชามิทันตุจุงปันอุดมสมดังกรรมกรรมภาธนาจุเนียงจุประการนั้นจุงจักมีเพื่อได้เอาตนตัวปูตั้งอยู่ปูจาวรพุทธศาสนาแห่งองค์สลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเสียงจีละการยืนนานนักนั้นจุงจักมีจยตุภวังจยมังคลังจยมหาราพังจยมหาสุขังจยโสติภวันตุเตสติติโยวิวัตชันตุสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตภวัตตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสานิจังบุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังปะลังขอบคุณกับสมณศักดิ์มูลศรัทธาวัดสมเด็จดอยน้อยอาสาภวันนะในโอกาสนี้อำเภอแม่ริมได้มาร่วมทำบุญในโอกาสบัดนี้ก็อนุโมทนาสาธุการเนอเอวังโหตุสัมปติชามิดีและอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีพิธีอันพิเศษเหตุว่า
ฝ่ายมีมูลศรัทธาอุปาสกะผู้มีนามว่านายพรชัยบุญพรหมก็ได้สลงคงไว้ตกแต่งแผง น้อมถวายการต้อนรับ จะ หัววัด ใจมาทะปันนา ที่ ถวาย กำลัง เป็น เดิน ตา ทาง ร่วม มาถึง ทำบุญ ยัง เนื่องในงานปล่อยหลวง สถานที่แห่งนี้ เสนาส ได้ นะ ไหว้ได้สา ปฏิบัติธรรม ทางพระคุณเจ้า แห่งวัดสันขยอม สามเณรเจ้าได้เข้าสู่ ว่าสันนั้น ขวดแก้วอาราม วันนี้ก็ได้มีธรรมะเมต พระ ตา บำเพ็ญ เอาไว้ พระ แล้ว บำ เพื่ ก อ ร แล้วแลสม ศาลาปฏิบัติธรรมเนอในโอกาสนี้ แห่นกรรมกรรมภาธนาของมูลศรัทธามีด้วยประการสันใดดังอันปดีขอจุงปันอุดม สมดังกรรมกรรมภาธนาไปยุเนื่องจุประการนั้นจุงจักมีเที่ยงแท้ดิลีสัพปิติโยวิวัตจันตุสัพพะโลกโควินัสสตุมาเตภวัตวันตลาโยทุกขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจจังพุทธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะตา พุทธมังคารมะ นายชัยบุญพรหมมาร่วมทำบุญจำนวน200 บาทนะครับไปแล้วขอบคุณและอนุโมทนาเนอ ขอบคุณครับสมณศรัทธามูลศรัทธาวัดบวกคกเหนือเนอกินข้าวแรงไปทางในวิหารเนอข้างวิหารขึ้นไปไหว้พระเจ้าตันใจด้านบนศาลาเอวทางบนก็ได้เนอขึ้นเอวทางบนก่อนเนอประตูทางทิศเหนือนี่ขึ้นไปเอวไปไหว้ภาษายังพระเจ้ายังพระเจ้าตันใจพระพุทธสันสรีสริพจนาภรณ์เชิญชวนนะครับเนอ ลองถาวรและวัตถุของวัดสันขยอมณที่นี้ดังอันก็ดีเจโตปานิธานแม้นว่ากรรมกรรมภาธนาของจันเจ้ามีโดยประการสันใดสมิสันตุจุงปันอุดมสมดังกรรมกรรมภาธนาจุเยี่ยงจุประการนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีศรัทธาบ้านบกคกเหนืออาจจะกินข้าวแมลงไปตังในวัดเด้อมีก๋วยเตี๋ยว วันตุเตสัพพิติโยวิวัตจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติคายุโกภาวะอาภิวาทานาสีมีตำส้มก็มีทั้งหลายพุ่นเนอเรียนเชิญได้ไปร่วมกันรับประทานอาหารและในช่วงแรงนี้มีทางลงทานได้คอยบริการแล้วก็ไปรับประทานอาหารแรงได้เนอที่ในวัดบุญนะภาคต่างวัดในวัดอนุโมทนาขอบคุณกับวัดหนองประคั่งวัดหนองปลาคั่งได้ร่วมทำบุญในโอกาสนี้ไว้ตั้งในวัดนั้นมีก๋วยเตี๋ยวได้เลี้ยงบริการเนอะตั้งหัววัดนะครับเนอะเพราะฉะนั้นสามารถที่จะไปรับประทานในช่วงแรงได้นะครับในช่วงแรงได้นะ
เ
สนุงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจะถูกปัจจัยได้มาร่วมทำบุญในงานปล่อยหลวงฉลองเสนาสนะของวัดจันทยอมนาทีนี้ดังท่านตัวดีเจโตปานิธานแม้นว่ากรรมกรรมปาธนาของท่านเจ้ามีโดยประการสันใดจะมีจันทุจุงปันอุดมสมดังกรรมกรรมปาธนาจุอย่างทุกประการนั้นจุงจักมีใจยตุภวังจยมังคลังจยมหาราพังจยมหาทุกังจยโสติภวันตุเตสปิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลกโกวินาสันตุมาเตปวัตตวันตรายโยสุปิติกายุโกภาวะอภิวาทานาสีลิสานิจังพุทธาปัจจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังอนุโมทนาขอบคุณกับร้านน้องโดนัทดอกไม้สดพร้อมด้วยพี่น้องบ้านเอียบตำบลสันปะยางอำเภอแม่แตงเนอะได้ร่วมทำบุญมาประมาณ 600-700 บาทเนอะอนุโมทนาขอบคุณกับร้านน้องโดนัทดอกไม้สดพร้อมครอบครัวจากพี่น้องบ้านเอียบและขอบคุณกับหัววัดน้ำวัดตำนักธรรมนิมิตรวัดบ้านอ้อยอำเภอแม่ริมได้ปากันมาร่วมทำบุญมากบวงหลวงหลายทางมาเรียนเชิญท่านศรัทธาวัดบ้านอ้อยเนอขึ้นไปไหว้ไปสาชั้น2ไหว้พระปฏิมากรบนชั้น2ได้ซื้อมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปไหว้พระเจ้าตันใจเรียนได้เลยมาเป็นอย่างขึ้นไปเด้ออนุญาตเนอะแล้วก็หากว่าจะกินข้าวมะแรงยำแรงวันเดียวนี้ก็4 โมงป่ายละก็เข้าไปแอวไปทางในวัดปุณเนอร์เข้าไปแอวทางในวัดเพื่อเป็นการรับประทานในช่วงเย็นนี้แรงนี้อนุโมทนาขอบคุณกับวัดที่กำลังเข้ามาในโอกาสนี้ก็อนุโมทนาขอบคุณเนอะโอกาสนี้น้อมถวายการต้อนรับทาราทิพย์อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ได้เดินทางมาถึงแล้วไหว้สาท่านพระคุณเจ้านะครับได้รับพรถามณิโจติละโสยถาเอวังโหตุดีและอาจจะในวันนี้เป็นวันดีติดีอันวิเศษเหตุนั้นหมายมีสมณะศรัทธามหาบุรุษศรัทธาใหญ่น้อยตั้งไปในและไปนอกไปในหมายมีสันติการตัวทุเจ้าหลวงวัดธาราทิพย์ได้ประดิษฐ์พร้อมอันเตวติโยมเจ้าสุตนจุองค์ทัดมาหมายมีมหาบุรุษศรัทธาตั้งไปนอกสนงคงไฟยังบุหาราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้บรรเจนมาทะสนาถวายถึงตานเพื่อจักมาน้อมถวายการต้อนรับหลวงพ่อพระครูสังฆรักษ์วิเลศวิโรจโนสำนักปฏิบัติธรรมเกษตรใหม่ธรรมธารารามอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ได้เข้ามา
ร่วมทำบุญในช่วงนี้ใบสาหลวงพ่อได้เข้าอาภัพก่อนนะครับเนออนุโมทนาขอบคุณกับแม่ชีและโยมโยคีผู้ปฏิบัติธรรมวัดสำนักเกษตรใหม่ธรรมธารารามในโอกาสนี้จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังขอความกรุณาลดที่ได้เข้ามาในวัดขอความกรุณานะครับเนอะได้นำไปจอดด้านนอกนะครับเนอะรถเครื่องก็ดีที่ท่านได้เข้ามาภายในวัดบริเวณด้านที่ใต้นี้เราจะคือปลอดยางรถนะครับมาคือได้รถจอดเพื่อจะได้รับหัววัดหัววาอารามและคณะแห่จังฟ้อนในช่วงแรงดังนั้นแล้วก็ขอความกรุณาเจ้าของรถนะครับเมื่อท่านได้มาแล้วขอคือนิมนต์พระคุณเจ้าได้ลงแล้วก็ได้รับหัววัดเข้ามารถก็ไปจอดตั้งกลางต้งหรือว่าทางข้างวัดก็ยังมีที่จอดอยู่นะครับเนอะขอความเมตตาตัว
น้อมถวายการต้อนรับยังหัววัดที่ได้เดินทางเข้ามาสู่มณฑลพิธีประลำพำปอนนิมนต์ทั้งสองวัดครับที่ได้เดินทางเข้ามานิมนต์เข้าไปในศาลาเพื่อที่จะได้รับศีลรับปอนเรียนเชิญศรัทธาเนอะศรัทธาผู้ที่ติดตามพระเจ้าประสงค์ครูบาอาจารย์ในโอกาสวันนี้ก็น้อมไว้สานะครับเนอะในโอกาสนี้ ยะถาปริปหาปุตาปริปุเรนติอาคาลังเอวะเมวะโตตินังเปตานังปะกัปปติอิทิตังปัตติตังตุมหังทิปะเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปะทะกะโสยะถามณิโชติกะโสยะถาเอวังโหตุสัมปติฉามิตีและอัจจในวันก็เป็นบัณฑิตดิถีอันพิเศษเหตุว่าไม้มีสมณะศรัทธาและพระศรัทธาวัดบ้านโป่งจางพดตำบลบวกก้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้สลงคงไว้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยและวัดไตรยทานมาถะปัญนาตั้งไว้กลางกองตรงเพื่อว่าจะมาถวายเป็นการร่วมกระทำบุญเนื่องในงานฉลองสมโภชเสนาสนะปอยหลวงศาลาปฏิบัติธรรมแห่งวัดสันกยอมณที่นี้วัดสันแต่ดิลีปัจจุบันนี้ก็ได้เป็นตัวแทนรับเอาไว้แล้วเพื่อแล้วแลสมดังกรรมกรรมพาธนาปุญญาดวายสีอันนีนาดีล้ำยิ่งที่ได้เคาะเป็นการจงเป็นพลสารกำจูพุทธนุนไปในภายภาคหน้าตลอดจนเป็นพลวะปัจจัยไต่เต้าเข้าสู่เมืองฟ้ามหานิพพานในอนาคตการข้างหน้าอย่าได้กาดกายอยากกาดแก้วนั้นจุงจักดีมหุตตกาละปัจจุบันณในวันนี้ยามนี้เป็นต้นไปเมื่อหน้าก็ขอท่านสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาจงได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นยาวไปได้อยู่กำจูวละศาสนาไปให้ใจ ขอบคุณวัดศรีชยารามแม่กะเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้มาร่วมทำบุญในโอกาสบัดนี้สุขีติอายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะตาน้อมนำมายังจตุปัจจัยได้มาร่วมทำบุญในงานปล่อยหลวงฉลองถาวรและวัตถุของวัดสันกยอมณที่นี้ดังอันก็ดีเจโตปานิธานแม้นว่ากรรมกรรมภาธนาของท่านเจ้ามีโดยประการสันใดสมิจันตุจุงปันอุดมสมดังกรรมกรรมภารนาตุอย่างตุประการนั้นจุงจักมีจยตุภวังจยมังคลังจยมหาราพังจยมหาทุพังจยโสติปวันตุเตสัพพิติโยวิวัตชันตุสปะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภาวะอภิวาทอนุโมทนาขอบคุณกับสมณะศรัทธามูลศรัทธาวัดบ้านโป่งจางคอกตำบลบวกก้างอำเภอสันกำแพง
มาณโอกาสนี้นะครับใบสาทางน้ำพระคุณเจ้าในโอกาสนี้ทางสมณศรัทธามูลศรัทธาวัดสันขยอมได้น้อมถวายการต้อนรับหลวงพ่อท่านพระครูพิพัฒน์ศีลสังวรหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดสันทรายมูลจะได้เมตตาได้มาเป็นเจ้าปอนนั่งนักในโอกาสนี้น้อมไว้สาหลวงพ่อไปด้านบนนะครับไว้สาหลวงพ่อนะครับเน้อ
อมถวายการต้อนรับวัดที่กำลังเดินทางเข้าสู่บริเวณประรำผามปอนนาสดาลั่นล่างเนอะในโอกาสนี้น้อมไว้สาท่านพระคุณเจ้านะครับขอบคุณกับคณะศรัทธาและมูลศรัทธาสำนักศรัทธาวัดสันนเมงตำบลแม่หอพระอำเภอแม่แตงเนอจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นบุญกุศลได้มากินห่วมตาลห่วมกินม่วนตาลหวานกับคณะศรัทธาวัดสันขยอมขอบคุณท่านพระคุณเจ้านะครับเนอในช่วงนี้หัววัดก็กำลังเข้ามาตอนนี้ก็น้อมถวายการต้อนรับทางท่านพระคุณเจ้าที่ได้เมตตาได้มาร่วมทำบุญกับทางวัดสันขยอมนะครับเนอะนิมนต์ได้เข้าสู่บนประรำพิธีปามปอนในโอกาสนี้ด้านศาลาปฏิบัติด้านล่างศรัทธามาเอลในวัดแล้วจะขึ้นไปไหว้เปสาพระพุทธปฏิมากรชั้น2ก็เจริญพรได้เนอะครูบาวัดสีดงเย็นในประการเป็นยังทำธุระส่วนตัวอยู่ต่อในวัดดงเย็นตำบลดงเย็นอำเภอชัยประการจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญปล่อยหลวงของวัดสันขยอมในวันนี้นิมนต์ไว้สาอย่างหัววัดสันปะยางน้อมอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนิมนต์หลวงพ่อท่านพระครูท่านเจ้าวาดนะครับเนอะได้เข้าสู่บริเวณด้านบนศาลาปั่นปอนนิมนต์ถามอัธยาศัย โยมเล็กเอาพรที่หลวงพ่อก็ได้
พอวัดสันไซมูล ยะถาวาลิวะหะปุลาปาลิปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปะนะระโสยถามณิโชติระโสยถาเอวังโหตุดีและอาจจะในวันนี้เป็นดีทิธีวิเศษเหตุนั้นหมายมีเจ้าสมณะสัทธามหาบุรสัตใต้ตั้งไปในและไปนอกไปในหมายมีตันติการสมปานวัดมงคลพุทธยารามสิ่งได้สนองคงควายยังบุพาราจาดวงดอกข้อตอกดอกไม้ลำเทียนพร้อมด้วยมหามุลสัทธาอุปาสกะอุปาสิกาได้มานบน้อมยังกาละเฉลิมฉลองปล่อยหลวงวัดสันพยอมในการตานกินใหญ่ ในโอกาสนี้ อาสะโพ ไวยสาทางท่านพระคุณเจ้า ปีนี้วันนี้ยัง ได้ โต นำ พระ วัด นิทาน เข้า ของ มา เจ้าสมณะสัทธามหามุลสัทธาไม่ด้วยประการทันใดกันดีบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็มีธรรมาเมตตาปฏิกหะเป็นตัวแทนรับเอาแล้วขอสมมโนไม่ไปอ้างจุเยี่ยงจุประการสปีติโยวิวัตจันโตสัพพะโลกโกวินัสสันตุมาเตภวะตวันตรโยจุกีติคายุโกภวะอภิวาตนะสีลิสะนิจังวุธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังมังกะละสัมพุทโธสัมพุทโธเทปาพุทธโมพุทธมังกะละนาคัมมะสัพพะทุกขาสัพพะปัญญาสัพพะโลกาปะมุญจเลเอวังมุนตุเดและอาจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีทิฏฐิอันวิเศษแห่งนั้นหมายมีสมณสัทธาและมูลสัทธาทั้งสองฝ่ายคณะตั้งไปในและไปนอกไปในหมายมีท่านอธิการสมปานวัดสันปะเรียงที่นั้นเป็นเก้าพร้อมโดยอันเตวสิกยงเจ้าจุตนจุนอก ทาวันติปหาปุลาปลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะตะโสยะถามณิโชติตะโสยะถาเอวังโหตุดีและอัจฉในวันนี้ก็เป็นวันดีทิฏฐิอันพิเศษเหตุนั้นหมายมีสมณสัทธาและมูลสัทธาวัดศรีดงเย็นตำบลศรีดงเย็นอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ตั้งภายในและภายนอกภายในหมายมีท่านอธิการสมภารเจ้าอาวาสเป็นเก้าเป็นประธานพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรจุตนจุองค์ภายนอกภายมีมูลสัทธาอุปาสกะอุปาสิกาวัดศรีดงเย็นก็ได้สลงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยและวัตถุไตรยทานมาถะปัญนาถวายเป็นทานร่วมกระทำบุญเนื่องในโอกาสการฉลองสมโภชปล่อยหลวงเสนาสนะศาลาปฏิบัติธรรมแห่งวัดสันพยอมแห่งนี้ว่าสันนันแต่ดิลีบัดนี้ก็ได้เป็นตัวแทนทับเอาไว้แล้วเพื่อให้แล้วและสมดังกรรมมักกรรมภาธนาแม่นกรรมมักกรรมภาธนามีด้วยประการสันใดดังอันก็ดีสมิทจันตุจุงคือปันอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณหมอวัดสันปะเรียน ท่าน อำ จุ เภ ง อเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนอะได้มาร่วมทำบุญ ญาติวายสีอัน ใน ดี การครั้งนี้ ยิ่งท่านสมณะสัทธาและมูลสัทธาได้เคาะกิ่งคือเป็นตาลจงเป็นพลสารกำจูอุดหนุนไปในภายภาคหน้าตลอดจนเป็นพลวะปัจจัยไต่เต้าเข้าสู่เมืองฟ้ามหานิพพานในอนาคตการข้างหน้าอย่าได้กาดได้กาอย่ากาดแก้วจุงจักมีมหุตกาละปัจจุบันณในวันนี้ยามนี้เป็นต้นไปเมื่อหน้าก็ขอท่านสมณะสัทธาและมูลสัทธาทั้งหลายจุงได้รับพระอานิสงส์แห่งการกระทำความเป็นบุญนี้ให้ได้อยู่ดีมีสุข
อายุมั่นยืนยาวไปได้อยู่กัมจูวละศาสนาไปใจจุงจักดีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังพุทธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังขอบคุณหัววัดศรีดงเย็นอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ได้มาร่วมทำบุญในโอกาสนี้ กรรมการมาปานหัววัดขอบคุณวัดเขาแต่หลวงอำเภอสันทรายขอบคุณวัดพระธาตุจอมแตงอำเภอแม่แตงได้ร่วมทำบุญในโอกาสบัดนี้อนุโมทนาขอบคุณกับร้านขันเข้าร้านขันเข้าได้ร่วมทำบุญจตุปัจจัยในโอกาสนี้เป็นบุญเป็นกุศลในโอกาสนี้เจ้าหน้าที่เฮาจัดพระคุณเจ้าได้ไปฮับปอนตามจุดตามจุดตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆละในโอกาสนี้ก็อนุโมทนาขอบคุณกับหัวว่าได้ศรัทธาท่านใดจะไปไหว้ไปสาพระเจ้าทางบนพระพุทธปฏิมากรด้านบนชั้น2ไปแอวทางบนอาคารมี2ชั้นเสียงกองศรัทธาวัดป่าแดดเรียนเชิญนิมนต์ศรัทธาวัดป่าแดดเข้ามาทางในเสียงกองมาแล้วได้เข้ามาได้เข้ามาร่วมทำบุญในศาลาต่อไปเชิญคณะศรัทธาวัดเทพินทรารามปะโมเรียนเชิญศรัทธาวัดป่าแดดได้เข้ามาทางในครับได้เข้ามาทางในเลยเพื่อที่จะได้รับปอนตอนนี้ก็หัววัดก็ทยอยมาเรื่อยๆหัววัดที่กำลังเข้ามานั้นเป็นสมณศรัทธามูลศรัทธาวัดแม่ร่องน้อยครูบาบุญต้อมติขะปรกโมท่านเจ้าวาดวัดแม่ห้องน้อยเป็นมีม้ามีลูกแก้วมีกองเป็นประจำอันนี้ก็ได้เข้ามาละอันเทวสิกโยมเจ้าทุกตนทุกองค์มูลศรัทธาอุปาสกาอุปาสิกาทั้งหลายได้พากันสนองคงควายตกแต่งเจ้าหน้าที่จราจรน้อมนำมาชลบอพปลในงานปล่อยหลวงฉลองท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้หัววัดทยอยเข้ามาละแม่เจโตปนิธานแม้นว่าตอนนี้ก็ต้อนรับของท่านเจ้ามีโดยประการตามหัววัดสมณศรัทธาวัดแม่ร่องน้อยอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครูบาบุญต้อมท่านพระครูวินัยธรสิทธิเดชติขะปรกโมท่านเจ้าวาดวัดแม่ร่องน้อยได้นำศรัทธามาห่วมและได้นำของลูกแก้วเข้ามาห่วมเป็นบุญเป็นกุศลอนุโมทนาขอบคุณกับทางท่านพระคุณเจ้าศรัทธาวัดแม่ร่องน้อยทุกท่านทุกคน
ศรัทธาแม่ห้องน้อยขยับขึ้นดังบนเลยได้ไหมเด้อขยับขึ้นบนดังบนเลยศรัทธามูลศรัทธาวัดป่าเปานอกเด้ออันนี้มนต์นับพรขอบคุณวัดป่าแดดเนอร์สถาวัดป่าแดดวัดแม่ลอมน้อยวัดศรีดอนตันและวัดม่วงพี่น้องให้น้อมนำมายังจตุปัจจัยในบรรดุทานทั้งหลายมาถวายเป็นทานในการทำบุญไหว้หลวงของวัดสันกะยอมวัดสันนิแต่ดีลีกำมักกำพาธนามีด้วยประการสันใดสันใดสมิจจตุจุงปานุดมสงสารพุทธิจุยังจุประการนั้นจุจะมีใจยตุภวังใจยังสมณะศรัทธาวัดป่าพร้าวนอกคุ้มคำตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาได้มาร่วมทำบุญงานปล่อยหลวงวัดสันกะยอมในวันนี้มาพร้อมกันแล้วต่อไปนี้ครับปอนเนอร์นิมนต์ว่าวัดเมืองง่าเด้อขึ้นมาบนครับผมปุลาปาลิ วัดเมืองง่าอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับไพศาลตินังเปตานัง เรียนเชิญศรัทธา อิทิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาเอวังโหตุสัมปติจามิดีและอัจฉในวันนี้ก็เป็นวันดีดิถีวิเศษเหตุว่าหมายมีท่านสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาวัดป่าพร้าวนอกคุ้มคำตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ทั้งภายในและภายนอกภายในหมายมีท่านอธิการสมภารเจ้าอาวาสเป็นเก้าเป็นประธานพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรทุตนจุองค์ภายนอกหมายมีมูลศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกาวัดป่าเปล่านอกทุกหลังคาเรือนก็ได้สลงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยและวัตถุไตรยทานมาถะปันนาตั้งไว้กลางกองสองหน้าเพื่อว่าจะมาถวายเป็นการร่วมกระทำบุญเนื่องในงานปล่อยหลวงฉลองสมโภชเสนาสนะศาลาปฏิบัติธรรมแห่งวัดสันกะยอมที่นี่ว่าสันนันแต่ดิลีปัจนี้ก็ได้เป็นตัวแทนทับเอาไว้แล้วเพื่อแล้วแลสมดังกำปักกำพาธนาแม่นกำปักกำพาธนาแห่งการสมณะศรัทธาและมูลศรัทธามีด้วยประการสันใดดังอันพอดีสมิทจันตุจุงเพื่อปันรมสมทิฏฐิไปจุเยื่องจุประการอันจุงจักปีเพียงแต่ดีลีกุศลปุญญราศีอันทินาดีลำจิงตันสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาได้เคาะกิ่งเป็นตาลจุงเป็นพลสารกำจูอุดหนุนไปในภายภาคหน้าตลอดจนเป็นพลวะปัจจัยไต่เต้าเข้าฟ้ามหานิพพานในอนาคตการข้างหน้าอย่าได้กาดได้กายอยากกาดแก้วจุงจักมีเพียงแต่ดิลีมหุตกาละปัจจุบันนะในวันนี้ยามเป็นต้นไปหน้าก็ขอมูลศรัทธาท่านทั้งหลายได้รับพระอานิสงส์แห่งการกระทำความเป็นบุญนี้ได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นยืนยาวไปและได้อยู่กันจูวละศาสนาไปใจจุงจักปีจังแต่ดิลีติดต่อคณะกรรมการได้นะครับวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายวัดเมืองศาสตร์หลวงอนุโมทนาได้นำจักรฟ้อนมาฟ้อนพุทธปัจจายโนจัตตาโลธรรมา
วัตตัน อาจจะ ติ ไม่ อายุวันโนสุขังปะลังสถาปะเปานอกขึ้นไปแอวตรงบนเนอะชั้น 2ไปพระปฏิมากรเดี๋ยวซ้ายตรงนี้เลย พุทโธมังคลา เดี๋ยวซ้ายแล้วก็ซ้ายเข้าไปประตูน้อยขึ้นไปดังบนเนอะกินข้าวน้ำข้าวแรงด้วยกันเนอะเจิญไปดังในวิหารหลังข้างหลังวิหารหรือว่าจะที่เต็นท์ก็ได้เนอะเจิญเลยเป็นข้าวมีปามนจะเลเอวังหุนตุสัมปติสามิติเลอาจารย์ในวันนี้ถ้าเป็นวันดีทีอันวิเศษเหตุอันไม่มีสมณะสัทธามูลสัทธาตั้งกองไปตั้งไปในไม่มีอธิการสมภารท่านเจ้าอาวาสวัดภูคาใจพร้อมโดยอันเตวสิกโยมทุกตนทุกองค์มูลสัทธาทุกคู่ทุกคนได้ปาการสนองคงควายตกแต่งไปพร้อมน้อมนำมายังใจยวัตถุตานทั้งหลายมวลพรุ่งนี้ได้มาร่วมทำบุญในงานฉลองเสนาสนะของวัดสันกยอมหน้าที่นี้ดังอ่านก็ดีเจโตปานิธานแม้นว่ากรรมกรรมปาธนาของท่านเจ้ามีโดยปาการสันใดสมิจันตุจุงปานุดมสมดังกรรมกรรมปาธนาจุญญตุปาการนั้นจุงจักมีใจยตุภวังใจยมังกลังใจยมหาราพังใจยมหาสุขังใจยโสธิภวันตุเตสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลกน้อมระบายการต้อนรับหมอวัด เมืองตาดหลวงเข้ามาทางในเนอะเข้ามาทางในจังฟ้อนงามเข้ามาทางในศรัทธาจะกินข้าวมีเดินไปทางเต็นท์ทางเพเนอร์คณะกรรมการช่วยจัดเข้าไปรับพรที่หลวงพ่อที่ได้เป็นเจ้าปอนเนอร์ที่ไหนว่างก็เชิญบนเข้าไปคณะศรัทธาวัดสิริ ท่าน โพ ส ธาม ณ ราม ศรัทธา คนยังเลิง มูลศรัทธาวัด อำเภอ เมือง สา ตาร ดหล ปี วง จังหวัดเชียงใหม่พร้อม ตำบลหนองหอยอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ รับปอนเนอร์ ไปมาร่วมทำบุญ วานิวะอาบุลา ปล่อยหล บาว ง ลิ ที่วัดสัก ติ ยอ สาม การัง วัน เอ นี้ วะเมวะอิโต มาพร้อม ทิ กัน นัง แล้ว เป ต่อ ต ไป นัง นี้ อุ ครับ ป ก่อน กัป เด้ ปติ อ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ยะ นิพ ถา พะเมวะสมิจตุสัพเพ วันติวหาปุลาปาลิปุเรนติสาคังเกวะเมวะอิโตตินังเปตานังปุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังอิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะตโสยะถามณิโจติปโสยะถา สมปานวัดสรี เอวังโหตุสัมปติจามิติและอัจฉในวันนี้ก็เป็นวันดีที่ดีอันพิเศษติดตามไปดีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธา
วัดเมืองตาดหลวงตำบลหนองหอยอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ทั้งภายในและภายนอกภายในหมายมีท่านอธิการสมภารเจ้าอาวาสเป็นเจ้าเป็นประธานพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรทุตนทุองค์ภายนอกภายมีมูลศรัทธาปาสิกาผู้ปาสิกาแห่งวัดเมืองตาดหลวงทั้งหลายก็ได้ตลงคงไฟตกแต่งแต่งพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยแต่วัดไตรกตามาถปัญญาถวายเป็นทานก่อนกระทำบุญเรื่องในวาระโอกาสงานทำบุญปล่อยหลวงฉลองสมโภชเสนาสนะศาลาปฏิบัติธรรมแห่งวัดสันกยอมที่นี้ว่าสันอันแท้ดิลีปัจนี้ก็ได้เป็นตัวแทนรับเอาไว้แล้วเพื่อแล้วแลสมดังกรรมมักกรรมอาตนากุศลผลบุญตานนินาดีทำยิ่งตันสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายได้ขอจริงเป็นตานจงเป็นพลสารกำจูอุดหนุนไปในภายภาคหน้าตลอดจนเป็นพลวะปัจจัยไต่เต้าเข้าสู่เมืองฟ้ามหานิพพานในอนาคตการข้างหน้าอย่าได้กาดได้กายอย่ากาดแก้วจุงจักปีมหุตกาละปัจจุบันในวันนี้ยามนี้เป็นต้นไปหน้าก็ขอท่านสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาวัดเมืองตาดหลวงจุงใจรับพระอานิสงส์แห่งการกระทำความเป็นบุญนี้ได้อยู่มีสุขอายุมั่นยืนยาวไปและได้อยู่กำจูพระศาสนาไปใจนั้นจุงจักปีสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีติคายุโกภวะอัปวาตนาสีติสานิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะตาขออนุโมทนากับนายสมพงษ์นางศิวันตุนแก้วได้เอาข้าวมีมาเลี้ยงโรงทานนะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกุศลโดยคณะสภาไปจีนข้าวมีเนอะด้านนั่งขวามือนะดังไตขวามือของคณะสภาญาติโยมนะจะกินข้าวมีโรงทานได้เนอะหรือว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะดังด้านในวัดนะเป็นก๋วยเตี๋ยวมีโรงทานอยู่นะและก็ขอคณะสภาไปจะทานเข้าปลาก็เชิญได้เนอะขอบคุณวัดแสนเมืองมาเมืองเชียงใหม่ขอบคุณวัดเมืองสัตว์หลวงเนอะขึ้นโชว์จังฟ้อนเมืองสัตว์หลวงขึ้นโชว์บนเวทีเนอะเดี๋ยวทางคณะกรรมการจะได้จัดลำดับขึ้นโชว์ทางว่างๆนี่ก็ไปรับประทานอาหารช่วงแรงในวัดก็มีนะครับเนอะเป็นก๋วยเตี๋ยวทางนี้ก็ทางที่ใต้นี่ก็มีเนอะ
جهرا
ทั้ง3ประการเนื่องในโอกาสการทำบุญฉลองสมโภชปล่อยหลวงเสนาสนะถาวรวัตถุศาลาปฏิบัติธรรมแห่งวัดสันกยอมที่นี่ด้วยใจเจยบานก่อเศร้าบัดนี้ก็ได้มีธรรมะเมตตาปล่อยหน้าปฏิกหะครับเอาแล้วเล่าเพื่อแก้วแลสมดังกรรมักกรรมภาธนาแม่นกรรมักกรรมภาธนามีด้วยประการตันใดดังอันก็ดีสมิทกันตุจุงคือปันอุดมสมฤทธิ์ไปจุเนื่องทุกประการนั่นจุงจักดีจังแต่ดิลีไวสาหลวงพ่อพระครูมงคลศิริวงศ์มงคลศิลวงศ์เจ้าวาดวัด จุงได้อยู่ดีสารคามรังสรรค์เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดได้เมตตากับทางวัดสังขยอมในโอกาสนี้ได้ทุกตนถวายทานนะครับเนอ ขอให้มีใจไปก็ขอให้มีโชคมีลาภปากแป้ข้าเสบสัตลูหมู่มารตั้งมวลได้อยู่กำจูวละศาสนาไปใจจุงจักมีสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโตโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะตาสัมพุทโธสัมพุทโธทีปทุตตโมทุกขมังคละมาคมะสัพพสุขาปมุญเจเลธัมโมมังคละสัมพุทโธคัมภีโลตุตโสอนุธรรมมังคละมาคมะสัพพพยาปมุญเจเลสังโฆมังคละสัมพุทโธทักกินายโยอนุตตโลสังฆมังคละมาคมะสัพพโลกาปมุญเจเลเอวังหุนตุสัมปติสามิติแลอาจในวันนี้หากเป็นวันดีที่เทียนวิเศษเหตุนั้นหมายมีสมณะสถามูลสถาทั้งสองไปตั้งไปในหมายมีที่การสมภารท่านเจ้าอาวาสวัดช้างรองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนพร้อมโดยอันเตยบสิกโยมเจ้าทุกตนทุกองค์มูลสถาทุกคู่ทุกคนได้ปากันสนงโคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยได้มาร่วมดำบุญในงานฉลองเสนาสนะของวัดสันกยอมนาทีนี้ดังอันก็ดีเจโตปานิธานแม้นว่ากรรมกรรมภาธนาของท่านเจ้ามีโดยประการสันใดสมิจันตุจุงปันอุดมสมดังกรรมกรรมภาธนาจุญญจุประการนั้นจุงจักมีใจยตุภวังใจยมังคลังใจยมหาราพังใจยมหาสุขังใจยโสติปวันตุเตสัพพิติโยวิวัตตันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวตวันตรายโยสุกิติกายุโกภาวะอภิวาทานาสีลิสานิจังมุทธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
ธัมโมมังคลาสัมพุทโธคามิโลตุตโตอนุธรรมมังคารามาคมาสภาพยาปมุจเจเรสังโฆมังคลาสัมพุทโธทักขินโยนุตโลสังฆมังคารามาคมาสภาโลกาปมุจเจเรเอวังมุตุดีแลอาจจะในวันนี้หากเป็นวันดีดีทีการวิเศษเหตุนั้นมามีสมณะสถามูลสถาตั้งสองฝ่ายตั้งภายในมามีท่านอธิการสมปันเจ้าอาวาสวัดเมืองพระตำบลเมืองเลนพร้อมโดยมูลสถาทุกผู้ทุกคนได้ปาการสนงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมาอย่างจตุปัจจัยได้มาร่วมทำบุญในงานคอยหลวงฉลองเสนาสนะของวัดสังฆยอมนาทีนี้ดังอันก็ดีแม้ว่ากรรมกรรมพาธนามีโดยประการจันใดถ้ามีจันตุจุงปันอุดมสมดังกรรมกรรมพาธนาจุเนียงตุปาการนั้นจุงจักมีสัพพิติโยวิวัตทันตุสัพพะโลกโกวินาสันตุมาเตภวัตตวนตาลายโยสุกิติกายุโกภาวะอภิวาทานาสีลิสานิจังบุตตาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังน้อมถวายการต้อนรับทางท่านพระคุณเจ้าที่ได้เดินทางก็มาสู่ศาลานิมนต์เข้าฮับปอนนะครับเนออันนี้วัดโพทองเจริญเนาะตำบลสันทรายเนาะตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ด
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเวตานังอุปกัปปติอิตังปะจิตังอิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรตุสัพพะปะยันตุสัพพะปุเรตังมันโตอิตัสสะเยนะกัมมะกัปปะตะนะจิโตปะนิยายัมสัมมาสัมพุทธัสสะองค์พระเจ้าหลายวันโมหะเจริญเอาไปจานเลยจานพร้อมถวายการต้อนรับพระคุณเจ้าวัดพระเจดีย์เนอะวัดพระเจดีย์เข้ามาทางในเข้ามาทางในเข้ามาทางในยะถาวาริวหาปุตาปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาดีและอัจฉในวันนี้ก็เป็นวันดีที่ถีอันพิเศษเหตุว่าหมายมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาที่ปักสงฆ์วัดพระเจดีย์ตำบลสันพเนตรอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้สลงลงฝ่ายตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยและวัตถุไตรยทานมาร่วมกระทำบุญถวายทานเนื่องในโอกาสงานทำบุญฉลองสมโภชปล่อยหลวงวัดสันพยอมในทีขาการละวันนี้ยามนี้ว่าสันติแต่ดีหลีปัจจุก็ได้ธรรมะเมตตาเป็นตัวแทนทับเอาไว้แล้วเพื่อให้แล้วและสมดังกรรมมักกรรมภาตนาแม่นกรรมมักกรรมภาตนามีด้วยประการสันใดดังอันพอดีก็ขอจุงผสมดังกรรมมักกรรมภาตนาไปจุเนื่องทุกประการท่านจุงจักมีเที่ยงแต่ดิลีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายิโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลา
น้อมถวายการต้อนรับท่านพระคุณเจ้าที่ได้เข้ามาสู่บริเวณกวางแก้วอารามแห่งวัดสันกยอมนิมนต์ได้เข้ารับปอนกับเจ้าปอนที่ได้นั่งนักในโอกาสนี้ก็นิมนต์นะครับศรัทธาก็เจิญเนอะเจิญเข้ามาทางใน
อบคุณอนุโมทนากับคณะสถาวัดป่าตันอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ไหว้สาท่านเจ้าวาดวัดบ้านต้อเนอะได้มาร่วมทำบุญในโอกาสนี้อาคารปฏิบัติธรรมอาสโพวันนี้ฮับปอนเนอร์ยะถาวะลิวะหาปุลาปะลิปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังทิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาดีและอาจจะในวันนี้เป็นวันดีทิถีอันวิเศษเหตุนั้นหมายนี้ สมณะศรัทธาและมหามูลศรัทธาใหญ่น้อยตั้งไปในและไปนอกตายในหมายมีตันติการสมปานวัดศรีประดูพร้อมด้วยคณะศรัทธาอุปาสกอุปาสิกาได้สนงคงควายยังบุภาลาจาดวงดอกข้อตอกดอกไม้ลำเทียนพร้อมด้วยจตุปัจจัยมัทธนาถวายเป็นตานในกาละเฉลิมฉลองอาคารปฏิบัติธรรมอาสาโพปอยหลวงวัดสันขยอมปีนี้วันนี้ยามนี้แม้ว่าเจโตปริธานของเจ้าสมณะศรัทธาและมหามูลศรัทธาใหญ่น้อยวัดศรีประดู่มีด้วยประการฉันใดอันก็ดี
จะมีจันตุของปันสมฤทธิจุหยังจุปการบัดนี้ตนตัวให้เราก็มีทำให้แต่ปฏิกาหะเป็นตัวแทนรับเอาแล้วเจโตปริธานของเจ้าสมณะสัทธามหาวิริยะด้วยประการทันใดก็ขอสมมโนไม่ใส่อ้างจุหยังจุปการสัพพิติโยสิวัชชันตุสัพพะโลกวินัสสันตุมาเตภวะตวันตรโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตนะสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังปะลัง
การเจ้าต่างๆตั้งใจรับพรเด้อพุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธทิปตุตโมพุทธมังคระมาคมาสภาทุขาปามุญเจเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธคัมปิโลตุตโสอนุธรรมมังคระมาคมาสภะยาปามุญเจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธทักขินโยอนุตตโลสังฆมังคระมาคมาสภะโลกาปามุญเจเลเอวังมุนตุสัมปติสามิดีแลอาจารย์ในวันนี้หากเป็นวันดีทีอันวิเศษเหตุนั้นหมายมีสมณะศรัทธามูลศรัทธาต่างสองฝ่ายต่างไปในหมายมีที่การสมภารท่านเจ้าอาวาสวัดจังกำเจ้าวังสารพร้อมโดยอันเตวสิกโยมเจ้าทุกตนทุกองค์มูลศรัทธาอุปาสกาอุปาสิกาต่างหลายได้ปากันสนุกโคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยตยทานได้มาร่วมดำบุญในงานปล่อยหลวงฉลองถาวรและวัตถุของวัดสันกยอมหน้าที่นี้ดังอ่านก็ดีกรรมกรรมปาธนาของท่านเจ้ามีโดยประการสันใดสมิจันตุจงพานุดมสมดังกรรมกรรมปาธนาจุญญจุปาการนั้นจงจักมีจยตุภวังจยมังคลังจยมหาราพังจยมหาสุขังจยโสติภวันตุเตสพีติโยวิวัตจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภาวะอภิวาทานาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพุทโธมังคละสัมพุทโธสัมพุทโธเทวาพุทธโมพุทธมังคละมังคัมมาสัพพะโลกาสัพพะปัญญาสัพพะโลกาปะมุญเจเลเอวังโกตุเทระอัจฉริวันนี้ไม่มีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาวัดปานานโดยสังเกตก็ได้ตกแต่งไปพร้อมน้อมนำมาอย่างจะถูกมาจัดใจตาทั้งหลายมาถวายเป็นตาในการทำบุญประหลวงวัดสังกัญญาวัดสันนิได้ศรัทธาวัดบวกกล้างขึ้นมาเข้ามาทางในเนอะเข้ามาทางในจุปาโดดมสงสารพุทธิจุยังจุปการนั้นครบระบอศรัทธากับบวกกล้างครบระบออายุวโนสุขัมปะตอนนี้สมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดสันศรีเข้ามาแล้วนะอิจิตังปฏิเจ้าหน้าที่เขาจัดปเมวะสมิจจ พระคุณเจ้าเพื่อเข้าไปตุสังกปาจันโทวันหับปอนที่ว่างๆเลิกเข้าไปเลยนะครับตโสยถาเอวังหมดยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติไปมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาวัดบวกข้างตำบลบวกข้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ทั้งภายในและภายนอกก็ได้สโลงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมตำปะยังวัตถุภูผาราชาดวงดอกไม้ตำเตียนบางเปลี่ยนไปท่าเป็นก่อนหน้านำตาลของเปิดปัจจัยแต่วัตถุไตรยดานมาถะปัญนาตั้งไว้กลางกองของหน้าจะพาถวายเป็นทานแก่พระเถรไลรัตนพานแก้วพระแก้วเจ้าทั้งสามประการเนื่องในโอกาสการทำบุญปล่อยหลวงฉลองสมโภชเสนาสนะศาลาปฏิบัติธรรมแห่งวัดสันกยอมวัดสันอันแต่ดีปัจจุบันก็ได้เป็นตัวแทนรับเอาไว้แล้วเพื่อให้แล้วในสมดังกรรมกรรมแม่กรรมกรรมปาธนาแห่งตั้งสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดบวกกลางที่ไว้ประการสันใดดังปดีสมิจจันตุจุงเพื่อปันอุดมสมทิฏฐิไปจุเยื่อมจุประการและจุงจักรีเจ้าแต่ดีมหุตการละปัจปันในวันนี้ยามนี้เป็นต้นไปหน้าก็ขอสมณศรัทธาและมูลศรัทธาท่านทั้งหลายจุงใจนับพระอานิสงส์แห่งการกระทำความเป็นบุญนี้ให้ได้อยู่มีสุขอายุมั่นยืนยาวไปได้อยู่คำจูรักษาศาสนา
ไปใจจงจักตีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโตโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิตนิจังพุทธาปจายิโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะตายะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาเอวังหูตุดีและอาจจะในวันนี้เป็นวันดีที่วิเศษเหตุนั้นหมายนี้สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาตั้งไปในและไปนอกตั้งไปในหมายนี้วัดหนองปัจจับตัวทุเจ้าหลวงพร้อมด้วยมูลศรัทธาสันติบาลตั้งเข้าได้สนองคงปัญญบุคาราชาที่ต้องดอกไม้ลำเทียนมาทัศนาถวายเป็นตันในกาลเจริญฉลองปล่อยหลวงอาคารอาชาโพปฏิบัติธรรมนิยามนิเจโตปริธานเจ้ามุลศรัทธาที่ด้วยประการฉันใดนะอันก็ดีชักนิชันโตของปันโชพีจุยังจุปการตั้งปหูตากาลมณีจมประกอบไปด้วยอายุปียุเดือนยุวันสุญญาไปใจชมความมุ่งมั่นปรารถนาของเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาจงจะมีตั้งแต่ดีๆสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะภิวาตนาสีริสานิจังป
พุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง ขอบคุณกับคณะสถาบันหนองตาจับ เพื่อมีสุขภาพ อำเภอสันทราย ใจยตุภวังใจยมังคลังใจยสุธีภวันตุเตอายุวันโนสุขังปะลัง อนุโมทนาขอบคุณกับสมณศัทธามุราสถาวัดสันสลีโดยการนำของหลวงพ่อวินัยสารโสภิตเจ้าหน้าตำบลสันทรายน้อยสันบรเนตรเจ้าวาดวัดสันศรีท่านพระครูโอพระครูสังฆรักษ์จิรพงศ์จิตาสังวโรเชิญพี่น้องสันศรีกินข้าวมีตังในนี่เนอะกินข้าวแล้วก็เดลฟอนโจนะพี่ไตเนอร์อนุโมทนาไส้กันไปไส้กันมาเนาะวันนั้นก็ทางสักยอมก็ไปตอนนี้สันสีก็เข้ามาอนุโมทนาขอบคุณนิมนต์หัววัดที่กำลังเข้ามาเนอะเข้าไปทางทิศใต้นะครับเนอะประตูทางใต้นิมนต์เข้าไปเลยนะครับไหว้สาหลวงพ่อวัดป่าฝางหลวงพ่อพระครูพิทักษ์อรัญญวัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดเจ้าวาดวัดป่าฝางตำบลสังงาบ้านอำเภอดอยสะเก็ดนะครับไหว้สานิมนต์หลวงพ่อได้เข้าสู่ศาลาเพื่อที่จะได้ปันปอนปันโจกปันใจนะครับเนอะไหว้สาหลวงพ่อนะครับ
พุทโธมังกละสัมพุทโธสัมพุทโธติปาพุทธโมพุทธมังกละมากัมมาสัพพะทุกขาสัพพะปัญญาสัพพะโลกาปามุญจเลเอวังหนตุดีและอาจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันนี้ที่พิเศษเหตุนั้นหมายมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดป่าฝางโดยสังเกตได้น้อมนำมายังจตุปัจจัยไตรวัตถุทานทั้งหลายมาถวายเป็นทานในการทำบุญประหลวงของวัดสันกยอมว่าสันนิได้ดีๆกรรมกรรมหาธนาไปด้วยประการสันใดสมิจตุจุงปนุดมสมสารบุตรจูยักจูประการนั้นจูจะมีใจยตุพระวังใจยักมังกลักใจญะโสถีภวันตุเตอายุวโนสุขังปะลาโอ้ใจยักโมสัมโภคณะสัทธาวัดตาตุ้มฮับปอนเนอยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามานิโจติระโสยถาดีและอาจจะในวันนี้เป็นวันดีทิฏฐิวิเศษเหตุนั้นหมายนี้สมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดตาตุ่มตั้งไปในและไปนอกไปในหมายมีต้นที่การสมปานวัดตาตุ่มเป็นเก้าพร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมจูผู้จูคนอุปาสกะอุปาสิกาได้สนงคงควายยังบุพาราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้เรียมเตียนมาทะธนาถวายเป็นทานในกาละเฉลิมฉลองอาคารปฏิบัติธรรมอาสโพวัดสันกยอมปีนี้วันนี้ยามนี้เจโตปริธานของเจ้าสมณศรัทธามหามูลศรัทธาใหญ่น้อยนี่ด้วยประการชันใดนั้นก็ดีชะนิชันโตของปันสุปสีจุญยังจุปการสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวะสันตรโยสุขีสีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังบุตตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวรันติอายุวันโนสุขังปะลังอนุธรรมมังคารมาคมาสัพพะยาปามุนเจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธทักขินายโยอนุตโลสังฆมังคารมาคมาสัพพะโลกาปามุนเจเลเอวังอุตุสัมปติสามิดีและอาจารย์ในวันนี้หากเป็นวันดีทีอันมีเศษเหตุนั้นมามีสมณศรัทธามูลศรัทธาตั้งสองฝ่ายตั้งไปในมามีที่การสมภารท่านเจ้าวาดวัดโพธิมงคลกาลโปพร้อมโดยอันเทวสิกโยมเจ้าทุกตนทุกองค์อุปาสกาอุปาสิกาทั้งหลายได้สนองคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยได้มาร่วมนำบุญในงานปล่อยหลวงฉลองถาวรและวัตถุของวัดสันกยอมณที่นี้ดังอันพอดีเจโตปานิธานแม้นว่ากรรมกรรมภาธนาของท่านเจ้ามีโดยประการสันใดจะมีจันตุจุงปันอุดมสมดังกรรมกรรมภาธนาจุงอย่างจุปาการนั้นจุงจักมีจยตุปวังจยมังคลังจยมหาราพังจยมหาทุพังจยโสติภวันตุเตสัพพิติโยวิวัตตันตุสัพพะโลกโกวินาศตุมาเตภวัตวันตารายโยสุกิติคายุโกภาวะอภิวาทานาสีลิสานิจจังมุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังปะลังเชิญศรัทธาวัดโป่งน้อยตำบลเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่อัปปอเตอร์จัตถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติทิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยะถามณิโชติราโสยะถาดีระอาจารย์เอก็หาเป็นวันดีเป็นวันจันวิเศษเห็นเจ้าบุราศรัทธาสมณะศรัทธาตั้งไปใจ
จะไปนอกไปในมีท่านเจ้าอาวาสวัดตงน้อยตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นเต้าเป็นประธานพร้อมด้วยเตวิสิทธิ์โยมเจ้าตุตนจุผลไปนอกไม่มีเจ้าปราศตามาห่วมกินห่วมทานงานปล่อยหลวงวัดสันไพยอมการตานสาราปฏิบัติธรรมอภสโรเพื่อจะน้อมนำถวายเป็นทานก็ขอสมดังคำพระทนายเจ้าปราศพาจุเนี่ยขอบคุณนั้นจุงจะมีเตียง สมณศักดิ์และบุรษฎาวัดตะตุ่มเลิศ สัพพะโรโก โดยการนำของรองพระครูพระวาสารพุทธ โยสุขีติคา ได้นำสถาญาติโยมในโอกาสนี้เป็นจังฟ้องนะ ญาตาโรธรรมาวัฏ เรียน ติ เชิญได้ อายุวันโนสุขัง รับประทานอาหารเป็นมีนะในโอกาสนี้ก็เจริญบอนได้เนอะไปเอาทางใดวัดก็มีโรงทานอยู่น้อมถวายการต้อนรับหัววัดที่กำลังเข้ามานี้นะครับได้มาร่วมทำบุญกินทานในโอกาสนี้ขอไว้สาธุพระคุณเจ้าเนอะได้มาร่วมทำบุญพุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธทิปัตุตโมพุทธมังคาระมาคมาสัพพทุกขปามุญเจเลธโมมังคลาสัมพุทโธคัมภีโลกทุทโสอนุธรรมมังคาระมาคมาสัพพยาปามุญเจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธทักกินโยอนุตตโลสังฆมังคลามาคมาสัพพโลกาปามุญเจเลเอวังโหตุสัมปติสามิติแลอาจจะในวันนี้หากเป็นวันดีอันพิเศษเหตุนั้นไม่มีสมณะสัทธามูลสัทธาทั้งสองฝ่ายตั้งไปในไม่มีที่การสมปานท่านเจ้าวาดวัดไปเหี่ยวตำบลสันกำแพงพร้อมโดยอันเตวสิกโยมเจ้าทุกตนทุกองค์มูลสัทธาทุกผู้ทุกคนได้ปาการสนองคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยได้มาร่วมทำบุญในงานฉลองเสนาสนะของวัดสังขยามณที่นี้ดังอันพอดีก็มักคำปรารถนาของท่านเจ้ามีโดยประการสันใดจะมีจันตุจุงปันอุดมโสมดังกรรมกรรมพาธนาจุญยังจุปการนั้นจุงจักมีจยตุภวังจยมังคลังจยมหาราพังจยมหาทุขังจยโสติภวันตุเตสปิติโยวิวัตชันตุสัพพโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุกิติขายุโกภวะอภิวาทานาสิริสานิจังมุทาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังเดินคณะสถาวัดป่าธาตุเดินคณะสถาวัดพระธาตุดอยสะเก็ด
ดอยสะเก็ดพระเจ้าแต่นั้นพร้อมด้วยทางพระธาตุตำบลสันปุเลยอำเภอดอยสะเก็ดเชิญฮับปอเนอร์ยัตถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิเทปุเรนโตสังกปาจันโทปนาระโสยธามณิโชติระโสยธาดีระอาจารย์ในวันนี้ก็หาเป็นวันดีเป็นวันดีทีอันวิเศษเหตุนั้นไม่มีเจ้ามุราศรัทธาสมณะศรัทธาตั้งไปในและไปนอกไปในไม่มีท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าคุณวัดพระธาตุดอยสะเก็ดเป็นเก้าเป็นประธานบ่เต้าแต่นั้นท่านเจ้าอาวาสวัดเจติยานุสรณ์วัดยางพระธาตุตำบลสันปุเลยอำเภอดอยสะเก็ดก็เป็นเก้าเป็นประธานพร้อมด้วยเตเวสีโยมเจ้าจุตนจุองค์หนไปนอกไม่มีเจ้ามุราศรัทธาได้มาถปนาถวายเป็นทานร่วมกินร่วมทานงานปล่อยหลวงวัดสันขยอมที่นี่เป็นเก้าเป็นประธานในการถวายทานสาราปฏิบัติธรรมก็ขอให้สมดั่งกัมมากัมพาธนาแห่งเจ้ามุราศรัทธาจุเหยี่ยงจุมการจะปีติโยวิวัชชันโตสัพโกวินาสันตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานาสีริสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอทันติอายุวันโนสุขังพระรังต่อไปเชิญตั้งใจรับพรเนอยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังบาริตังตุมหังกิปะเมวัสมิสัตตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะราโสยถามานิโชติลาโสยถาดีและอาจจะในวันนี้หากเป็นวันดีดีอันวิเศษเหตุนั้นได้มีคุณโยมพร้อมโดยคณะทุกคนได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยได้มาร่วมทำบุญในงานฉลองเสนาสนะของวัดสันขยอมนาทีนี้ดังอันก็ดีได้ถวายทานตั้งหลายมวลปุงนี้แล้วปากันพ้นจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บมีแต่ความสุขกายสุขใจวุฒิจำเริญเมื่อปากันประกอบไปด้วยอายุวัตโกฐานะวัตโกสิริวัตโกยัสสาวัตโกภาระวัตโกวันนาวัตโกคณะสถาวัดตาข้ามเนอร์คนในเนี้ยอำเภอเมืองเชียงใหม่ปทาทุกขโลคาพยาเวลาโสกาสันโดตุปัตตวาอาเนกาขอบคุณ คณะสถาวัดตาข้ามฮับปอเนอร์ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันโตสัพเพโนเรโตดังกปาจันโทปนาระโสยถามณิโชติระโสยถาดีระอาจารย์ในวันนี้ก็หาเป็นวันดีเป็นวันดีทีอันวิเศษเหตุนั้นไม่มีสถาวัดตาข้ามตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นเก้าเป็นประธานพร้อมด้วยเตวสิโยมเจ้าจุตนเจ้าโอนหนไปหน่อยไม่มีเจ้ามุราศดาได้มาประทับปนาถวายทานงานปล่อยหลวงร่วมกินร่วมทานงานวัดสันขยอมในการทานสราปฏิบัติธรรมอาภาสโพก็ของสมดังธรรมะพัฒนาเจ้ามุราศธาจุเยี่ยงจุมาการนั้นจุงจักมีไสญาสิทธิธนังราพังสุดที่ไปขยังสุขังพรังสิริอายุจวโนชาโพขังพุทธิจญาสวาสตาวาสาจะอายุจาชีวชิติภวันตุเตสปิติโยวิวัตชันโตสัพพะโรโกปินาสันโตมาเตภวะตนตรโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทานาสีริสานิจังวุธาปัจจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังวันนี้พี่สาว2,000 คันจิโกะนะจะได้เป็นกรรมการประกวดธิดาพวงพยอมเนอะคณะสถาห้ามเอาที่ไหนวัด
ตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุนังเอปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาวีระอาจารย์วันเมเปมันดีดิติวิเศษเจตนายมีสมณะสถาและมูลสัพพะตังไปในและไปนอกตังไปในมีตังที่ตังตุบานวัดสังกังนาพร้อมด้วยคณะสัตยา เดินคณะสถาวัดประชาทิศติมใต้พร้อมด้วยคณะสถาวัดดกเมษาอำเภอตำบลแม่แรงอำเภอแม่ริมฮับปอนเนอร์ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปจิตังตุมังติปะเมวะสมิจจันโตสัพเพปุเรนตุสังกปปจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาธิระอาจเนวันนี้ก็หาเป็นวันดีเป็นวันดีที่อันพิเศษเหตุนั้นในมีเจ้าปุราสตาสมณะสทาตั้งไปในและไปนอกไปในไม่มีท่านเจ้าอาวาสวัดน้ำตกแม่สาตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมเมืองเชียงใหม่พระเจ้าแต่นั้นพร้อมด้วยท่านเจ้าอาวาสโปรดท่านนิมิต
ตำบลดินเหนืออำเภอแม่ริมก็เป็นเจ้าเป็นประธานพร้อมด้วยเตเวสินโยมเจ้าจุโต้จุองค์ผลไปนอกไม่มีเจ้ามูราสถาได้มาท่าปนาถวายห่วมกินห่วมการงานปล่อยหลวงวัดสันขยอมในการถวายทานสาราปฏิบัติธรรมอาภัสโรก็ของสมต่างธรรมะธรรมาธนาเห็นเจ้ามูราสถาจุเนียงชุมการนั้นจุงจะมีสปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโคมินาสตุมาเตภวะตนตรโยสุขีดีคายุโกภวะภิวาตานาสิริสานิจังพุทธาปัจจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโตสุขังภะรังจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาวังหุตุดีและอาจจะนวณีเตนะนิสิอ
อันวิเศษเหตุนั้นหมายมีมูลศรัทธาและสมณะศรัทธาใหญ่น้อยตั้งไปในและไปนอกไปในไม่มีสันติการสมปานวัดเมืองดังอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมสนองคงควายยังบุพหาราชาดวงดาวพระตอกกับหัวตะเคียนมาทัศนาถวายเป็นตาในกาละปอยหลวงเจริญฉลองอาการปฏิบัติธรรมอาสาโปพิวัตสันก็ยอมปีนี้วันนี้ยามนี้เจโตปริธานของเจ้าสมณะศรัทธาสาธุเจ้าหลวงเจ้าอาลามาที่เป็นที่วัดเมืองลังและคณะศรัทธาญาติโยมมีด้วยประการจะได้นำนี้จะมีจันทุของพระปาลามาสัมมาสัมพันธ์สติโยวิวัตธรรมโมเจนะสันตุมาเตภวะวันตารโยมังคารามาโภวะอาทิวาตนาสีลิสานิจังมุตตะ ขอบคุณคณะจ้างก่อน อายุวันโนสุขังปะลัง สัมปติสามิติและอาจารย์ในวันนี้ ถวายการต้อนรับคณะศรัทธาวัดเมืองเลนอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระศรีศิลปาจารย์ผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดเมืองเลนและเจ้าคณะตำบลเมืองเลนได้นำศรัทธาเข้ามาเอาเลิกเข้ามาฮับปอดดังในเนอร์ ยอมนาทีนี้ดังอันก็ดีเจโตปณิธานแม่นว่าคำมักคำอาณานาของการเจ้ามีโดยประการสันใดวันที่มหาปาปันสมเป็นปีสาขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะกโสยะถามณิโชติตโสยะถาเอวังโหตุสัมปติจามิทีและอัจฉในวันนี้ก็เป็นปันดีพิธีอันพิเศษเหตุว่าไม่มีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาวัดเมืองเป็นตำบลเมืองเป็นอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้สลงคงไฟตกแต่งพร้อมนำมายังตูปะบุพภาราชาดวงดอกไม้ตำเตียนวางเวียนไว้ท่าเป็นก่อนหน้านำตาลพร้อมด้วยจตุปัจจัยและวัตถุไตรยทานมาถาปันนาถวายเป็นทาน แก่พระศรีตะไลรัตนผ่านแก้วพระแก้วเจ้าทั้งสามประการด้วยใจเจยบานก่อเศร้าเนื่องในโอกาสนั้นเล่าเป็นงานฉลองสมโภชปอยหลวงเสนาสนะศาลาปฏิบัติธรรมแห่งวัดสันกยอมวสันนันแตติลิ ขออนุโมทนาขอบคุณกับคณะศรัทธาบุรศรัทธาวัดบ้านโป่งเรือโบราณเนอร์ได้นำจังฟอนมาเรียนเชิญกินข้าวแรงก่อนเนอร์แล้วก็เดียวฟอนโจโดยการนำของพระครูวิสุทธิศิลาโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลแม่แฝกเขตหนึ่งแล้วก็ได้นำโดยท่านพระสมุมานพอาภัสโลได้นำหัววัดหัววาได้มาร่วมทำบุญนิมนต์หลวงพ่อวัดข้างน้ำดอยสะเก็ดมงคลวนารามข้างน้ำได้เข้ามาฮับพรนะครับเนอร์ตุมาเตภวัตวันตรายเรียนเชิญศรัทธาญาติโยมอภิวาทนาสีลิสานิจังทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะตาขอบคุณสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดเมืองเลนเนอร์ได้กินข้าวแรงทางทิศใต้เต็นนี่หรือจะไปรับประทานในวัดก็ได้เนอร์ได้ทั้งในวัด
นิมนต์หัววัดศรีบุญยืนตำบลเมืองง่าอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเนอร์ได้เข้ามาด้านในไหว้สาท่านพระคุณเจ้าจากวัดศรีบุญยืนตำบลเมืองง่าอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเนอร์พุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธทิปตุตโมพุทธมังคลามาคมะสัพพะทุกขาปะมุญจเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธคัมภิโลตุตโสอนุงธรรมมังคลามาคมะสัพพะปยาปะมุญจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธทักขินายโยอนุตตโลสังฆมังคลามาคมะสัพพะโลกาปะมุญจเลเอวังหุตุสัมปติสามิติและอาจจะในวันนี้ถ้าเป็นวันดีที่อันวิเศษเหตุนั้นหมายมีคณะสัทธามูลสัทธาตั้งสองฝ่ายตั้งไปในหมายมีที่การสมภารท่านเจ้าอาวาสวัดศรีบุญยืนตำบลเมืองง่าอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยอันเตวสิกโยมเจ้าทุกตนทุกองค์มูลสัทธาทุกผู้ทุกคนได้ปาการสนองโคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยได้มาร่วมทำบุญในงานฉลองเสนาสนะของวัดสันขยอมนาทีนี้ดังอันก็ดีเจโตปณิธานแม้นว่ากรรมกรรมปาธนาของท่านเจ้ามีโดยประการสันใดจะมีจันตุจุงปันอุดมสมดังกรรมกรรมปาธนาจุญญตุปการนั้นจุงจักมีจยตุภวังจยมังคลังจยมหาราพังจยมหาสุขังจยโสติภวันตุเตสปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตปวัตวันตาลายโยสุขิติคายุโกภาวะอาภิวาทานาสีลิสานิจังมุทาปจายโนจตาโลธรรมานิมนต์วัดเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาเลยดวงดีตำบลสารพีอำเภอ เชิญจังปอนที่เข้ามากับวัดเชิญเข้ามาทางใบเนอร์บาลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปัฏฐิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามานิโจติละโสยถาดีและอาจจะในวันนี้เป็นวันนี้ทิฏฐิวิเศษเหตุนั้นหมายมีเจ้าสมณะศรัทธามหามูลศรัทธาใหญ่น้อยตั้งไปในและไปนอกไปในหมายมีตั้นติการสมปานสวัสดิ์เจ้าหลวงศรัทธาวัดหนองบันเทียงเข้ามาทางบนพร้อมด้วยสมณะศรัทธาเนอเข้ามาทางบนเข้ามาทางบนยังบุหาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้ลำเตียนมาทะธนาถวายปิตานเพื่อจักมาเฉลิมฉลองในศาลาบอยหลวงอาการปฏิบัติธรรมอาสโภวัดสันกยอมปีนี้วันนี้ยามนี้ของสมกรรมกรรมหานาของเจ้ามูลสัทธาและมหามูลสัทธาใหญ่น้อยทุกคนจึงจังมีสปีติโยที่วัดสันตุสัพพะโล ส ก มณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดหนองปันเทียงตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้สลงโคมไฟตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำไปยังธรรมาบัตันติอายุวันโนสุขังปังไปกลางกองตรงหน้าเพื่อว่าจักมาถวายเป็นทานแก่พระศรีตไลรัตนผ่านแป้วพระแก้วเจ้าทั้งสามประการด้วยใจเจริญบานก่อเศร้าเนื่องในโอกาสเศร้าตังบนก็เลยเนอะฉลองสมโภชปอยหลวงเสนาสนะศาลาปฏิบัติธรรมแห่งวัดสันขยอมป่าสันท่านและปัดให้ทีทำตาเป็นแทนทับเอาแล้วเพื่อให้แล้วและสมดังวัดยาปลายเนอะ
ปุญญา ถวายการต้อนรับและอนุโมทนาขอบคุณกับพระสารวัตรยาปาย เป็นพระสาร ได้มาร่วมทำบุญในโอกาส พุทธ นี้ ไปในภายภาคหน้าตลอด ขอบคุณกับวัดลองซักอำเภอสันทรายเนอะได้นำจังฟ้อนมา นิพพานใน ร่วมทำบุญในโอกาสวันนี้ ได้กาดได้กายอยากกาดแก้วจุงจักมีเตียงแต่ลิลีสัพพี นิมนต์วัดป่าเมืองเนอะใครเข้ามาในโอกาสนี้ ตุมาเตภวัต สมณศักดิ์และมูลสดาวัดป่าเมือง กายุโกภ ได้ วะภิวา ขบวนเข้ามาเนอะอนุโมทนาขอบคุณ จาจิโน กับกุศลและเจตนาของ ธรรมาวัต สมณ ติ ศักดิ์ อา และ ยุ สัพ วัน พะ โนสุขังปะลา มังคลาสัมพุทโธกัมมิโลตุตาโสอนุธรรมมังคารามังคมาสัพพปยาปมุญจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธนายโยอนุตตโลสังฆมังคารามาคมาสัพพโรคาปมุญจเลเอวังอุตุสัมปติสามิดีและอาจจะในวันนี้หากเป็นวันดีดีที่อันวิเศษเหตุนั้นไม่มีสมณะสดา นิมนต์พระคุณเจ้าว่าเขาแต่น้อย มาฮับปอนประเภทเลยลูกเข้ามาประเภทเลย พร้อมด้วยอันเทวาสิโยมเจ้าทุกตนทุกองค์มูลศรัทธาทุกผู้ทุกคนได้ประกันสนองคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยขยทานได้มาร่วมทำบุญในงานฉลองนามนวัตถุของวัดสัตยามนาทีนี้กังอันก็ดีเจโตปานินานแม่นว่ากรรมกรรมนานาของพระเจ้ามีโดยปังเทวาสังฆปะจันโรปันตุนาราโสยะตานานาโตติระโสยะตามณิโชติละโสยะถาเอวังโหตุอินะอันในวันนี้ก็เป็นวันดีที่ดีเด็ดที่ฟ้าไปมีสมณศักดิ์และมูลศรัทธาวัดเขาแต่นน้อยตำบลสันทรายหลวงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้สลงคงไฟตกแต่งแปลงพร้อมทำไปยังจตุปัจจัยและวัตถุไตรยทานมาถปันนาถวายเป็นการเพื่อร่วมทำบุญเนื่องในงานฉลองสมโภชปล่อยหลวงเสนาสนะศาลาปฏิบัติธรรมแห่งวัดสันกยอมประสันนันแต่ดิลีกุศลปุญญาราศีอันนีนาดีลำจิงได้ขอจริงเป็นการจงเป็นพระสารกำจูพุทธนุนไปในภายภาคหน้าตลอดจนเป็นพลวะปัจจัยไต่เต้าเข้าสู่เมืองฟ้ามหานิพพานในอนาคตการข้างหน้าอย่าได้ขาดเป็นกายอย่าขาดแก้วจุงจักมีเรื่องแต่ดีดีสัพพิติโยวิวัตจันโตสัพพะโลโกวินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปัจจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาวันนี้ยังนี้เจโตปริตานจำรุศธามีด้วยประการฉันใดฉันใดนอันกดีชามิฉันตุของปันสุติจุญยงจุปการจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังขอบคุณสมณศักดิ์วัดป่าเมืองพร้อมด้วยจังฟ้อนเนอะเดี๋ยวขึ้นโชว์ฟ้อนดังในเวทีเนอะขอบคุณกับศรัทธาวัดเข้าแต่นน้อยในโอกาสนี้และในโอกาสบัดนี้นั้นก็ศรัทธาก็ได้จัดตอนนี้จะย่นไปกับจัดประสงค์ที่เพิ่นได้นั่งนักปั่นปอนเข้าไปเนอะขอบคุณกับโรงทานขนมเส้นน้ำยาของป้านิ่วหรือนางกับแก้วจันพาเนอะอนุโมทนาขอบคุณหรือนางนิ่วได้มาร่วมทำบุญโรงทานศรัทธาก็ตามอัธยาศัยเนอะ
ได้รับอาหารโรงทานด้านนี้ทางในศาลาด้านในข้างหน้าอุโบสถข้างศาลาก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวให้ท่านได้บริการเนอะอันนี้ให้ได้บริการใกล้ๆให้กับคณะศรัทธาที่ได้มาร่วมทำบุญในช่วงเย็นนี้ เอวังโหตุตีและอัจจนัยปันก็เป็นปันติทิฏฐิวิเศษเหตุว่าไม้มีสมณศรัทธาวัดป่าบงตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้สลงคงฝายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยและวัดไตยทานมาถปันนาถวายเป็นการร่วมกระทำบุญเนื่องในโอกาสงานทำบุญฉลองสมโภชปล่อยหลวงเสนาสนะศาลาปฏิบัติธรรมแห่งวัดสันขยอมวสันนันแต่ดิลีปุญญารายสีอันนีนาดีล้ำยิ่งกันทั้งหลายได้เคาะกิ่งเป็นตาลจงเป็นพลสารกำจูอุดหนุนไปในภายภาคหน้าตลอดจนเป็นพลวะปัจจัยไต่เต้าเข้าสู่เมืองฟ้ามหานิพพานในอนาคตการข้างหน้าอย่าได้ขาดได้กายอย่ากาดแก้วจุงจักนีเรื่องแต่ดิลีสัพพิติโยวิวัตจันตุสัพพะโตโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังเจ้าหน้าที่กรรมการเนอถ้ามันมาซ้อนก็พยายามนิมนต์ได้เข้าไปฮับปอนตามจุดที่ได้วางไว้ที่ทางเจ้าปอนแม่เข้ามาตรงนี้แม่เข้ามาตรงนี้มีเจ้าปอนยะถาวาลิวหาบุลาบาลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมัง
ทิปเมวะสมิจตุสเพบุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาดีและอาจารย์วันนี้ก็เป็นวันนี้ที่ทีพิเศษเหตุนั้นหมายนี้สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาใหญ่น้อยตั้งไปในและไปนอกไปในหมายมีสันติการชมปานสวัสดิ์เจ้าหลวงวัดขวางสิงห์ตำบลจังเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมอุปาสกะอุปาสิกาได้สนองคงควายยังบุพาราชาดวงดอกข้อตอกดอกไม้ลำเทียนมาทาสนาถวายเป็นทานในวาระทำบุญคอยหลวงฉลองเสนาสนะอาคารปฏิบัติธรรมอาสาโพวันนี้ยามนี้ที่วัดสันกยอมตำบลสันไตน้อยขอเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาใหญ่น้อยสมกรรมกรรมฐานในวันนี้ก็เป็นวันดีที่ดีพิเศษเหตุว่าไม่ดีมูลศรัทธามูลศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกานามว่าพ่อสวัสดิ์แม่อัมพรปันตวงศ์นายจันตานางตำอางสีดาวเรืองพร้อมเผยการทุกคนก็ได้สลงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยและวัตไตยทานมาถปนาถวายเป็นทานร่วมกระทำบุญในงานปล่อยหลวงฉลองเสนาสนะแห่งวัดสันกยอมประสันนันแท้ดิลีบัดนี้ก็ได้มีธรรมะเมตตาฮับเอาไว้แล้วเปลืองแล้วและสมดังกรรมกรรมปรารถนาผู้สนผลปุญตานนาดีลำทิ้งเจ้าตาตาตันทั้งหลายที่เกาะทิ้งนานจงเป็นพลสารกำจูหนุนไปในภายภาคหน้าตลอดจนเป็นพลวะปัจจัยไต่เต้าเข้าสู่ฟ้ามหานิพพานในอนาคตการข้างหน้าอย่าได้กาดได้กายอย่ากาดแก้วจุงจักปีเที่ยงแต่ดิลีสัพพิติโยวิวัตจันตุสัพพะโตโควินัสสะมาเตปัตวันตลายโยสุขีทีกายุโกภวะอัปวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาอนุโมทนาขอบคุณกับพ่อสวัสดิ์แม่อัมพรนันทวงศ์กับนายจันตานางสมานสีดาวเรืองพร้อมครอบครัวปันสีกับ70 บาทกับ20 บาทเนอะปันสีกับ20 บาททางในทางเพื่อนกับซ่อมหมดเด้ออนุโมทนาขอบคุณเนอะประกาศอนุโมทนานายมิ้นนางนวลหอมนางสาววรรณธรวรประกรณ์ศิลป์นายสนธยานางสาวแอนใจสอนแอนนาใจสอนได้ร่วมทำบุญ200 บาทในโอกาสนี้นิมนต์หัววัดที่ได้เข้ามานี้นะครับวัดสุกเกษมตอนนี้ขบวน
สมณศรัทธามูลศรัทธาวัดสันไซมูลได้เข้ามาแล้วเนอะโดยการนำของหลวงพ่อท่านพระครูพิพัฒน์ศีลสังวรเป็นขบวนใหญ่เข้ามาในโอกาสนี้ขออนุโมทนาขอบคุณกับสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดสันไซมูลเนอะในนามของคณะศรัทธาวัดสันขยอมก็น้อมถวายการต้อนรับยังศรัทธาวัดสันไซมูลได้กำจ้อลงท่าเสมาพร้อมด้วยคณะจำฟ้อนและศรัทธาญาติโยมนี่ก็เป็นปันดีได้พิเศษนิดว่าร่วมกันไม่มีสมณศรัท ใน ธา โอกาส และมูล นี้ ศรัทธาวัด อ สุ นุ ก โม เก ท ษ นาม ขอบคุณป่าซักน้อยตำบลเชิงดอย สมณศรัทธาและมูลศรัทธา ก็ได้ส วัดสันไซมูล แปลงพร้อมน้อม โดยการนำของหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์ศีลสังวร วัตถุไตร รองเจ้าหน้าอำเภอสันทรายท่านเจ้าวาดวัดสันไซมูลได้น้อมนำคณะศรัทธาญาติโยมเป็นขบวนใหญ่เลยเนอะอนุโมทนาเจิญศรัทธาวัดสันไซมูลทุกท่านทุกคนได้เข้าสู่บริเวณศาลาเนอะบริเวณศาลาเพื่อที่จะได้รับพรในศาลาเป็นพระสารกำจู เป็นขบวนใหญ่ในนามของสมณศรัทธามูลศรัทธาวัดสังขยอมก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณกับพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาวัดสันไซมูลทุกท่านทุกคนเนอะวันนี้ก็คงมาร่วมกันถึงบ้านถึงจองเทพวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะนิมนต์วัดวิเวกวนารามเข้าสู่พุทธาปัจจาศาลาเพื่อฮับบอนเนอร์อายุวันโนสุขังพระตังเชิญคณะศรัทธาวัดสันไซมูลได้เข้ามาฮับบอนเนอร์ในโอกาสนี้กลุ่มหนุ่มสาวบวกกลางบวกคกน้อยเข้ามาเนอะเข้ามาทางในเลยนะครับเจิญศรัทธาวัดสันไซมูลนะครับเนอะเป็นขบวนใหญ่ในโอกาสนี้ขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งได้มาร่วมกินร่วมทานรถที่ใส่กวาดตามเข้ามาดังในเนอะได้นำเอาต้นเข้ามาดังในไปที่ช่องแรกเลยเนอะเข้ามาเลยเนอะเข้ามาเลยเนอะขวดตาลต้นขวดตาลเข้ามาเลยแปลงตางน้อยเนอะศรัทธาพี่น้องพ่อแม่พี่น้องวัดสันไซมูลอิตังปฏิตังตุมหังอิปปัมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะทะโสยถาปณิโชติตะโสยถาเอวะโหตุสัมปติจามิตีและอัจฉริวันนี้ในโอกาสนี้ก็เป็นวันดีดิถีอันพิเศษเหตุว่าไม้มีสมณศรัทธาและมุตศรัทธาวัดปวกพกน้อยตำบลหนองปะคั่งอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้สลงคงฝ่ายตกแต่งแปลงพร้อมนำมายังจตุปัจจัยและวัตถุไตรยทานมาถปันนาถวายเป็นการร่วมกระทำบุญเนื่องในโอกาส
งานทำบุญปล่อยหลวงฉลองเสนาสนะแห่งวัดสันกยอมฉลองศาลาปฏิบัติธรรมแห่งวัดสันกยอมว่าสันนันแต่ดีบัดก็ได้มีธรรมะเมตตาฝ่ายหน้าฮับเอาไว้แล้วเพื่อแล้วและสมดังกรรมกรรมฐานนาปุญญะไฟอันนาตีลำตั้นสมณศรัทธาและมูลศรัทธาได้เกาะเป็นตาลตรงเป็นพระสารกำจูพุทธนุนไปในภายภาคหน้าตลอดจนเป็นพระวะปัจจัยไต่เต้าเข้าฟ้ามหานิพพานในอนาคตการอาจารย์ได้กัดกายจับกัดแก้วจุงจักนีเตียงแต่ดินดีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลโกวินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะตานั่นหมายมีเจ้าสมณศรัทธามหามูลศรัทธาใหญ่น้อยตั้งไปในหรือไปนอกไปในหมายมีตันติการสมปานสวาธุเจ้าหลวงวัดสันสานมุนเป็นเก้าพร้อมด้วยบาลกาอันเป็นเทวสินยมเจ้าจุตนจุองค์ท่านนั้นมามีมหามูลศรัทธาสันติบาลนั้นเข้าได้สนองคงไปยังปุภาราจาดวงดอกก็ตอกดอกไปลังเย็นเป็นเพื่อนด้วยปัจจัยเป็นกำด้วยสัพพะวัตถุทานทั้งหลายมวลพรุ่งนี้เป็นกำด้วยสารุปพระเจ้าพร้อมด้วยตกหมู่บูชาอันก็ดีกิรณะปัจจัยใต้วัตถุทานทั้งหลายมวลพรุ่งนี้มาทัพนาถวายเป็นทานในกาลเฉลิมฉลองปอยหลวงอาคารเสนาสนะอาคารปฏิบัติธรรมอาสโพอนุสรณ์ปีนี้วันนี้ยามนี้ที่วัดสันสยอมตำบลสันทรายน้อยก็ของท่านทั้งหลายมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาใหญ่น้อยสมกรรมกำหาทานยกยืนนอตานวันนี้ยามนี้เจโตปริทานไปด้วยประการจะได้นะอันก็ดีชาบิชันตุของปันสุติยุยจุปการตัมปหุตะกาลปณีของประกอบไปด้วยอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามปัจเจแล้วมีโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามปัจเจและของท่านทั้งหลายมีสมณศรัทธาและมหามุลศรัทธาภาสจากยังข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามปัจเจหิปันมาหาปันใดคือดูตั้งกินคือดูตั้งไว้คือดูตั้งไว้คือเป็นตานกำจูศาสนาของพระโคตมะไปใจนั้นจุงจะมีบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนรับเอาแล้วขอส่งมโนไมไฟอ้างจุอย่างจุปการนั้นจุงจะมีสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวะตวันตรโยสุขีทีคายุโกอายุวันโนสุขังปะลังอนุโมทนาขอบคุณกับสมณศรัทธาและมูลศรัทธาโดยการนำของหลวงพ่อท่านพระครูวิภาศิลาสังวรเจ้าวาดวัดสันไซโมนรองเจ้าอำเภอสันทรายหลวงพ่อท่านพระประหลัดธโนธรรมทินโนและคณะสงฆ์วัดสันไซโมนและคณะศรัทธาวัดสันไซโมนทุกคนอนุโมทนาขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเดี๋ยวได้ไปกินข้าวแรงกันทางพวกมีเดี๋ยวก็มาฟ้อนฟ้อนโชว์อนุโมทนาวันมีพ่องเนาะอนุโมทนาพัดมีพัดมีขนมเส้นน้ำยาทางเพศถ้าจะไปทางไหนวัดก็ได้อนุโมทนาขอบคุณสภากรรมการได้ประยกตนนับดีๆขอบคุณแม่พาอนุโมทนาสาธุสาธุเอวังโหตุดีและอัจฉในวันนี้ก็เป็นวันดีที่ทีวิเศษเหตุว่าไม่มีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดแม่แฝกหลวงตำบลแม่แฝกใหม่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้สลงคงขวายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยและวัตถุไตรยทานมาถปันนาถวายเป็นทานร่วมกตัมบุญเนื่องในโอกาสวาระ
งานเฉลิมฉลองสมโภชปล่อยหลวงเสนาสนะทาวรวัตถุศาลาปฏิบัติธรรมแห่งวัดสันกะยอมว่าสันนันแต่ดิลีปัจนี้ก็ได้เป็นตัวแทนทับเอาแล้วเพื่อแล้วและสั่งกรรมักกรรมปาถนาปุญญาภายสีอันนี้นาดีล้ำยิ่งตั้นสมณศรัทธาและมูลศรัทธาได้เกาะกิ่งเป็นตาลจงเป็นพลสารกำจูอุดหนุนไปในภายภาคหน้าตลอดจนเป็นพลวะปัจจัยไต่เต้าเข้าสู่เมืองฟ้ามหานิพพานในอนาคตการข้างหน้าจะได้กาดได้กาจากกาดแก้วท่านจุงจักนีเที่ยงแต่ดิลีสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโตโกปินัสสะตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลานั้นหมายมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาวัดบางทานได้น้อมนำมาจตุปัจจัยได้อุดหนุนทานทั้งหลายมาถวายเป็นทานในการทำบุญปล่อยหลวงของวัดสันกะยอมว่าสันนี้แต่ดีๆกรรมกรรมปาถนามีด้วยประการสันใดสมิทธิ์ทุกยุงปานุดมสมสารพุทธิจุเยี่ยมจุประการนั้นจุจังมีใจยตุภวังใจยะมังคลังใจยะโสธีภวันตุเตอายุวโนสุขังปะลังยะถาวาลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติละโสยถาเอวังโหตุดีและอาจจะนวันนี้เป็นวันดีทิฏฐิอันพิเศษเหตุนั้นหมายมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาตั้งไปในและไปนอกไปในหมายมีตันติการสมปานวัดหนองจางเคินตำบลหนองจางเคินอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนจึงได้สนองคงควายยังบุพาราชาดวงดอกข้อตอกดอกไม้ลำเตียนมาทัศนาถวายเป็นทานในการละปล่อยทำบุญปล่อยหลวงเสนาสนะอาคารปฏิบัติธรรมอาสโพมานุสรวันนี้ยามนี้ก็ขอให้เจ้าสมณะศรัทธามหาบุรุษศรัทธาใหญ่น้อยขอส่งกรรมกรรมภาธนาแม้ว่าเจโตปฏิทานของเจ้าสมณะศรัทธามหาบุรุษศรัทธาด้วยประการสันใดนะอันก็ดีชามิชันตุขอห้องปันสมทิจีจุญยังจุปการสปีติโยวิวัตสันตุสัพพะโรโกปินัสสันตุมาเตภวะตวันตรโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานะสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังนิมนต์วัดวันโจเนอได้ครับปอนที่ประธานสงฆ์หลวงพ่อท่านพระครูวิภาสิลาสังวรในนามของสมณะศรัทธามูลศรัทธาวัดสังกะยอมก็ต้องขอบพระคุณและต้อนรับกับคณะศรัทธาวัดวันโจเนอในโอกาสนี้ศรัทธาวัดบรรโจเข้ามาทางในเนอะเข้ามาทางในได้เข้ามาทางในเนอะเจอเนอะพี่น้องบรรโจ
ที่ได้เดินทางมาถึง เอวังโหตุสัมปติฉามิดีและอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีที่ทีวิเศษเหตุว่าไม่มีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดตุ้งต้อมบ้านหม้อตำบลห้วยทรายอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้สลงพงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยและวัตถุไตรยทานมาถปันนาตั้งไว้กลางของตรงหน้าเพื่อว่าจะมาถวายเป็นทานเนื่องในโอกาสงานฉลองสมโภชเสนางานฉลองสมโภชปล่อยหลวงเสนาสนะทาวรวัตถุศาลาปฏิบัติธรรมแห่งวัดสันกยอมว่าสัน ขยับเข้ามาเด้อวันโจปัจนี้ก็ได้ธรรมะเมตตาครับเอา วัดโจสังวรวนาราม และสมดังกรรมกรรมปรารถนาปุญญวายสีอันที่นาดีล้ำยิ่งท่านสมณศรัทธาและมูลศรัทธาได้เคาะกิ่งเป็นตาลจงเป็นพลสารก้ำจูอุดหนุนไปในภายภาคหน้าตลอดจนเป็นพลวะปัจจัยไต่เต้าเข้าสู่เมืองฟ้ามหานิพพานในอนาคตการข้างหน้าอย่าได้กาดได้กามหุตตกาละปัจจุบันนะในวันนี้ยามนี้ ศรัทธาวัดบางแดงเนอ ตำบลอินทขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่รับพรเนอยะถาวาลิวหาปุราบาลิปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติวิชิตังปฏิตังตุโกวินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังทางไปในและไปนอกไปในไม่มีตันติการสมปานพระเนรวัดบางแดงเป็นเก้าพร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านได้สนองคงคอยยังบุพาราชาดวงดอกก็ตอกดอกไม้ลำเทียนมาทักนาถวายเป็นทานในกาละทำบุญปล่อยหลวงเฉลิมฉลองอาคารปฏิบัติธรรมอาสาโพอนุสรณ์ที่วัดสันขยอมปี ในโอกาสนี้ก็น้อมถวายการต้อนรับของวัดที่กำลังเข้ามาในโอกาสนี้นะครับ จะได้นะอันกดีชะมิชันโตขอหุปันจุกีจุยงจุปการสปีติโยวิวัตสันตุสปะโลโกวินัสสันตุมาเตภวะตวันตรโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนา ดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีที่วิเศษที่ว่าไม่มีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดสหกรณ์แปลงสองตำบลเขื่อนขากอำเภอเป้าจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ตะลงพงฝายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยและวัตถุไตรยทานมาถปันนาถวายเป็นทานร่วมกระทำบุญเนื่องในโอกาสวาระทำบุญปล่อยหลวงฉลองเสนาสนะศาลาปฏิบัติธรรมแห่งวัดสันขยอมว่าสันนันแตดิลีปัดก็ได้ธรรมะตาเป็นแทนอับเอาไว้แล้วเพื่อให้แล้วแลสมดังกรรมกรรมผาธนาแน่นกรรมกรรมผาธนามีด้วยประการสันใดดังอันก็ดีก็ของสมดังกรรมกรรมผาธนาไปจุเนื่องทุกประการนั้นจุงจักมีเสียงแต่ดิน ขอบคุณวัดโจสังวรวนารามเนอคณะสถาบันโจทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมทำบุญในโอกาสปล่อยหลวงของวัดสันขยอมในโอกาสนี้อนุโมทนาขอบคุณนะครับที่ได้มาร่วมทำบุญ ปีติโยวิวัตจันตุสัพพะโลโกวินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง อาสทาญาติโยมวัดป่าจี้โพธารามตำบลอินทขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เชิญรับพรเนอ ศรัทธาเข้ามาดังในเข้ามาดังใน ยะถาวาลิวหาปุราบาลิปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง
ทิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาเอวังโหตุดีและอาจารย์ในวันนี้เป็นวันดีทิฏฐิวิเศษเหตุนั้นหมายมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาใหญ่น้อยตั้งไปในหรือไปนอกไปในไม่มีต้นที่การสมปานสาธุเจ้าหลวงวัดป่าจีโพธารามเป็นเก้าพร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมสนองคงควาย ยังบูพาราชาดวงดอกก็ตอกดอกไม้ลำเทียนมาพระสนาถวายเป็นทานในกาละทำบุญเฉลิมฉลอง ปล่อยหลวงอาคารเสนาสนะปฏิบัติธรรมอาสโพนสอนปีนี้วันนี้ยามนี้ของสมกัมมักกัมผาธนาจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะรัง สัพพะทุกขปะมุญจเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธกัมปิโลตุตโสอนุธรรมมังคาระมาคมาสัพพะกายาปะมุญจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธทักกินโยอนุตตโลสังฆมังคาระมาคมาสัพพะโลกาปะมุญจเลเอวังโหตุสัมปติสามิติและอาจารย์ในวันนี้หากเป็นวันดีอันพิเศษเหตุนั้นไม่มีสมณะศรัทธามูลศรัทธาตั้งสองฝ่ายตั้งไปในไม่มีอธิการสมภารท่านเจ้าอาวาสวัดชัยสถิตป่าเศร้าหลวงพร้อมโดยอันเทวสิกโยมเจ้าทุกตนทุกองค์มูลศรัทธาทุกผู้ทุกคนได้ประกันสนองคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยได้มาร่วมทำบุญในงานปล่อยหลวงฉลองเสนาสนะของวัดสันขยอมหน้าที่นี้ดังอันไปสานิมนต์วัดบกคก ของท่านเจ้ามีโดยประการ บกคกน้อย จันทุจุงปันอุดมสม บกคกหลวงตะกี้บกคกน้อยเนาะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้เดินทางมาถึงแล้วเชิญศรัทธาวัดบกคกหลวงเนอได้มาร่วมทำบุญในโอกาสนี้ได้ไหว้ได้สาพระคุณเจ้านะครับได้รับบอกในช่วงค่ำนี้ก็จะเข้ามากันเป็นเส้นเป็นสายเนาะยะถาวาลิวหาปุลาบาลิปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังทิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาดีและอาจารย์ในวันนี้เป็นวันดีทิฏฐิวิเศษเหตุนั้นไม่มีสมณะศรัทธาและมุสลาอย่างน้อยตั้งไปในหรือไปนอกไปในไม่มีต้นที่การสมปานวัดหัวฝ่ายเป็นเก้าพร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกคนสนองคงควายยังบุพาราชาดวงดอกก็ตอกดังได้ลำเจนมาทะเอาหน้าถวายเป็นทานในกาละทำบุญไปหลวงเฉลิมฉลองอาคารปฏิทานธรรมอาสโพปีนี้วันนี้ยามนี้ที่วัดสันขยอมเจโตปฏิทานของเจ้าสมณะศรัทธามหามฤศรัทธาไม่ด้วยประการชั้นได้ดังอันก็ดีชักนี้ชั้นตุของปันสุปฏิทิจุยังจุปการต่างปหุตะกาลมณีของท่านทั้งหลายอยู่ดีมีสุขอันมุ่งยั่งยืนยาวไร้สาวขับเข้าสู่มีใจไปโชคส่งความมุ่งมั่นปรารถนาจุยังจุปการสปีติโยวิวัตสันตุสัพพะโลกวินัสสันตุมาเตภวะตวันตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตนะสีลิสะนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
ต่อไปขอเชิญคณะศรัทธาวัดร้องขี้เหล็กตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดทุกท่านตั้งใจรับพรเนอพุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธติปัจจุตโมพุทธมังคารามาคมาสัพพทุกขาปามุญจเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธกัมปิโลตุตโสอนุธรรมมังคารามาคมาสัพพปยาปามุญจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธทักขินายโยอนุตตโลสังฆมังคารามาคมาสัพพโลกาปามุญจเลเอวังโหนตุสัพพติสามิติและอาจารย์ในวันนี้หากเป็นวันดีอันพิเศษเหตุนั้นไม่มีสมณะสัทธามูลสัทธาตั้งสองฝ่ายตั้งไปในไม่มีท่านเจ้าอาวาสวัดร้องขี้เหล็กพร้อมด้วยอันเทวสิกโยมเจ้าทุกตนทุกองค์มูลสัทธาทุกผู้ทุกคนได้ประการสนงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมาอย่างจตุปัจจัยได้มาร่วมทำบุญในงานฉลองเสนาสนะของวัดสันกยอมณที่นี้ดังอันก็ดีเจโตปานิธานแม้นว่ากรรมกรรมอาดานะของท่านเจ้ามีโดยประการสันใดจะมีจันตุจุงปานุดมสมดังกรรมกรรมอาดานาจุยังทุประการนั้นจุงจักมีจยตุภวังจยมังคลังจยมหาราพังจยมหาสุขังจยโสติภวันตุเตสปิติโยวิวัตชันตุสัมปะโลกโตวินาสันตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขิติขายุโก ยะถาวาลิวหาบุลาบาลิปุเรนติสาครังเอวะเมวะอินังเตตนังอุปกัปปะขอต้อนรับอิสิตังปฏิตังสุขังทิปเมวะสัมสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามานิโชติระโสยถาเอวังหุตุดีระอาจนามณีเป็นมณีทิฏฐิวิเศษน้อมถวายการต้อนรับสมณะศรัทธาและมหาบุรุษศรัทธาใหญ่น้อยทั้งภายในภายนอกภายในมาโดยการนำของผู้เจ้าน้อยป้าหนองคนทุกพร้อมด้วยคณะศรัทธาอุปถัมภ์อันนี้พวกแนวศรัทธามาเป็นบ้านเด้อวันนี้นะตะเกียบราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเทียนอนุโมทนาถวายเป็นทานในการละทำบุญปล่อยหลวงเฉลิมฉลองอาคารปฏิบัติธรรมอาสโพอนุสรณ์ปีนี้วันนี้ยามที่วัดสันกยอมตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ของท่านทั้งหลายมีสมณะศรัทธามหาวิทยาลัยศรัทธาสมกรรมกรรมภาธนาตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนนั้นรับไปแล้วแม้ว่าเจโตปริธานของเจ้ามุลศรัทธาสมณะศรัทธาไม่ด้วยประการจะได้อันกดีชะนิชันตุขอให้ปันสมปิติอย่างจุปการสปีติโยวิวัตสันตุสัพพะโลกโกวินัสสันตุมาเตภวะสวนตรโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาตนาสีลิสานิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะทังพุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธเตปาพุทธโมพุทธะมังคลามากรรมะสัพพะทุกขาสัพพะปัญญาสัพพะโลกาพระมนจะเลเอวังโหนตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีทิฏฐิอันวิเศษเหตุนั้นหมายมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งสองฝ่ายคณะคณาตั้งไปในและไปนอกไปในหมายมีท่านอธิการทรงปานวัดตะเกียนที่นั้นเป็นเก้าพร้อมโดยอันเตบัติโยมเจ้าจุดโตนจุพระองค์โหนแห่งห้องไปนอกหมายมีอุปาสกะอุปาสิกาทั้งหลายก็ได้พากันขนงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยไตรวัตถุตามทั้งหลายมาถวายเป็น
ตาในการทำบุญปล่อยหลวงของวัดสันขยอมว่าสันนิษและดีหลีกรรมกรรมหาตนาของท่านทั้งหลายมีโดยประการสันใดสันนิจันทุจุปโนโดมสมตลบุตรีจุอย่างจุประการได้กระทำบุญเพื่อตานแล้วตั้งแต่ในตีกาการบัดนี้เป็นต้นไปก็ขอให้ปาการเพิกพ้นจะยังอุปัตตวากรรมเชิญคณะสหายาโยมพร้อมด้วยต้องทั้งหลายบ้านดงเจริญชัยและก็วัดมงคลเศรษฐีณปัจเนยะถาวานิวหาปุลาปาลิโกเรนติสาคังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสเนจโตดัมเอโกเรนตุสังฆปาจันโนใจยะมะกลังใจยะมหาราปาใจยะมหาทุกขะในวันนี้เป็นมันนิติอันวิเศษอายุวันโนสุขาลาสาทำไปในภายนอกทำไปในไม่มีตันติการสมปานขอบคุณวัดจงเจริญใจสมณศักดิ์วัดมงคลวัดลบหลวงและคณะสัตยาติโยมอุปาสกอุปาสิกาได้สนุนคงไปยังผู้อาราชาดวงดอกก็ต้องให้ตัดเทียนขอบคุณพี่น้องทัศนาวันตะเกียนทุกท่านทุกคนเลยเจริญฉลองรับประทานหลวงอาคาสิกาธรรมอาสโพอันปีนี้วันนี้ยามนี้ณที่วัดสันขยอมตำบลสันน้อยเตโตปริธานของเจ้ามาสมณะศรัทธาและมหาบุรสตาอนุโมทนาขอบคุณแม่ครับศรัทธา วันนี้ตนตัวให้เราพิธรรมะเมตตาปฏิปหากาลับมาแล้วก็ขอสมโนไม่ใส่อ้างโสมกรรมกรรมภาธนาจังจุปการสัพพิโตวิวัตตุสัพพะโลกโขวินัสสันตุมาเตภวะทวนตรโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตนะสีลิสานิจังมุทาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะตังขอบคุณคณะศรัทธาวัดมงคลเศรษฐีได้ร่วมทำบุญในโอกาสบัดนี้
ในโอกาสนี้น้อมถวายการต้อนรับสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดหนองเต่าคำเนอได้มาร่วมทำบุญและวัดแม่แก้วน้อยศรัทธาบ้านดังเหลียวเข้ามาดังเพเนอร์นิมนต์หลวงพ่อปฏิการอนงคุณธรรมโมได้เข้าสู่ศาลาเพื่อที่จะได้อัปปอนและสมณศรัทธาวัดสีไซมูลหนองไก่เทวดาเนอร์ปอนเนอร์คณะสมาวัดนางเหลวรับปอนเนอร์ยะถาวาริวหาบุลาปาริปุเรนติสากรังเอวะเมวะดีและอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีที่ดีอันพิเศษเต็มนั้นไม่มีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งสองฝ่ายคณะคณะตั้งภายในและภายนอกภายในไม่มีสันติการส่งปานวัดสีไซมูลที่นั้นเป็นที่และอาจารย์ในวันนี้เป็นวันดีที่ดีพิเศษเป็นนั้นไม่มีอุปาสกอุปาสิกาทั้งหลายก็พากันตนงคงไปตกแต่งแปลงพร้อมน้อมถวายร่ำจะดูปัจจัยใส่รู้ตามทั้งหลายมาถวายเป็นทานถวายเป็นทานในการทำบุญประหลวงวัดสันกยอมวัดสันนิได้ดีแม้ว่ากรรมกรรมภาตนามีด้วยประการสันใดสันใดสันใดจะตรงจะตรงจะรู้จะอย่างที่ประการนั้นจะมีได้ทำบุญเนื่องตาแล้วขอให้อยู่เย็นเป็นสุขปลดปล่อยอาสาโพอนุสรณ์ที่นี้วันที่ยามที่มีความสุขกายสุขใจผู้ที่จำเริญมีอายุมั่นยาวมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงนั้นจุจะมีใจอย่าทุกข์วันใจยะมังคลังใจเนี่ยโสถีปวันตุเตอายุธรรมะไม่สามป้าแล้วขอสมโนยไม่ไปอ้างทุกเจ้าอาการสัพพิทโยเทวัสันตุสัพพะโลกโวินาสันตุมาเตภวะตันตรโยติติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏติอายุปโนขังพะลังต่อไปขอเชิญคณะศรัทธาวัดอุโบสถบ้านโยมตั้งใจฮับปอนเนอร์ยะถาวาริวาหาปูลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปาริตังตุมหังกิปะเมวัสมิสัตตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะราโสยะถามานิโชติราโสยะถาเอวังโอนตุดีและอาจารย์ในวันนี้ไม่มีสมณศรัทธามูลศรัทธาตั้งสองฝ่ายตั้งไปในไม่มีที่การสมปานท่านเจ้าอาวาสวัดอุโบสถบ้านโยมพร้อมด้วยอันมูลศรัทธาอุปาสกาอุปาสิกาทั้งหลายได้ปากันสนงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยได้มาร่วมทำบุญในงานฉลองเสนาสนะของวัดสันกยอมณที่นี้ดังอันก็ดีแม้นว่ากรรมกรรมภาธนามีโดยประการสันใดจะมีจันทุจุงปันอุดมสมดังกรรมกรรมภาธนาจุนยังตุปการนั้นจุงจักมีจยตุภวังจยมังคลังจยมหาราพังจยมหาทุขังจยโสติภวันตุเตสปิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลกโควินาสันตุมาเต
นิมนต์หัววัดต้นจันทร์หัววัดต้นจันทร์และคณะสดาวัดต้นจันทร์ขึ้นมาดังบนขึ้นมาดังบนตาโลธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขังปะลังอนุโมทนาขอบคุณเนอะกับคณะสดาวัดต้นจันทร์ที่ได้พากันมาร่วมทำบุญกินทานยะถาวาลิวหาบุลาปาลิปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสโตนี่แหละอาจารย์วันนี้ก็เป็นวันนี้เทียนพิเศษเหตุนั้นหมายมีสมณะศรัทธามหามุลศรัทธาใหญ่น้อยตั้งไปในไปนอกภายในหมายมีท่านที่การสมปานวัดป่าห้ามพร้อมด้วยคณะทาจัดโตมทุกท่านได้สนองของฝ่ายยังบุพาราชาดวงดอกข้อตอกดอกไม้เล่มเย็นนาคาธนาถวายทานในการละเฉลิมฉลองทำบุญปล่อยหลวงอาการปฏิบัติธรรมอาสโปอนุสรณ์นี้วันนี้ยามนี้เจโตปานิธานของเจ้ามุลศรัทธาไม่ด้วยประการแสดงนั้นก็ดีสามิตันโตใบสาหลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์ธรรมกรเนอะจัตตาโรธรรมาวัตันติอายุปโนแล้วก็วัดปะแม่กวงสามีดีและอาจารย์ในวันนี้พุทโธมังกลาสัมพุทโธสัมพุทโธติปาพุทธโมพุทธมังกลานาคัมมาสัพพะตุกาสัพพะปัญญาสัพพะโลกาปมุจเจเลเอวังโหตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีที่ดีอันพิเศษนั้นหมายมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาวัดต้นจันทร์ได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยไตรยวัตถุทานทั้งหลายมาถวายเป็นทานในการทำบุญปล่อยหลวงวัดสันกยอมวัดสันนิแต่ดิลีกัมมะกัมหาตนานิด้วยประการใดศรัทธาญาติโยมเด้อเอาวัดแม่กวงมาจัดสายวัดสีมาลามวัดสนามเมงยามังกลาหลวงตีพระวัดเตอายุปอนเนอรับทรัพย์เนอรับทรัพย์ยะถาวาลิวหาปุลาภลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติกิจิตังปฏิตังตุมังเทปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามานิโชติระโสยถาเอวังหุนตุติและอาจารย์วันนี้เป็นวันนี้ที่เด็ดเหตุนั้นหมายมีสมณะศรัทธามหามุลศรัทธาใหญ่น้อยตั้งไปในและไปนอกตั้งไปในหมายมีท่านที่การสมปานวัดศรีมาลามตำบลสันกลางอำเภอสันกำแพงเป็นเก้าพร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมท่านนั้นมาหมายมีเพราะว่าวัดชุมพูนุชบางป้องตำบลเมืองแก้วอำเภอแม่ริมท่านนั้นมาหมายมีวัดศรีพิงชัยหนองเขียวตำบลเมืองแก้วท่านนั้นมาหมายมีคณะศรัทธาวัดแม่กวงตำบลสันน้ำเองท่านนั้นมามีคณะศรัทธาวัดสันหลวงท่านนั้นมาหมายมีคณะศรัทธาวัดสันน้ำเองต่างคนได้ตามมาเป็นเก้ายกยื่นยอตานในกาละทำบุญเฉลิมฉลองปล่อยหลวงอาคารเสนาสนะปฏิบัติธรรมอาสโพอนุสรณ์ปีนี้ปันติตอนรับสดาไม่ย่อยไปจันทร์เลยมโนไม่ใส่อ้างทุนอย่างจุปการนี้ตนตัวพระคุณพระศิลาสังวรบนบ้าน ธรรมเมตตาปฏิฆาแล้วสมโนไม่ใส่อ้างทุนอย่างจุปการนิมนต์เลยเด้อโยวิวัตสันตุสัพพะโลกโกวินัสสันตุมาเตสดาไม่ย่อยเข้ามาทางในสีติขายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสานิจังมุทธาปัจจายโนจัตตาโลธัมมาวะทันติอายุวันโนสดาไม่ย่อยเข้ามาทางในเด้อโดยการนำของพระพลันสามิตรสิริปัญโยเจ้าวาดวัดไม่ย่อยมหาปอนที่หลวงพ่อพระครูวิวัฒน์ศิลาสังวรรองเจ้าหน้าสันทรายเจ้าวาดวัดสันทรายมูลนะครับนิมนต์ท่านเจ้าครับสัพพะโลกวินาสันตุมาเต
ขอบคุณวัดศรีมารามขอบคุณวัดแม่กวงและศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสกทุกคนทุกท่าน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะ เข้ามาเลยคณะสงฆ์วัดแม่ย่อยขอบคุณวัดป่าคอยเหนือเนอวัดปีวัดน้องท่านบริการอุเทนสุทินโตพุทโธมังคละสัมพุทโธสัมพุทโธติปาพุทธโมพุทธมังคละมากัมมาสัพพะทุกขาสัพพะปัญญาสัพพะโลกาปมุญจเลเอวังหนทุดีและอาจารย์ในวันนี้หมายเมวัดลงธรรมสามัคคีได้มาร่วมตะบูนปหลวงวัดสันกัญยอมกัมมะกัมภาธนามีด้วยประกาศในสมิจตุจุตมตมจรวุติดูอย่างจุประการนั้นจูจะมีเจยตุภวังเจยมังกลังเจยะโสถีภวันตุเตอายุวันโนสุขังปะลาพุทโธมังคละสัมพุทโธสัมพุทโธติปาพุทธโมพุทธมังคละมากัมมาสัพพะทุกขาสัพพะปัญญาสัพพะโลกาปมุญจเลเอวังโหนตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีติถีอันวิเศษเหตุนั้นหมายมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดไม่ย่อยก็ได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยไตรยวัตถุทานทั้งหลายมาถวายเป็นทานในการทำบุญปหลวงของวัดสันขยอมว่าสันนิแต่ดิลีกัมมักกัมภาธนามีด้วยประการสันใดดังอันก็ดีสมิจตุจุงปนุดมโสนสารติยืนเยี่ยงจุประการได้กับทำบุญเนื้อทานแล้วยะถาวาลิวะหาปุราบาลิปุเรนติสังกรังเอวะเมวะหลายอย่าได้มีเขาเทปนังอุปกัปปติจิตังปฏิตังมีอายุมั่นยืนยาวมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงนั้นอยู่จะมีใจยตุภวังใจยมังคลังใจญาโสถีปวัตุเตอายุวันโนสุขังปะลาอันวิเศษเหตุนั้นหมายมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาเป็นนอกเป็นในหมายมีต้นที่การสมภารวัดพระรัตนะกาลังเทศสันต้นอนุโมทนาขอบคุณกับพี่น้องบ้านไม่ย่อยหลวงเนอะอนุโมทนาขอบคุณยินดีพระธนาถวายเป็นทานที่นี้วันนี้ยามนี้ในกาลเฉลิมฉลองปอยหลวงอาการเสนาสนะปฏิบัติธรรมมาสะโพนุสรที่นี้ไม่ย่อยหลวงเดี๋ยวขึ้นโชว์ตามบนเวทีขอบคุณนักเนอะที่ได้มาร่วมทำบุญส่งความมุ่งมาตรปรารถนาอย่างประการสัพโยวิวัตสันตุสัพพะโลกโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขิติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะตังต่อไปขอเชิญคณะสถาวัดหนองอับจางทุกท่านตั้งใจรับพรเนอพุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธติปตุตตโมพุทธมังคาระมาคมาสัพพทุกขปมุญจเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธสัมปิโลตุตะโสอนุตัมมะมังคาระมาคมาสัพพยาปมุญจเลสังโฆอุปกัปปติอิทิตังปริตังปินโยอนุตโลสังฆมังคาระมาคมาสัพพทุกขปมุญจเลเอวังตุยถามณิโตติระโตยถาทิระอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีที่ศีลวิเศษนั้นหมายมีวัดที่สมณสนามูลสนาตั้งกองไว้ตั้งวัดในหมายนี้ต้นกอกวัดพระเจ้าท่านเจ้าได้มาร่วมทำบุญในการปล่อยหลวงวัดสันขยอมวัดขอบคุณครับคณะสดาวัดศรีประดูเด้อพระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดศรีประดูวันโนทุกขังปะลาแต่งพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยตั้งหลายมวลพรุ่งนี้นับปันนาตั้งไว้ได้มาถวายเป็นทานในงานฉลองเสนาสนะของวัดสันขยอม
นาทีนี้ดังอันก็ดีเจโตปณิธานแม้นว่ากรรมกรรมภาธนาของท่านเจ้ามีโดยประการสันใดสมิจันตุจุงปันอุดมสมดังกรรมกรรม คณะสถาวสันต้นดูรัตนะปัญญาลังสิตเนาะอนุโมทนาขอบคุณพระธรรมคุณเจ้านะครับยะโสติภวันตุเตสปิติโยวิวัตจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภาวะอภิวาทานาสิลิสานิจจังพุทธาปัจจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังพระสันอุ้มอิโตทินังเตตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสเพเป็นกปาจันโดปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาดีและอัจจดวณีเป็นบัณฑิติติอันเหตุนั้นหมายมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาใหญ่น้อยตั้งไปในไปนอกไปในไม่มีตันติกรสมปานวัดอมราลามหรือว่าวัดสันอุ้มพร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมถวายเป็นทานมาน้อมมันยังทิรณะปัจจัยไตพุทานทั้งหลายมูลนี้ถวายเป็นทานในกาละเติมฉลองทำบุญไปหลวงอาคารปฏิบัติธรรมอาสาโพอนุสรณ์ปีนี้วันนี้ยามนี้ที่วัดสันขยอมขอสมกรรมกรรมภาธนามโนไปอ้างของเจ้าเมืองราชศรัทธาและเพื่อศรัทธาใหญ่ย่อยยุ่งกับการบัณฑิตตัวแห่งเราก็มีธรรมะเมตตาปฏิกหะกัลปะแล้วตปีติโยวิวัตสันตุสัพพะโลกวินัสสันตุมาเตภวะตนตรโยทุขีติคายุโกภวะปาตนะสันจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะทังสาธุอปอนเนอร์เอวังหนตุดีและอาจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีสิทธิอันวิเศษเหตุนั้นหมายมีสมณะศรัทธามูลศรัทธาวัดหนองแสะได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมาจตุปัจจัยไตรวัตถุทานทั้งหลายมาถวายเป็นทานในการทำบุญปล่อยหลวงของวัดสันกยอมวัดสันนี้ได้ดีกรรมกรรมหาตนามีด้วยประการสันใดสมิจจันตุจุงปานุดมสมจารวุฒิจูเยี่ยงจูประการนั้นจุงจะมีเจยตุภวังเจยมังกลังเจยสุถีภวันตุเตอายุวโนสุขังปะลังน้อมถวายการต้อนรับวัดแม่ขาวโดยการนำของหลวงพ่อพระคุณวิบูลย์ศิลาภินันท์เนอร์คณะสดาแม่ขาวได้ขึ้นมาบนศาลานะครับเนอร์บริเวณนี้สถาวัดแม่แก้วหลวงได้เดินทางมาถึงแล้ววัดแม่แก้วหลวงน้อมไว้สาในปารมีธรรมนะครับเชิญคณะศรัทธาญาติโยมวัดแม่แก้วหลวงตำบลหนองจอมอำเภอสันทรายจังหวัดยังไม่รับปอนเนยะถาวาลิวหาปุลาบาลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเตตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระยถาดีและอัจจะในวัน
พิเศษท่านหมายมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาใหญ่ย่อยต้องไปในและไปนอกไปในหมายมีตันติการสมภารสวดุเจ้าหลวงวัดแม่แก้วหลวงเป็นเก้าพร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายได้สนพาราจาดวงดอกก็ตอกดอกไม้เลี่ยมเบียนมาถวายเป็นทานพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าในกาละทำบุญเฉลิมฉลองอาคารปฏิบัติธรรมอาสโพอนุสรณ์วันนี้วันนามนี้นี่ที่วัดสันขยอมเจโตปณิธานของเจ้าสมณะศรัทธามหามูลศรัทธาใหญ่น้อยมีด้วยประการฉันใดนั่นก็ดีบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็เป็นตัวแทนรับเอาแล้วขอสมโนไมไฟอ้างจุอย่างจุประการสปีติโยวิวัตสันตุสัพพะโลโกเตนะสันตุมาแต่ภวะตนตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตนะสีลิสนิจังบุตตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะรังเชิญคณะศรัทธาจ้างฟ้อนขึ้นโชว์เวทีเนอเชิญรับประทานเข้าป่าอาหารตามสบายเนอโมทนาสาธุเชิญคณะศรัทธาวัดศรีมงคลเมืองลึกคนทาตุ้งขวงทากาดอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนณบัดนี้อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโตยถามณิโชติระโตยถาเทวังโหตุดีและอาจจะในวันนี้เป็นวันดีทิฏฐิวิเศษเหตุนั้นหมายมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาใหญ่น้อยต้องไปในไปนอกไปในหมายมีตันติการสมภารวัดศรีมงคลเมืองเลิกพร้อมอันเตวสิทธิโยมเจ้าจุตนจุพงพร้อมโดยอุปสกะอุปติกาได้สนุกคงควายยังปุปาลาจาดวงดอกเขาตอกดอกไม้เลื่อมเทียนมาทะนาถวายปิตานในกาละเฉลิมฉลองปล่อยหลวงอาคารปฏิบัติธรรมอาสโพอนุสรณ์ปีนี้วันนี้ยามนี้ที่วัดจอมขอฮือสมณะศรัทธามูลศรัทธาสมคำมักคำหาธนาอยู่ที่นี้สุขอนุมันยืนยาวสปีติโยที่วัดสันตุสัพพะโลกโควินัสสันตุมาเตภวะสันตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตนะสีลิสะนิจังวุตาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาสันติอายุวันโนสุขังปะรังวัตถุทานทั้งหลายมาถวายเป็นทานในการทำบุญปล่อยหลวงวัดสันกัญญอมวัดสันนิเตดีหลีกรรมพาธนาของท่านทั้งหลายมีด้วยประการสันใดสมินจันตุจุงปันอุดมสมสารวุติจูอย่างจูประการ
ได้กระทำบุญเฮือตาแล้วก็ขอเฮือปาการเพิกพ้นแต่ยังอุปัทวะกังวลโอนแต่ลายทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บข้อภัยต่างหลายด้วยการกำไรประกอบไปด้วยความสุขกายสุขใจวันที่จำเริญให้มีอายุมั่นยืนยาวมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงนั้นจู่จะมีใจยตุภวังใจยะมังกลังใจยะสุธีปวันตุเตอายุวันโนสุขังป้าลังในโอกาสนี้ขอบคุณกับสมณศรัทธาวัดสันประซักและคณะศรัทธาวัดประซักสันประซักทุกท่านทุกคนได้มาร่วมทำบุญโดยการนำพระครูโสภิตศรีละคุณเจ้าวาดวัดสันประซักนะครับและศรัทธาจังฟ้อนเดี๋ยวเจิญฟ้อนกันเจิญศรัทธาวัดแม่ข่าวเข้ามาทางบนโดยการนำของหลวงพ่อพระครูวิบูลย์เสรพินันท์ได้นำคณะศรัทธาได้มาร่วมทำบุญพ่อหลวงวิทย์พ่อเลี้ยงวิทย์เนาะต่อไปขอเชิญคณะศรัทธาวัดแม่ข่าวตั้งใจรับพรพุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธติปตุตโมพุทธมังคารมาคมาสัพพทุขาปมุญจเลตัมโมมังคลาสัมพุทโธกัมพิโลทุตโสอนุธรรมมังคารมาคมาสัพพพยาปมุญจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธทักขินายโยอนุตตโลสังฆมังคารมาคมาสัพพโลกาปมุญจเลเอวังโหนตุสัมปติสามิติแลอาจารย์ในวันนี้หากเป็นวันดีศรัทธาญาติโยมวัดห้วยแก้วตำบลแม่แฝกเขตตึ้งอำเภอสันทรายตะปอนยะถาวาลิวหาปุลาบาลิปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังปะกปติอิจิตังปฏิตังมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาดีละอาจารย์ในวันนี้เป็นวันนี้ที่อันพิเศษเหตุนั้นหมายมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งภายในและภายนอกภายในหมายมีต้นที่การสมปันบัดห้วยแก้วเป็นข้าวของในคณะศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกคนได้สนองคงไฟยังบุคาราจาดวงดอกประตอกกับไม้ลำเจนนาทัศนาถวายเป็นต้านในการละทำบุญเจริญฉลองอาคารปฏิบัติธรรมอาสโภอนุสรณ์ปีนี้วันนี้ยามนี้ที่วัดสันปยอมท่านจงจำมีเจโตปฏิทานของเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาดีด้วยประการสันใดสันใดอันกดีสะปิสันโตของปันสิอย่างคือประการสัพพิติโยวิวัตสันโตสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวะตันตรโยสุขิอายุโกภวะอภิวาทานะสีลิสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตาจตุปัจจัยอายุปโนสุขังปะทังสันติแต่ดิลีกรรมกรรมภาธนามีด้วยประการสันใดสันใดสมิจจันตุ
จุงปันโดดมสมสารวัตุจีนอย่างจูประการนั้นจูจะมีเจยตุปวังเจมังกลังเจยะสุถีพระวันตุเตอายุวโนสุขังปะลาโมทนากับวัดห้วยแก้วเนอจังพรขึ้นเวทีโชว์ให้อันที่หอยประเพณีในกาละมาสอนปูจาพระพุทธเจ้าในการเฉลิมฉลองวันนี้ท่านเข้าป่าอาหารตามสบายเนอนี่ วัดก่อหินตำบลหนองเนียงตำบลพวกกลางเปอร์สันกระแปงเดินฮับปอดพร้อมได้คณะศรัทธาวัดผลีงามตำบลแม่แฝกเปอร์สันทายณบัดนี้อิทิตังปัจจุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปานะระโสยธามณิโชติระโสยธาเอวังหูตุติระอัจจะในวันนี้เป็นวันนี้ที่อันวิเศษเหตุนั้นหมายมีเจ้าสมณะสัทธามหามูลศรัทธาใหญ่น้อยทั้งภายในและภายนอกทั้งภายในหมายมีตั้นที่การสมปานวัดเป่าหินพร้อมด้วยอันเตวสิทธิโยมเจ้าจุตนจุองค์พร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมทัดนั้นมาหมายมีสวาธุเจ้าหลวงวัดสลีงามตำบลแม่แฝกพร้อมอันเทวสิทธิโยมพร้อมคณะศรัทธาท่านทั้งหลายได้ถวายเป็นทานมัทนาถวายเป็นทานในกาละทำบุญเฉลิมฉลองทำบุญปล่อยหลวงอาคารปฏิบัติธรรมอาสโพอนุสรณ์ปีนี้วันนี้ยามนี้ที่วัดสันขยอมตะพนสันทรายน้อยขอมือเจ้าสมณะศรัทธาและมหามูลสัตว์น้อยขอสมกรรมกรรมหาธนาจุยังจุปการสปีติโยที่วัดสันตุสัพพะโลโกวินัสมาเตภวะปันตรโยสุขิติคายุโกภวะอภิวาตนะสีลิสะนิจังวุธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังปะรังตุอันนี้ก็วัดสีงามเชิญขึ้นโชว์ฟอนเนอร์ขึ้นเวทีเอาแม่ไม้ในการฟ้อนตึงนงวันนี้มีเป็น100 วัดไปเลยนี่ก็เลี้ยงคิวกันไปนี่ถ้าจะไปยอมได้ไปแห่แหนสายที่หลายตังขึ้นฟ้อนลวดลายศิลปะภูมิปัญญาของบ้านเฮาเชิญรับประทานอาหารตามสบายเนอตามลงทานตามที่ศาลามีก๋วยเตี๋ยวอันยังก็ศรัทธาญาติโยมวัดสันขยอมก็ต้อนรับกับสู้แจกน้ำปานะถวายตุเจ้าแล้วก็รับต้อนหัววัดวันนี้ถ่ายทอดสดทั่วโลกวันนี้นะถ่ายทอดสดทั่วโลกภูมิบรรยากาศในการเฉลิมฉลองปอยหลวงกินใหญ่ตาลหลวงแต่ว่าก็ตอนเริ่มมากวดตาลบ้านมาแล้วตรงนี้ก็เชิญตามอัธยาศัยเนอต่อไปขอเชิญคณะที่พักสงฆ์พระธาตุโพธินิมิตรตำบลแม่แฝกเขต 1ตั้งใจฮับปอนเนอร์พุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธทิปตุตตโมพุทธมังคารามากามาสัพพตุขะปะมุญเจเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธคัมภิโลตุตตะโส
อนุธรรมมังคารามาคมาสัพพปยาปมุนเจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธทักกินายโยอนุตตโลสังฆมังคลามาคมาสัพพโลกาปมุ พุ น ท เจ โธ เล มัง เอ ค วั ลาง มุ สัม ตุ พุทโธ สัมป สัม ติ พุทโธ สา ทิ มิ ตา ติ ต แล ถโมพุทธมัง อา ค จา ละ ใน มา วัน ก นี้ มา อา สัพ เป็ พะ นวั ตุ นดี กา ดี ปมุ ที่ นเจ อัน เล พิเศษเหตุนั้นไม่มี เอวังหนตุดีและอาจจะในวันนี้ก็ไม่มี ตั้ ห้าง ง หุ้น ไป ส่วน ใน จำกัด ไม่ ไทย มี รัฐกุ๊ก ท่าน ทำบุญ ท วั ร น ง นี้ ผ่านเจ้าที่พักส ร่วม งฆ์ ทำบุญไปหลวงวัดสักยอมต้อมดังกรรมกรรมผาธนาจุเนียงจุป ทุก การ คนได้ปากันสนุกโก ทำ ไว บุญ ตกแต่ ตาง แล้ว พร้อม ขอให้ น้อม อยู่ นำมา เย็นเป็น ยัง สุข จตุปัจจั อาย ยุ ทั้งห มั่น ลาย ยืน มวล ยาว พรุ่ง มี นี้ โชคมีลาภ ได้มาร่วม สุขภาพแข็งแรงนั้นจุจักมีจยตุภวังจยมังกลังจยสุติภวเตอายุวันโนสุขังปะลา เจ้ามีโดยประการสันใดจะมีจันทุจุงปันอุดมสมดังกรรมกรรมปาธนาจุญญาจุปาการนั้นจุงจักมีเจยตุภวังจยมังคลังจยมังอาราพังจยมังหาสุขังจยโสติภวันตุเตสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลกโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตาลายโยสุขิติกายุโกภาวะ อาสนะพระนาสัทธาวัดสุวรรณวาสปั้นลงดินคำตำบลสันโก้อำเภอแม่ดินรับกรณปัตติยะถาวริวหาปุลาบาลิปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิระโสยถาเอวังหุนตุดีและอาจารย์ในวันนี้เป็นวันนี้ทิฏฐิอันวิเศษเหตุนั้นหมายมีพระพลักสมบัติโอภาโสทองคำพร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมตินจองห้องวัดจุหลังคาเงินได้ถวายเป็นทานมาเริ่มฉลองฉลองปล่อยหลวงอาคารปฏิบัติธรรมมาสโพนุสรขอให้ท่านทั้งหลายสมกรรมกรรมผาธนาบัดนี้ตนตัวให้เราก็มีธรรมะเมตตาปฏิกหากตับไปแล้วเจโตทานของเจ้าสมณะศรัทธามหาบุรุษศรัทธาใหญ่น้อยมิได้ประการชได้อันก็ดีสามีสันโตของปันสมฤทธิจุญญประการสปีติโยวิวัตตันตุสัพพะโลกตุมาเตภวัตตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตนาสิริสานิจังตาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังปะตังไปขอเชิญคณะสถาวัดสิทธิทรงธรรมสลวงแม่ริมตั้งใจรับบอนเนอร์พุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธทิปตุตตโมพุทธมังคาระมาคมาสัพพตุกาปะมุนเจเลธรรมโมมังคลาสัมพุทโธคัมภิโลตุตโสอนุธรรมมังคาระมาคมาสัพพยาปะมุนเจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธทักกินโยอนุตตโลสังฆมังคาระมาคมาสัพพโลกาปะมุนเจเลเอวังโหตุสัมปติสามิติและอาจารย์ในวันนี้หากเป็นวันดีที่อันวิเศษเหตุนั้นมามีสมณะสัทธามูลสัทธาตั้งสองฝ่ายตั้งไปในไม่มีอธิการทรงปานท่านเจ้าอาวาสวัดสิทธิทรงธรรมจะหลวงแม่ลีมพร้อมโดยอันเตวสิโยมเจ้าทุกตนทุกองค์มูลสัทธาทุกอุปาสกาอุปาสิกาทั้งหลายได้ปาการสนงคงควายตกแต่งไปพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยได้มาร่วมทำบุญในงานฉลองเสนาสนะของวัดสันขยอมนาทีนี้ดังอ่านก็ดีเจโตปณิธานแม้นว่ากรรมกรรมภาธนาของท่านเจ้ามีโดยประการสันใดจะมีจันตุจุงปันอุดมสมดังกรรมกรรมภาธนาจุญญตุปการด้านจุกจังมีจยตุภวังจยมังคลังจยมหาราพังจยมหาสุขังจยโสติภวันตุเตสปีติโยวิวัตตันตุสัพพะโลกโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตาลายโยทุกขีติคายุโกภาวะอาภิวาทานาสีลิสานิจังบุทธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
ติจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวัสมิจตุเตโพเลนตุกับโนปนะระโสยธามณิโตระโสยธาดิพุทโธมังคลาในวันนี้ก็เป็นวันนี้พุทธโมพุทธมังคลามีสมณะสัพพะทุกขาสัพพะปัญญาสัพพะโลกาไปตั้งไปไหนแต่ไปนอกตั้งในไม่มีตันที่การสมปานบัดใจสถานป่าเศร้าน้อยพร้อมด้วยคณะสัตยาติโยมพร้อมด้วยเทวติชมเจ้าจุตนจุพระองค์ใต้ระนองสนองคงควายมายังบุพาราชาดวงดอกปัจจัยใต้วัตถุทานทั้งหลายมาถวายเป็นทานในการทำบุญการทำบุญเพื่อหลวงฉลองเสนาสนะอาคารปฏิบัติธรรมอาสาโพอนุสรณ์ปีนี้วันนี้ยามนี้สมสารพุทธิจุยังจุปการนั้นจุจะมีใจยตุภวังใจยมังกลัมใจยะสุขีภวันตุเตอายุวันโนสุขังปะลาภวัตตรโยกายโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปัจจยโนจัตตารโอธรรมาวันติอายุโนสังปลังตุเอิญคณะศรัทธาญาติโยมเด้อกินข้าวไป
เ
พุทโธมังคละสัมพุทโธสัมพุทโธติปาพุทธโมพุทธมังคละมากัมมะสัพพะทุกขาสัพพะปัญญาสัพพะโรกาปมุญจเลเอวังโหตุดีและอาจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีติติอันพิเศษแห่งนั้นหมายมีนายชัยธนันท์ศรีอภิวงศ์พร้อมครอบครัวทำบุญวันนี้บุญกุศลได้ทำแล้วก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บเคราะห์ภัยทั้งหลายอย่าได้มีขอให้มีความสุขกายสุขใจวุฒิจำเริญถ้ามีอายุมั่นยืนยาวมีโชคมีลาภมีสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองนะจุจะมีใจยตุภวังใจยมังกลังใจยะโสธีภวันตุเตอายุวันโนสุขังปะลาต่อไปขอเชิญคณะศรัทธาวัดหนองไคหลวงตั้งใจฮับก่อนเนอพุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธติปาตุตโมพุทธมังคารามาคัมมาสัพพะทุกขาปมุญจเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธกัมปิโลทุตโสอนุธรรมมังคารามาคัมมาสัพพะปยาปมุญจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธดักขินายโยอนุตตโลสังฆมังคารามาคัมมาสัพพะโลกาปมุญจเลเอวังโหตุสัพพติสามิดีและอาจจะในวันนี้หากเป็นวันดีทีอันวิเศษเหตุนั้นหมายมีสมณะศรัทธามูลศรัทธาทั้งสองฝ่ายตั้งไปในหมายมีท่านเจ้าอาวาสวัดหนองไคหลวงพร้อมโดยอันเทวสิกโยมเจ้าทุกตนทุกองค์พร้อมโดยอุปาสกาอุปาสิกาทั้งหลายได้ปาการสนงโคงควายตกแต่งแผงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยทั้งหลายมวลพรุ่งนี้ได้มาร่วมถวายเป็นทานในงานฉลองเสนาสนะของวัดสันคยอมนาทีนี้ดังอันก็ดีเจโตปณิธานแม้นว่ากรรมกรรมภาวนาของท่านเจ้ามีโดยประการสันใดจะมีจันตุจุงปันอุดม
สมดังกรรมกรรมอาดานาจุยังจุปาการนั้นจุงจักมีเจยตุภวังเจยมังคลังเจยมหาราปังเจยมหาทุขังเจยโสติภวันตุเตสปิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลกโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตาลายโยสุขิติกายุโกภาวะอภิวาทานาสีลิสานิจังมุทาปจายิโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
ตถาวาลิปะปุลาปาลิปุเรนติสาครังเอวะเมวะอินังเอตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโสยถาเอวังมุตตะในวันนี้ก็เป็นวันนี้นิเศษเหตุอันหมายมีมนะมูลน้อยตั้งไปในนอกไปในไม่มีสันติอันสุปานวัดบ้านเดียกตำบลสันปัญญางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยคณะอุปาชาได้สนองคงควายยังบุพาราชาดงดอกไม้ตุงเทียนนาทัศนาถวายอันที่นี้วันนี้ยามนี้ในคุณจะคุมต้องปล่อยหลวงอาการปฏิบัติธรรมอาสะโพอนุสรณ์เจโตปริธานจงฤทธธรรมได้บังจะเป็นอันจะมีจันโตของปันสุริยังตุมโนไม่ไว้มันจุยังประการสปีติโตทิวัจันโตสัพพะโลกโควินาสันตุมาเตภวะตวันตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตนาสีริสานิจังวุธาปัจจิโนจัตตารโอธรรมาวันติอายุวันโนสุขังปะทัง
จบต่อไปเจิญคณะสัทธาวัดเชษฐาบรคุปปะขุยตั้งใจฮับพรเนอร์พุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธติปตุตตโมพุทธมังคารามาคมาสัพพตุกาปโมนจะเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธคัมปิโลตุตโสอนุธรรมมังคารามาคมาสัพพกยปโมนจะเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธทักขินายโยอนุตตโรสังฆมังคลามาคมาสัพพโลกาปโมนจะเลเอวังหุนตุสัมปติสามิดีแลอาจารย์ในวันนี้หากเป็นวันดีที่อันวิเศษเหตุนั้นหมายมีสมณะสัทธามูลสัทธาตั้งสองฝ่ายตั้งไปในหมายมีท่านเจ้าอาวาสวัดเชษฐาบรคุปเพาะปากหุยความโดยอันเตวาสิกโยมเจ้าทุกตนทุกองค์มูลสัทธาอุปาสกาอุปาสิกาทั้งหลายได้ประการสนุกโคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมัทุปูพาราจาดวงดอกเขาตอกดอกไม้ลำเตียนจะถูกปัจจัยทายทานต่างหลายมวลพรุ่งนี้ได้มาถวายเป็นทานในงานปล่อยหลวงฉลองเสนาสนะของวัดสันกยอมนาทีนี้ดังอันก็ดีเจโตปณิธานแม้นว่ากรรมกรรมพาธนาของท่านเจ้ามีโดยประการสันใดจะมีจันทุจุงปันอุดมสมดังกรรมกรรมพาธนาจุญยังสุปการนั้นจุงจักมีจยตุภวังจยมังครังจยมหาราพังจยมหาสุขังจยโสติภวันตุเตสปิติโยวิวัตตันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตตวันตรายโยทุกิติกายุโกภวะอาภิวาทานาสิริสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
อ
เ
ยัตถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากรังเอวะอิโตตินังเปตนังโภคกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังทิปะเมวะสันนิจโตสเวปุเรนตุสังกปปะจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาดีนะอาจารย์วันนี้เป็นวันดีวิเศษเห็นนั้นมามีสมณะสัตตามหามุรสัตตาอย่างน้อยทำไปในแต่ไปนอกไปในมามีนาทีการสงบาการถวายทองคำพระมันเทวสิทธิ์เจ้าชุดองค์พร้อมด้วยคณะสัตยาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาได้สนององค์การยังผู้มาราชาดวงดอกก็ต่อไปนั้นเย็นมาลาตนาถวายตาในการได้เสด็จฉลองทำบุญคอยหลวงอาการปฏิบัติธรรมมาสะโพอันสอนวันนี้ตัวโดยเราก็มีธรรมะมาตามปฏิบัติกันแต่ประเดี๋ยวในว่าเจโตมีการจงสลามีด้วยประการแสดงนั้นจะมีชาติชนทุกของปันสุขิจุประการสติติโยที่วัดสันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีติกายโยโกมะวะนาทิวาตนาสีทิสานิจังพุทธาปัจจายิโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
ตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามานิโกติระโสยถาทิและอัจจารปะเนจุปนิติวิเศษตินานาทินายตะวันกริมชัยวะเรนังสามิติมอนเกี่ยวกับวิภวันตานิยัมปิเนกาละธรรมโมโลเฉลิมฉลองอาการปฏิบัติธรรมอาสมวนุสรณ์วัดสันกะร้องปีนี้วันนี้ของโยมสองทรงประสบความสำเร็จความมุ่งมั่นปรารถนาที่พระมโนมัยไตรหา